อ่ะมาเดี๋ยวรอดูเพื่อนๆกันสักครู่หนึ่งนะคะทุกคนไม่ตอนนี้โอเค iPad อันไม่ได้ใช้โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนๆกันสักครู่หนึ่งนะคะทุกคนน่าจะมาแล้วแหละพร้อมทั้ง2ช่องทางนะคะพร้อมทั้ง2ช่องทางเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนๆกันสักครู่หนึ่งนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปวันนี้เราอยู่กันกับหัวข้อไลฟ์นะคะที่มีชื่อว่าแล้วก็ยังไม่ได้เขียนเลยเดี๋ยวขอไปเห็นทุกคนก่อนนะคะเดี๋ยวนัดขอไปหาทุกคนก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวนะอยู่ไหนเอ่ยโอ้เสียงเข้าขอไปหาทุกคนก่อนนะคะนั้นไม่เห็นทุกคนนะไม่เห็นข้อความทุกคนไม่เห็นข้อความมาแล้วโอเคนัดไม่แน่ใจว่าก่อนนัดไลฟ์เนี่ยนัดไม่แน่ใจนะว่ายังไงโอเคเห็นทุกคนแล้วค่ะหัวข้อไลฟ์วันนี้ค่ะหัวข้อไลฟ์วันนี้ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นหรือเปล่าก่อนที่นัดเข้ามานะคนเปลี่ยนดวงหัวข้อไลฟ์วันนี้นะคะขอลองเล่นดูก่อนเดี๋ยวลองดูซิชื่อสีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสีดำเหรอทำไมไม่เห็นข้อความเลยล่ะเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่เห็นข้อความเลยสวัสดีค่ะพี่ตาสวัสดีพี่ยดานัดไม่แน่ใจพี่ตาพี่ยดานัดลองส่งอันนี้ไปค่ะมันขึ้นไหมโอเคมันน่าจะขึ้นแล้วนะลองปักหมุดกันเล่นๆลองทำอะไรกันเล่นๆดูนะคะคือวันนี้นะทำหัวข้อไลฟ์วันนี้ค่ะมีชื่อว่าคนเปลี่ยนดวง vs ดวงเปลี่ยนคน เมื่อวันจันทร์เราไลฟ์กันเราเจอกันล่าสุดไม่ต้องไปฟังย้อนนานก็ต้องขอบคุณน้องอ้อมมากนะคะมันใหญ่เกินไปนะทำยังไงดีมันใหญ่เกินไปนะมันใหญ่เกินไปนี้เดี๋ยวเราเพื่อนๆกันสักครู่หนึ่งนะคะในระหว่างนี้เดี๋ยวนัดขออนุญาตทำเล่นอะไรแป๊บๆหนึ่งนะทุกคนวันนี้เราอยู่กัน2ช่องทางค่ะระหว่างบ้านแดงกับใน TikTok นะคะนัดกำลังเล่นอันนี้อยู่แล้วไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไหมนัดไม่แน่ใจว่ามันขึ้นหรือเปล่านะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้มันไอ้นี่เกินไปข้อความมันยาวเกินไปโถเดี๋ยวนัดเปิดให้ดูค่ะเฮ้ยได้อยู่แต่ฟอนต์มันเล็กเกินฟอนต์มันเล็กไปเนาะฟอนต์มันเล็กไปนะคะคนเปลี่ยนดวง vs ดวงเปลี่ยนคนหัวข้อไลฟ์วันนี้นะคะทุกคนมันฟอนต์มันเล็กไปไหมชวนทุกคนคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆนัทไม่ค่อยอยากพูดเรื่องของกระแสสังคมอะไรมากมายนักนะแต่ว่าหลายๆคนที่ฟังนัดนะแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังนัดนะหลายๆคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะไม่แน่ใจว่าช่องนี้มันเป็นยังไงช่องนี้เขาทำอะไรเดี๋ยวเราลองไปถ้าเราอยู่ด้วยกันนานๆหรือเราลองฟังดูแล้วกันนะคะว่าตรงจริตหรือเปล่าแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นไหมฟังแล้วรู้สึกสบายใจไหมฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจไหมถ้าฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเดินต่อได้มีกำลังใจในการเดินต่อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัดหมอใจนะคะกับที่นี่ค่ะนัดหมอใจโหราศาสตร์พัฒนาจิตกับหมอนัดพัฒนาใจนะคะใช้โหราศาสตร์ในการพัฒนาชีวิตใช้โหราศาสตร์ในการพัฒนาใจของเรานะคะก็ในทุกๆวันพุธก็จะเป็นวันพุธที่ค่อนข้างฟรีสไตล์นะคะฟรีสไตล์ภาษาไทยเป็นวันพุธที่ค่อนข้างฟรีสไตล์เพราะว่า
เราจะคุยกันในเรื่องของสิ่งที่ทำอะไรก็ได้ให้เราชีวิตเราดีขึ้นสวัสดีค่ะน้องนุ่นพี่แมวสวัสดีฮะวันนี้ใช้ของต้นข้าวเข้าโอเคได้เลยครับผมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราคนวันเสาร์อยู่กัน 1,200 คนแม็กซิมัมสูงสุดนะตกใจมากนะแล้วก็ต้องบอกก่อนคนวันจันทร์คิดว่าจะชนะแล้ว800คนนี่ก็งงมากเหมือนกันก็หวังว่าเสบียงใจประจำสัปดาห์นั้นจะทำให้พวกเรานั้นเดินต่อกันอย่างมีความสุขมากขึ้นเบามากขึ้นนะคะเป็นยังไงบ้างคะไหนใครที่ดูไลฟ์นัดอยู่ใครที่เคยเจอกันแล้วนะคะขอหัวใจอีโมจิหัวใจอะค่ะที่เป็นสีชมพูนัดหน่อยค่ะใครที่ดูไลฟ์ครั้งแรกขออีโมจิหัวใจสีแดงให้หน่อยนะคะอย่าเขินนะจริงๆอยากเจอทุกคนนะคะแล้วก็อยากคุยกับทุกคนวันนี้คนเปลี่ยนดวง vs ดวงเปลี่ยนคนวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าแล้วก็ทำอย่างไรมีใครในที่นี้คือต้องบอกว่าช่องนักพยากรณ์มันก็เยอะเนาะแล้วก็นัดก็ไลฟ์เนี่ยมาต่อเนื่องติดต่อกันจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมคราวนี้สังเกตว่านัดก็จะไม่ได้ขายอะไรเนาะ ก็ไม่ได้ขายอะไรวันนี้ยังไม่ได้ขายอะไรนะคะดูดวงส่วนตัวนัดได้รับข้อความมา DM ส่วนตัวมาเยอะมากในการขอนัดคิวดูดวงซึ่งตอนนี้ปิดรับคิวดูดวงส่วนตัวออนไลน์ถาวรนะคะฉะนั้นวันพุธก็จะเป็นวันที่เราสามารถที่จะพูดคุยกันได้สามารถถามกันได้ในเรื่องของการพยากรณ์เป็นช่วงๆจะเปิดให้เป็นแบบช่วงๆละกันเนาะดีไหมบางวันก็ขายขำนะหมอมันก็ไม่ได้ขายขำขนาดนั้นเป็ดขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเป็ดมาไวมากเลยนะพี่เพิ่งเห็นคอนเทนต์เป็ดได้แต่เป็นกำลังใจให้นะไม่คิดว่าเป็ดจะอยู่ณเวลานัดโมเมนต์นั้นด้วยขอบคุณนะคะเป็ดที่สนับสนุนแล้วก็ซัพพอร์ตเนาะแล้วก็ก็เป็นมิตรภาพที่ดีๆนะคะแบ่งปันแต่สิ่งดีๆให้กันละกันเนาะมันจะได้มีอะไรมันก็ชีวิตมันก็หนักอยู่แล้วเนาะเข้ามาในโซเชียลก็ให้มันสบายๆกันบ้างให้มันเบาๆสบายๆกันบ้างขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจทุกครั้งเลยนะคะเป็ดน่ารักมากออมสินทักบ้านเขียวมาทีได้ไหมคะกดตะกร้าไม่ได้ค่ะ ไม่มีตะกร้านะมันไม่มีตะกร้านะ ขอบคุณมากเลยเป็ดพี่ขอบคุณจริงๆนะมันรู้สึกนะมันไม่ใช่มันไม่รู้สึกมันรู้สึกอยู่ข้างในแล้วก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกจริงๆนะแต่เพียงแต่แค่ว่าก็เรามีหน้าที่อะไรเรามีหน้าที่ทำอะไรเราก็ทำไปทำให้สังคมมันดีขึ้นในแบบที่เรามีหน้าที่นะแล้วก็เชื่อเสมอค่ะว่าสุดท้ายแล้วมันคือ proof of work ทำไปเถอะผลงานมันจะบอกเราเองว่าเราเป็นใครขอบคุณมากเป็ดมันเป็นกำลังใจจริงๆนะพี่เจี๊ยบมาแล้วสวัสดีฮะพี่เจี๊ยบตุ๊กตาถักของเราขอบคุณมากๆเลยค่ะจริงๆขอบคุณหลายๆคนนะคะคุณตูนขอบคุณมากเลยตูนมาให้กำลังใจด้วยจริงๆวันนี้200 กว่าคน มาเริ่มกันเลยดีกว่าคนเปลี่ยนดวงเปลี่ยนคนใครที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะจะได้วิธีการแล้วก็จะได้มุมมองใช้คำว่ามุมมองแล้วกันอีกมุมมองหนึ่งสำหรับนัดหมอใจไม่ต้องเชื่อนะไม่ต้องเชื่อแล้วก็เราจะมาแลกเปลี่ยนกันค่ะถ้าหากว่าวันนี้เราเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วเนาะแล้วก็ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลายคนเลยที่นัดได้อ่านคอมเมนต์ในคลิปต่างๆที่นัดลงไปตั้งแต่มาตอนช่วงประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะคลิปประจำเดือนที่เป็นเรื่องของเปิดดวงประจำเดือนสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วันเดือนสิงหาคมนัดได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนนะคะแล้วนัดก็ตอบคอมเมนต์ทุกคนด้วยตัวนัดเองนะคะถึงแม้จะเป็นการกดอีโมจิก็ตามแต่ว่านัดอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆมีใครที่ฟังมาจากมีใครที่ฟังนัดดูนัดมาจากคลิปเหล่านั้นบ้างคือสิ่งที่เรารู้กันอยู่แหละว่าเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความบันเทิงอย่างหนึ่งนะปัจจุบันเนี่ยคนจะมองว่ามันเป็นเรื่องของความบันเทิงมันน้อยมากค่ะที่คนจะใช้โหราศาสตร์มันจะใช้ในเรื่องของการพยากรณ์เป็นในเรื่องของการวางแผนหรือการเตรียมความพร้อมแต่นัดเป็นคนนั้นฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่นัดเป็นคอนซัลท์เนาะ
แล้วเราแก้ปัญหาชีวิตให้กับคนเนี่ยเราไม่ได้ดูเพื่อให้มันเป็นไปตามดวงอะเราทำอย่างไรให้ชีวิตมันดีขึ้นฉะนั้นเวลาที่นัดพยากรณ์สังเกตได้ว่าถ้าใครเข้ามาดูไลฟ์ของนัดนะเวลาที่นัดพยากรณ์ดวงประจำเดือนเดี๋ยวในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนวันจันทร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนัดก็จะพยากรณ์ดวงประจำเดือนสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วันในเดือนกันยาก็จะเป็นพยากรณ์สดทุกวันจันทร์น่าจะเปิดไพ่ใช่ไหมเสบียงใจประจำสัปดาห์อันนั้นก็จะเป็นพยากรณ์สดซึ่งถ้าใครได้ดูมันยาวมากเลยนะคะพยากรณ์ทีคือยาวมากสามารถไปดูย้อนหลังได้ในบ้านแดกนะคะทำเอาไว้ให้แล้วแต่ว่าไม่ตัดลงไปคลิปนะเพราะว่ามันยาวมากจริงๆถ้าใครได้ฟังจะเห็นว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันมีแต่เรื่องไม่ดีมันไม่ใช่ว่ามันมีแต่เรื่องไม่ดีนะเรื่องดีเราพูดนิดหน่อยพอแล้วเราเสริมจุดอ่อนเข้าไปเราเสริมกำลังใจเข้าไปแล้วเราก็ให้ how to เข้าไปว่าทำอย่างไรให้มันดีขึ้นสิ่งหนึ่งที่นัดรับรู้ได้นั่นคือเรื่องของสภาวะการเงินสภาวะของเรื่องที่ทำงานสภาวะของปัญหาหลักๆเลยมันเป็นเรื่องของเงินที่มันไม่พอคราวนี้ดวงเปลี่ยนคนหรือคนเปลี่ยนดวงสิ่งที่พวกเราจะได้กันตอนนี้สิ่งที่พวกเราจะได้นะคะมันถ้ามาฟังกันบ่อยๆนัดจะให้เทคนิคคือตอนนี้ที่นัดปิดรับคำพยากรณ์ที่นัดปิดรับดูดวงส่วนตัวเนี่ยในทางออนไลน์นะเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวนัดเองเนี่ยเราทำทุกอย่างเนี่ยนัดทำสิ่งเนี้ยเราทำด้วยอยากให้คนได้ดีนัดใช้คำนี้นะอยากให้คนมีความสุขมากขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ทำอย่างไรให้เราเดินต่อได้ฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าน่าจะปิดรับพยากรณ์ส่วนตัวออนไลน์ณปัจจุบันแต่ถ้าหากว่าเข้ามาฟังบ่อยๆเข้ามาฟังทุกวันจันทร์เข้ามาฟังในแต่ละเอาที่เราสะดวกแต่ว่าสุดท้ายเราไม่ใช่แค่ฟังนะเอาคำแนะนำที่นัดแนะนำไปเอาไปพิสูจน์แล้วลงมือทำเชื่อนะเถอะชีวิตดีขึ้นจริงๆที่บอกให้เชื่อนะเถอะดีขึ้นจริงๆไม่ใช่เพราะพูดลอยๆนะแต่ว่าก็จะมีคนที่ฟังนัดบ่อยๆค่ะแล้วเอาไปลองทำดูฉะนั้นมันก็เปลี่ยนแต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเปลี่ยนได้สิ่งที่นัดพูดอยู่เสมอเลยคือคนจะเปลี่ยนดวงได้กำลังใจมันต้องดีกำลังใจมันต้องได้พวกเราขาดกำลังใจในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรู้สึกว่าเนี่ยมันจะต้องเป็นในแบบนั้นในแบบนี้ไม่ใช่นะกำลังใจก็คือกำลังใจที่เราจะเดินต่อเวลาที่เราเจอกับปัญหาสิ่งหนึ่งที่ได้รับคอมเมนต์มามากๆเลยมันเป็นเรื่องของภาวะปัญหาการเงินความสัมพันธ์เรื่องของงานหลักๆเลยมันก็ไม่พ้นเรื่องเงินฉะนั้นเนี่ยคนเปลี่ยนดวงหรือดวงเปลี่ยนคนมีใครเคยได้ยินคำนี้บ้างไหมคะมีใครเคยได้ยินคำนี้ไหมสวัสดีครับหลายๆคนนะคะคุณหนึ่งโมนาริซาใช่ไหมน่าอ่านชื่อถูกไหมน่าอาจจะทักไม่หมดนะใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาคุยกันได้ห้องนี้มันเป็นห้องที่เราจะไม่ตัดสินเนาะแล้วก็เหมือนเรามาชาร์จแบตแล้วก็มาชาร์จกำลังใจกันเพื่อให้วันพรุ่งนี้เราเดินต่อไปได้แล้วมันมีคำถามอะไรมันมีอะไรที่เราคาใจถามได้ทุกเรื่องนะคะนัดยินดีตอบให้ในทุกเรื่องอันไหนที่นัดไม่รู้นัดจะบอกว่านัดไม่รู้จริงๆนัดก็จะไม่บอกว่านัดก็จะบอกว่านัดไม่รู้ แต่ถ้าไหนที่ตอบได้นัดก็ยินดีอันไหนที่มันผ่านมาแล้วนัดก็จะตอบให้คราวนี้นัดตั้งหัวข้อนี้ขึ้นมาเนี่ยจากประสบการณ์คนเปลี่ยนดวงกับจากประสบการณ์ในการพยากรณ์เป็นที่ปรึกษาเป็นคอนซัลท์เนี่ยดวงเปลี่ยนคนนัดเจอ2 อย่างเนี้ยบ่อยนะดวงคนเปลี่ยนดวงเจอไม่บ่อยคนเปลี่ยนดวงคืออะไรก็คือคนที่เวลาพยากรณ์แล้วดวงไม่ตรงกับหลักวิชาอะไรแบบเนี้ยบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ตรง 100% นะคะมันคือเราจะวัดได้แหละว่ามันตรงไม่ตรงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอกาสที่มันจะตรง 100% น่ะมันน้อยอยู่แล้วละมันเป็นไปไม่ได้หรอกหลักโหราศาสตร์ในการพยากรณ์ตรง 100% ไม่มีเพียงแต่แค่ว่าโอเคมันอาจจะประมาณ80-90เต็มที่แต่สุดท้ายแล้วพื้นฐานมันต้อง60-70มันต้องได้แบบนั้นตามหลักของการพยากรณ์แต่มันก็จะมีเคสบางเคสที่มันตรงกับเขาเพียงแค่ 30% 20% แต่ที่เหลือ 70% มันไม่ตรงมันมีนะคะมันมีที่มันไม่ตรงเพราะอะไรมันก็จะมีเหตุหลักๆเราพูดในมุมที่ดีก่อนก็คืออย่างเคสบางเคสเนี่ยเป็นเคสที่
เขารักษาศีลปฏิบัติธรรมหรือเขาเป็นคนที่มีถ้าเขาไม่ได้รักษาศีลไม่ได้ปฏิบัติธรรมเขาเป็นคนที่มีพลังงานบวกในจิตใจเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีซึ่งมองโลกในแง่ดีไม่ใช่มองว่าทุกอย่างมันเป็นแบบลาเวนเดอร์นะแต่ว่าเขาอยู่บนความเป็นจริงแล้วก็ไม่ยึดแล้วไม่กังวลแล้วก็สู้คือต้องบอกก่อนว่าคนประเภทนี้มีน้อยแล้วคนประเภทนี้จะไม่ดูดวงเพราะเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำคนที่เขาประสบความสำเร็จที่เขาเป็นนักธุรกิจมันก็มีคนที่เขาไม่ดูดวงและไม่เชื่อในดวงมันมีค่ะไม่ใช่ว่ามันไม่มีแต่มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่เขาจะมีแบบที่เขาจะมีสินแสประจำตระกูลมีค่ะนักธุรกิจใหญ่ๆในหลายๆตระกูลเนี่ยมีสินแสประจำตระกูลมีหมอดูโอ้ยเยอะมากค่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยที่มาดูแต่ลักษณะคำถามที่เขาถามนักพยากรณ์กับคนทั่วๆไปใช้คำว่าคนทั่วๆไปคนทั่วๆไปลักษณะคำถามจะแตกต่างกันอันนี้คือสถิติที่นักเก็บข้อมูลมามันมีความแตกต่างกันนะทุกคนในการตั้งคำถามจริงๆฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเปลี่ยนดวงมันก็มีแต่มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยน่าจะไม่ใช้คำว่าคนเหนือดวงเพราะว่าดวงมันเป็นกฎแห่งกรรมดวงมันก็เป็นวิบากกรรมมันเป็นวารากรรมแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเราเปลี่ยนดวงชะตาของเราได้ค่ะมันจะมีวิธีการเปลี่ยนที่พวกเรามาฟังแล้วก็เอาวิธีที่นัดแนะนำไปรู้ไหมว่านัดแนะนำในสิ่งที่มันจะทำให้เราดวงมันเปลี่ยนได้เพราะเราเปลี่ยนที่พฤติกรรมแต่เราจะต้องมีกำลังใจในการเปลี่ยนก่อนมันก็เลยทำให้นัดเลือกที่จะเป็นนัดหมอใจมากกว่าเป็นเพียงแค่นักพยากรณ์หรือเป็นหมอดูเพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์นัดกล้าพูดว่าการเป็นหมอดูคนตั้งคำถามกับเรามาเราตอบคำถามให้กับเขาไปเขาสบายใจบางคำถามเขาอาจจะไม่สบายใจกลับไปเราบอกแค่ว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงดีไม่ดีได้ไม่ได้มันไม่ได้เกิดประโยชน์ในมุมของนัดมันไม่ได้เกิดประโยชน์ที่จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเพราะคนส่วนใหญ่เวลาที่มารับคำพยากรณ์ต้องการเพียงแค่สิ่งที่อยากได้ยินสิ่งที่เขาไม่มั่นใจจริงๆแล้วทุกคนมีคำตอบมาหานัดอยู่แล้วทุกคนมีคำตอบเป็นของตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่แค่ว่าต้องการยืนยันคำตอบนั้นจากปากของหมอดูเพื่อจะได้มั่นใจมากขึ้นอันนี้มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ดูดวงส่วนใหญ่ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะสุดท้ายเขาก็ไม่ได้เชื่อแล้วเขาก็ไม่ได้เอาคำที่ได้รับคำแนะนำไปปรับใช้รวมไปถึงนักพยากรณ์บางคนก็อาจจะไม่ได้บอกวิธีแต่จะบอกเพียงแค่ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะไม่ต้องเจอแบบนี้นะแต่นักพยากรณ์บางคนก็ไม่ได้บอกวิธีว่าจะแก้อย่างไรมันเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝั่งมันก็ต้องมันก็เป็นเหตุได้ทั้งสองฝั่งฉะนั้นสิ่งที่นัดทำนัดเลือกที่จะแก้ไขฉะนั้นคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ของนัดเนี่ยถ้าฟังบ่อยๆแล้วเอาไปฝืนทำดูเพราะว่าไอ้สิ่งที่แนะนำไปมันเป็นสิ่งที่ฝืนตัวเองของคนแต่ละคนในวันแต่ละวันมันเลยทำให้สิ่งเหล่านี้มันมีความแตกต่างว่าทำไมดูดวงสักกี่ปีกี่ชาติสุดท้ายชีวิตก็เหมือนเดิมเพราะนัดก็ยืนยันว่าดูดวงมากี่ปีชีวิตแม่งก็เหมือนเดิมจากประสบการณ์ตรงของตัวเองที่ในวัยเด็กนะคะเพราะคุณแม่ชอบดูดวงมากแล้วก็เราต้องไปนั่งฟังแล้วไปนั่งจำชีวิตก็ไม่ได้เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยฉะนั้นเนี่ยพอนัดมาเป็นนักพยากรณ์โดยที่ไม่ได้ใช้คำว่าอะไรไม่ได้ตั้งใจและอยากจะเป็นแต่สุดท้ายถ้ามันจะต้องทำแล้วเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเราดีขึ้น mindset เป็นแบบนั้นฉะนั้นสิ่งที่นัดทำในวันนี้ดวงเปลี่ยนคนอันนี้ก็น่าสนใจมีใครเคยดวงเปลี่ยนคนไหมมีใครเคยคิดว่าดวงสามารถเปลี่ยนคนได้ไหมแวบแรกคิดว่าแฟนหมอคือเขาคือใครคะนัดไม่รู้จัก แฟนหมอแป้งคือใครนัดไม่รู้จักหนูจะมีแฟนไหมคะจะจบปีแล้วคนที่จะเข้ามาภายในปีนี้จะไปหลบอยู่ที่มุมไหนจริงๆมันนัดให้คำตอบได้นะทำอย่างไรให้เรามีแฟนนะจริงเรื่องนักพยากรณ์เขาจะมีหน้าที่ว่าทำอย่างไรให้คนที่เขาได้รับคำพยากรณ์ได้ในสิ่งนั้นอันนี้คือในมุมของนัดนะนัดคิดแบบนี้เวลาคนถามอะไรนัดด้วยเนเจอร์ของนัดเป็นคนที่ไม่มีอะไรบนโลกที่เราทำไม่ได้นัดคิดแบบนี้ไม่มีอะไรบนโลกที่เราทำไม่ได้มันมีแต่แค่ว่าเราไม่ได้ทำกับยังทำไม่มากพอ
แต่ถ้าเราลองแล้วมันไม่ได้จริงๆอะเราเต็มที่แล้วอะเราได้เรียนรู้แล้วฉะนั้นเวลาที่ใครมาถามอะไรนัดจะอันนี้มันเป็นทริคนะเป็นทริคของถ้าใครเป็นนักพยากรณ์นัดไม่รู้ว่าจะใช้แบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เป็นทริคของนัดจะถามแทนนัดจะเปลี่ยนคำถามของคนที่มาถามนัดอะอย่างเช่นสมมุติอย่างเคสน้องน้องกลุ่มเด็กหอน้องไฮของเราอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดน้องถามคำถามว่าหนูจะสอบแล้วเนี่ยหนูจะสอบผ่านไหมคะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเปลี่ยนคำถามนั้นนะให้เป็นว่าทำอย่างไรให้น้องเขาสอบผ่านน่าก็จะบอกวิธีการให้เขาไปมันจะไม่มีคำว่าได้หรือไม่ได้แต่มันจะมีคำว่ามันจะได้แล้วมันจะได้อย่างไรแต่ถ้ามันจะไม่ผ่านนะมันไม่ผ่านเพราะอะไรแล้วคนที่รับคำพยากรณ์ไปอ่ะเขาก็จะได้ไปเลือกว่าโอเคนะถ้าเขาทำแบบเนี้ยมันจะไม่ผ่านนะแต่ถ้าเกิดเขาทำแบบเนี้ยมันจะผ่านนะแต่เราถามว่าแล้วในดวงมันบอกได้ไหมว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านมันบอกได้แต่บางครั้งบางทีอ่ะเราก็ต้องฝืนมันหน่อยฝืนดวงมันหน่อยเราต้องเปลี่ยนดวงมันหน่อยมีเคสหนึ่งพูดได้ไหมเนี่ยพี่เขาไม่อยู่ไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครรับราชการมานานมากแต่ยังไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการสอบกี่ครั้งก็ไม่เคยผ่านจนแบบผ่านมาเป็นแบบนานมากค่ะเป็น10 ปีละแต่ก็ยังไม่ได้บรรจุสักทีบรรจุไปสอบไปก็ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนัดดูแล้วเนี่ยในดวงอะยากมากที่จะบรรจุให้ผ่านมันไม่ได้จริงๆอะในดวงมันไม่ได้จริงๆแต่นัดก็บอกเลยว่ายากมากแต่ลองฝืนหน่อยไหมลองทำกันหน่อยไหมนัดก็ให้วิธีทั้งภาคปฏิบัติในเชิงของการปรับพฤติกรรมแล้วก็สิ่งที่เสริมกำลังใจแล้วก็สิ่งที่เสริมกำลังใจใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็ลองคือมันมีเหตุผลนะในทุกๆคำตอบมันมีเหตุผลว่าไอ้ที่เขาจะไม่ได้เลยอะคือเคสนี้เป็นเคสที่นัดมองแล้วว่าโอกาสที่จะได้บรรจุยากมากยากแบบโอกาสเพียงแค่ 10-20% เท่านั้นนะที่จะได้อะแต่มันมีเหตุผลนะว่าทำไมเขาถึงไม่ได้นั่นก็บอกเหตุผลเขาไปว่าทำไมมันถึงไม่ได้ทั้งสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันแล้วก็เป็นต้นเหตุทั้งหมดสาเหตุเพราะอะไรเราก็พอเราให้คำตอบเขาไปว่ามันเกิดมาจากอะไรพอคนเราได้เหตุผลไปแล้วอะเขาก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้มันจะเกิดการยอมรับแล้วเขาจะแก้ไขเนี่ยเขาจะทำหรือไม่ทำแต่นั้นก็บอกว่าขอให้ทำให้เต็มที่นะลองฝืนกันดูหน่อยไหมอย่างน้อยๆอ่ะถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่ติดจริงๆอ่ะอย่างน้อยๆชนะใจพ่อชนะใจแม่ได้ไหมเอาให้เขาเห็นว่าเราแม่งเต็มที่ที่สุดแล้วอ่ะคือสุดท้ายจะบอกกับทุกคนว่าดวงของคนมันก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนเรื่องราวได้หรอก100%มันเป็นไปไม่ได้แต่อย่างน้อยสิ่งที่มันเปลี่ยนคือมันเปลี่ยนพฤติกรรมของเราได้ในปัจจุบันพอมันเปลี่ยนพฤติกรรมของเราได้ในปัจจุบันปุ๊บสิ่งที่เราจะเจอในวันพรุ่งนี้ในเดือนหน้าในปีหน้ามันจะค่อยๆมันจะเหมือนแบบองศามันจะค่อยๆพลิกค่อยๆพลิกค่อยๆพลิกค่อยๆเปลี่ยนไปอะเหมือนอย่างที่นัทเคยพูดเมื่อวันก่อนว่าเหมือนเรากินข้าวไข่พะโล้กับวันนี้เรากินข้าวไข่พะโล้กับเรากินหม่าล่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าผลที่เราจะได้รับคือเราเข้าห้องน้ำเนี่ยความสบายในการเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะแตกต่างกันแล้วถูกไหมนั่นมันเป็นแบบนี้ทุกคนดวงมันก็เปรียบเสมือนว่าพรุ่งนี้ต้องหิวนะมันเป็นเรื่องปกติดวงชะตามันเป็นแบบนั้นเรื่องราวที่มันเข้ามาเป็นแบบนั้นมันจะต้องเกิดเรื่องอะไรเขาจะบอกมาเลยว่ามันก็ต้องเกิดอย่างนี้จริงๆหลักพยากรณ์เนี่ยมันดูได้ทุกวันนะคะพรุ่งนี้จะเจอกับเรื่องอะไรถามนัดวันนี้นัดก็ตอบได้ว่าพรุ่งนี้คุณจะเจอกับเรื่องอะไรแต่จำเป็นต้องรู้ไหมจำเป็นต้องรู้ลึกถึงขนาดไหมว่าพรุ่งนี้ต้องไปเจอกับเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นแล้วมันจะต้องไปดูทุกๆวันไหมสุดท้ายมันจะกลายเป็นดวงเปลี่ยนคนค่ะเพราะอะไรเพราะเราเอาดวงนำเราไม่ได้ใช้ชีวิตให้มันสนุกเวลาเจออะไรปุ๊บโอ๊ยเนี่ยพระราหูเข้าพระราหูเล็งเวลาที่เราฟังคอนเทนต์ที่มันเป็นแบบดาวจรคือถามว่าดูเอาไว้แล้วเรารู้ว่าโอเคเป็นแบบนี้แต่เราไม่ได้เอาใจของเราอะลงไปเล่นกับสิ่งเหล่านี้
เพราะสุดท้ายแล้วอะเรื่องของดวงดาวมันเป็นเรื่องของการโคจรของระบบสุริยะจักรวาลมันเป็นเรื่องของพลังงาน แล้วมันก็มีผลมันเหมือนสนามแม่เหล็กอะเวลาที่น้ำขึ้นน้ำลงก็มีผลกับคนเราเหมือนกันมันเป็นแค่นั้นจริงๆนะมันมีแค่นี้จริงๆคือมันมีแค่นี้มันไม่ได้มีแค่ว่าเนี่ยวันนี้น้ำขึ้นน้ำลงทุกคนรู้สึกไหมว่าน้ำขึ้นน้ำลง ทุกคนรู้สึกไหมเนี่ยวันนี้ข้างขึ้นหรือข้างแรมไม่แน่ใจเนี่ยทุกวันน้ำขึ้นน้ำลงไม่เท่ากันเรารู้สึกไหมว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันลงในตลิ่งไม่เท่ากันในทะเลไม่เท่ากันเรารู้สึกไหมเราไม่รู้สึกหรอกถ้าเราไม่ได้มีบ้านอยู่ติดริมแม่น้ำถ้าเราไม่ได้มีบ้านอยู่ติดทะเลถ้าเราไม่ได้มีบ้านอยู่ติดคลองเราจะไม่รู้เลยว่าน้ำในคลองเนี่ยมันขึ้นหรือมันลงแค่ไหนมันขึ้นแค่ไหนเราไม่รู้เลยฉันใดก็ฉันนั้นค่ะการโคจรของดวงดาวพระเสาร์เล็งดาวราหูเข้าย้ายนู่นนี่นั่นมันเป็นเพียงแค่พลังงานที่มันส่งผลต่ออารมณ์ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนอุณหภูมิสูงอุณหภูมิมันก็มีผลกับอารมณ์ของเราสุดท้ายมันก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่อยู่ในพฤติกรรมของเราอะในเวลาที่เราใช้ชีวิตมันก็เลยทำให้เกิดอาการแปรปรวนโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายมันร้อนอะมันร้อนข้างในน้ำในร่างกายกับน้ำขึ้นน้ำลงก็มีผลสัมพันธ์กันมันเป็นแบบนี้นะทุกคนน้ำคนเราในร่างกายเรามีน้ำมันก็จะมีเรื่องของการไหลเวียนของระบบเลือดความดันมันมีผลเหมือนกันฉะนั้นน่ะเรื่องของดวงเปลี่ยนคนถ้าคนเอาชีวิตไปอิงกับดวงมากเราก็จะกลัวไปหมดว่าอุ๊ยอันนั้นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีอันนี้น่ากลัวเนี่ยอันเนี้ยหมอทักน่าเจอเคสที่แบบดวงเขาไม่ได้แย่เลยดวงไม่ได้แย่อันนี้คือดวงเปลี่ยนคนก็คือดวงไม่ได้แย่เลยแต่ไปเจอหมอดูทักไปทำอันนี้ไปทำอันนั้นไปทำอันนั้นไปทำอันนี้ไปทำอันนั้นชีวิตมันก็แย่ลงมันไม่ใช่ว่าแย่ลงเพราะหมอดูไม่ใช่นะมันแย่เพราะว่าเราอะไม่มั่นใจมันแย่เพราะว่าเราไม่มั่นใจในสิ่งที่เรามีที่เราเป็นมันเลยทำให้เราเคว้งพอใครทักอะไรมาแล้วปุ๊บมันกลัวพอมันกลัวปุ๊บเนี่ยแหละค่ะเขาถึงบางคนน่ะที่เขามีเหตุและมีผลบางคนที่ศึกษาในเรื่องจิตวิทยาเข้าใจในพฤติกรรมของมนุษย์เขาจึงได้ดูถูกว่าคนที่ดูดวงคนที่เป็นนักพยากรณ์พวกเป็นหมอดูหรือคนที่ดูดวงอะเป็นคนที่ขี้กลัวอยู่บนพื้นฐานของความกลัวเอามาหลอกนั่นอยากจะบอกว่าบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาวิทยาศาสตร์ศาสตร์ใดๆก็แล้วแต่บนโลกใบนี้มันอยู่บนความกลัวทั้งนั้นแหละทุกอย่างมันอยู่บนความกลัวเพราะมนุษย์น่ะกลัวเป็นพลังของความกลัวนั่นแหละมันทำให้มนุษย์พัฒนาแล้วก็เป็นมนุษย์ในปัจจุบันที่มีการพัฒนาวัตถุต่างๆพัฒนาในเรื่องต่างๆถ้าเราไม่กลัวเราลำบากถ้าเราไม่กลัวว่าเราจะนอนไม่สบายป่านนี้เราก็คงยังนอนกระต๊อบอยู่ใช่ไหมแต่บังเอิญว่าร่างกายของเรากลัวว่ายุงจะกัดเราก็ต้องมีหน้าต่างพอมีหน้าต่างปุ๊บทำยังไงยุงมันเข้าแมลงมันเข้านี่คือกลัวใช่ไหมกลัวยุงจะมากัดกลัวยุงกัดเสร็จเดี๋ยวเป็นอะไรไข้มาเลเรียกลัวเดี๋ยวแบบนู่นนี่นั่นก็ต้องมีมุ้งลวดทุกอย่างมนุษย์เราขับเคลื่อนด้วยความกลัวค่ะแต่สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดคือเราไม่รู้หรอกว่าเรากลัวอะไรเรากลัวสิ่งที่เราไม่รู้เรากลัวสิ่งที่มันยังไม่เกิดเรากลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเรายังไม่รู้ว่ามันจะอะไรมันจะมาหาเราฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตบนความกลัวแบบนี้มันจะทำให้เราโดนหลอกได้ง่ายและนัทขอยืนยันว่าพวกเราในขณะนี้ก็กำลังถูกหลอกอยู่เช่นกันไม่ใช่หลอกจากการดูดวงไม่ใช่หลอกจากนักพยากรณ์แต่ถูกหลอกจากนักการตลาดคนที่ออกมาพูดทำช่องนู่นนี่นั่นก็ใช้ความกลัวของคนในการทำคอนเทนต์อันนี้นะพูดแบบตรงไปตรงมานะคะคนที่จะทำคอนเทนต์แล้วประสบความสำเร็จได้ก็ต้องพูดในสิ่งที่คนกลัว
แล้วก็ให้วิธีในการแก้ไขให้คนหายกลัวในเรื่องนั้นๆไม่รู้ว่าเชื่อนัดไหมนะแต่ลองพิสูจน์ดูนะลองพิสูจน์ดูนะคะใช่ค่ะอันนี้จริงมากๆเป็นบ่อยมากๆไม่อยู่ติดทะเลไม่รู้สึกเลยค่ะแรมจันทร์ใช่ไหมฉะนั้นน่ะพวกเราอะอยู่บนความกลัวอยู่ตลอดเวลาค่ะเรากลัวว่าเราจะไม่มีเงินเรากลัวจะไม่มีเงินจ่ายหนี้จริงๆนัดได้ข้อความที่มันเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของความไม่พออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งนัดอยากจะบอกกับทุกคนวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราอะไม่ปลอดภัยเพราะว่าการเงินของเรามันคอนโทรลไม่ได้เนาะแล้วเราก็จะคิดว่าเราเป็นคนไม่มีเงินเราไม่มีเงินนัดอยากถามคำถามทุกคนนะแต่ทุกคนไม่ต้องพิมพ์มานะลองตอบคำถามนัดดูนะอย่างเรื่องของการเงินก็ตามเราก็กลัวใช่ปะพอเรากลัวว่าเนี่ยเราอยากได้เงินมากขึ้นแล้วฉันจะทำยังไงให้ฉันได้เงินมากขึ้นแต่เราลืมไปหรือเปล่าว่าจริงๆอะวันนี้เราหาเงินได้เท่าไหร่คำถามค่ะทุกคนแต่ละคนเนี่ยใน1 เดือนเนี่ยเราหาเงินได้เท่าไหร่ช่วยตอบนัดหน่อยช่วยตอบนัดหน่อยแต่ไม่ต้องพิมพ์มานะไม่ต้องพิมพ์มาสวัสดีครับผมคุณมินเนี่ยนใช่ไหมลองตอบนัดหน่อยว่าเราหาเงินได้เท่าไหร่ตอบตัวเองนะตอบตัวเองนะแน่นอนค่ะเดือนละ15,000เดือนละ20,000เดือนละ30,000เดือนนัดให้นะในห้องเราเนี่ยไม่มีใครรายได้ต่ำกว่าเดือนละ10,000 บาทไม่มีแล้วว่าน้อยมากอะแล้วว่าน้อยมากเอาคนที่หาได้ก่อนนะเอาคนที่หาได้แต่ขั้นต่ำคือ10,000 บาทคำถามคือ10,000 บาทเยอะหรือน้อยตอบได้นะเยอะหรือน้อยคำถามคือ10,000 บาทเนี่ยเยอะหรือน้อยใครคิดว่าน้อยพิมพ์น้อยใครคิดว่าเยอะพิมพ์เยอะ10,000 บาทนะเอาแค่นี้ก่อนนะอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะพวกเราชอบคิดไกลว่าอุ้ยเนี่ยแต่มันจะจ่ายค่านี่ค่านั่นนัดถามอะไรให้ตอบแบบนั้นนะแล้วเอาคำตอบแรกวันนี้ใครที่เข้ามาฟังนัดแล้วก็ถ้าถามอะไรไปแล้วทุกคนตอบมานะมันจะได้บางอย่างกลับไปจริงๆนะทุกคนแต่ให้ลองดูก่อนอย่าเพิ่งคิดนะว่า10,000 บาทเนี้ยเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างสต็อปก่อนเอาความรู้สึกของเราก่อนว่ามันเยอะหรือมันน้อยเอาความรู้สึกของเราก่อนนะว่ามันเยอะหรือมันน้อยไม่เอาว่าฉันจะต้องจ่ายค่าไฟฉันจะต้องให้ลูกฉันจะต้องจ่ายนี่ฉันจะต้องจ่ายค่าบัตรเครดิต no น่าถามอะไรตอบแบบนั้นนะโอเคไหมน้อยในบางเวลาแต่เยอะในบางโอกาสถ้าเราคิดว่ามันเยอะคือเยอะถ้าเราคิดว่ามันน้อยคือน้อยอย่าคิดเยอะเอาคิดแค่สั้นๆเราชินกับเขาเรียกว่าความคิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนึกถึงอันเนี้ยนึกถึงรถไอเนี้ยที่มันเป็นรถพ่วงอ่ะทุกคนนึกถึงรถพ่วงไหมรถพ่วงมันจะมีแบบนี้นะพวกเราอ่ะความคิดเราจะเป็นแบบนี้มีใครเห็นภาพไหมถ้าไม่มีใครเห็นภาพเดี๋ยวเราจะทำอันนี้ให้มีใครเห็นภาพไหมพวกเราจะคิดถึงแบบนี้ค่ะเดี๋ยวนัดขออันนี้กันพวกเราจะนึกถึงอันนี้กันถ้านัดบอกแบบนี้ทุกคนอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามันไอ้นี่นะเปล่า10,000 บาทบางคนอาจจะบอกว่ามากบางคนอาจจะบอกว่าน้อยเห็นไหมน้อยหลายๆคนบอกว่าน้อยคนที่บอกว่าน้อยเท่าไหร่ถึงเยอะนี่ทุกคนเห็นอันนี้ไหมพวกเราเป็นเหมือนอันนี้นะครูสกิลการวาดรูปนัดดีมากนะทุกคนต้องจับตาดูดีนะอันนี้คือความคิดของเรานะอันนี้คือความคิดของเรานะคะเดี๋ยวน่าจะให้ดูว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าความคิดของเราค่ะมันจะมาในรูปแบบนี้ฟึบเวลาเราถามอะไรไปใช่ปะเวลาที่เราได้ยินอะไรมาปุ๊บอะสิ่งที่เราคิดนะสมมุตินะนัดถามถึงเงินอันเนี้ยมันเยอะหรือมันน้อยนัดไม่รู้หรอกเนี่ยอันเนี้ยคือเงินของเราชึบอยู่ในถุงด้วยอะอันเนี้ยอยู่ในถุงเราไม่รู้หรอกว่ามันเยอะหรือมันน้อยแต่สิ่งที่เราจะคิดต่อจากนี้คืออันนี้คือเงินใช่ไหมคะ
แต่เราจะไม่ได้คิดแค่นี้ค่ะสิ่งที่เราคิดต่อเราจะคิดว่าโอ้อันนี้นะมีค่าบ้านนะที่เราจะต้องจ่ายนะบ้านหรือวัดวะเนี่ยเนี่ยมีค่าบ้านจะต้องจ่ายนี่อันนี้มีค่ารถที่เราจะต้องดูแลนะมองให้เป็นรถนะคะทุกคนมองให้เป็นรถนะมีล้อด้วยอันนี้มีลูกที่เราต้องเลี้ยงดูมีแม่มีพ่อนี่แต่คำถามคือน้าถามอันนี้แต่เวลาที่พวกเราคิดเราจะคิดถึงพวกนี้ด้วยเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยและนี่คือสาเหตุที่ทำให้เราปวดหัวค่ะลืมให้ทุกคนดูด้วย ลืมให้ทุกคนดูด้วยแหมว่าซะเยอะเลย เอาใหม่ว่าซะเยอะเลยสิ่งที่พวกเราที่น้าถามไปใช่ปะนี่น้าถามตรงนี้เงินก้อนตรงนี้ไม่รู้แหละเยอะหรือน้อยนั้นไม่รู้หรอกแต่ละคนน่ะแต่น้าถามตรงนี้นะน้าถามตรงนี้นี่เงินก้อนนี้แต่สิ่งที่พวกเราคิดค่ะในหัวของเราจะคิดเรื่องนี้ค่ะมีบ้านมีค่าบ้านมีค่ารถบอกให้เป็นรถนะมีดูแลพ่อดูแลแม่มีอะไรอีกมีค่าอะไรเยอะแยะมากมายเลยเพราะอะไรเราต้องจ่ายมีค่าบัตรเครดิตมีค่านู่นค่านี่เต็มไปหมดเลยแต่สิ่งที่น้าถามแค่นี้เองน้าถามแค่นี้เลยพอมองเห็นภาพไหมทุกคนว่าวันนี้ทุกคนกำลังคิดอะไรสิ่งที่พวกเราอยู่ในหัวแบบนี้แหละที่มันเรียกว่าความเครียดเพราะอันเนี้ยเราไม่ได้ถามมันสิ่งที่เราโฟกัสเราไม่ได้โฟกัสที่สิ่งที่เราจะต้องทำแต่เราจะโฟกัสสิ่งที่เรากังวลเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลเราก็เลยจะคิดถึงอันนี้แทนคิดถึงอันนี้แทนคิดถึงอันนี้แทนแต่จริงๆแล้วถ้าเราโฟกัสว่าแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยไอ้10,000 บาทเนี่ยทำยังไงให้มันเติบโตจะทำยังไงให้มันมากขึ้นเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมันเลยทำไมเงินมีเท่าไหร่มันถึงไม่พอทำไมเราคิดเรื่องเงินทีไรทำไมมันเครียดทุกทีเพราะเวลาที่เราคิดเราไม่ได้คิดแค่เงินแต่เราคิดว่าเราจะต้องจ่ายอะไรบ้างนะเราจะต้องทำอะไรต่อนะเฮ้ยมันจะพอไหมวะเพราะเรากลัวว่ามันจะไม่พอฉะนั้น 10,000 บาทของแต่ละคนมันไม่ได้มากหรือมันไม่ได้น้อยไปมากกว่าใครหรอกค่ะเพียงแต่แค่ว่าถ้าบางคนอาจจะรู้สึกว่า10,000เนี่ยค่าใช้จ่ายของเราเราโอเคละเราโอเคกับค่าใช้จ่ายของเรามันพออยู่ได้เราก็จะมองว่ามันมากแต่ถ้าเรามองว่าค่าใช้จ่ายเราไม่พอเราก็บอกว่ามันน้อยคำถามนะถ้าพวกเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย 10,000 บาทต่อ1คน1เดือนมากหรือน้อยถูกวัดกันไม่ได้นัทไม่ได้มาวัดว่าอันเนี้ยมันน้อยหรือมันมากแต่นัทกำลังชี้ให้ทุกคนเห็นว่าเราโฟกัสอะไรเราไม่ได้โฟกัสว่าเรามีเงินเท่าไหร่แต่พวกเราโฟกัสว่าเรามีรายจ่ายเท่าไหร่เราจะต้องจ่ายอะไรมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนจะรู้สึกว่าเราไม่มีความสุขทำไมรู้สึกโดนบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาทำไมเรารู้สึกว่ามันอึดอัดอยู่ตลอดเวลาเพราะเรากลัวว่าเราไม่พอที่นัดว่าให้ทุกคนดูคือจริงๆแล้วมันคือคำถามหลอก จริงๆแล้วมันคือคำถามหลอกทุกคนเพราะสุดท้ายเนี่ยนัดหลอกให้ทุกคนตอบแต่จริงๆแล้วทุกคนกลับคิดถึงรายจ่ายเมื่อกี้ที่นัดถามว่า 10,000 บาทมากหรือน้อยคำถามจริงๆก็คือเมื่อกี้ทุกคนคิดว่ามันมากหรือมันน้อยหรือคิดต่อว่าเฮ้ยมันต้องจ่ายค่านี่มันต้องจ่ายค่านู่นมันต้องจ่ายค่านั่นใครคิดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายพิมพ์คำว่ารายจ่ายให้นัดหน่อยพิมพ์คำว่ารายจ่ายให้นัดหน่อยใครที่เข้ามาฟังอาจจะงงนะคะว่าสรุปว่าช่องนี้นัดหมอใจเขาพยากรณ์หรือเปล่าพยากรณ์ค่ะแต่ก่อนพยากรณ์เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนพอเราเข้าใจตัวเองได้ค่ะมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วเราก็ใช้ดวงของเราในการแก้จุดอ่อนของเราพัฒนาจุดแข็งของเราแต่ก่อนจะแก้ไขก่อนจะพัฒนาก่อนจะเปลี่ยนแปลงต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าเรากำลังรู้สึกอะไรเรากำลังคิดอะไรอยู่
เรากำลังถูกหลอกหรือเปล่าเราอาจจะไม่ถูกหลอกจากคนอื่นหรอกนะเราอาจจะถูกหลอกจากประสาทของเราก็ได้ระบบประสาทของเราอาจจะหลอกเราเองก็ได้ไม่ได้คิดรายจ่ายเลยค่ะคิดว่าน้อยเพราะน้อย เยี่ยมมากค่ะถ้าใครคิดว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยเอาแบบนี้นะถ้าเรารู้สึกแบบไหนเราพิมพ์มาแบบนั้นนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะทุกคนจริงๆคือนัดอยากแค่ให้พวกเราได้ลองคุยกับตัวเองดูเพราะในชีวิตจริงอะพวกเราอะไม่ค่อยคุยกับตัวเองแบบคุยลึกๆแต่เราจะแบบเหมือนเราคิดอะเมื่อกี้ที่นัดถามว่า 10,000 บาทมากหรือน้อยหลายคนก็จะแบบว่าเฮ้ยมันต้องจ่ายหูแค่ค่าห้องยังไม่พอเลยนะแค่ค่าผ่อนบ้านยังไม่ได้เลยแค่ค่าไฟก็ไม่เหลือแล้วนะ ใช่ไหมนั่นแหละค่ะอันนี้มันคือเหตุผลจริงๆว่าทำไมนัทถึงถามเพราะนัทอยากให้พวกเราอ่ะได้รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้โฟกัสว่าเราหาได้เท่าไหร่นะเราโฟกัสว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่มันเลยทำให้เราเหนื่อยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วพอมันเหนื่อยมากๆมันไม่มีกำลังใจฉะนั้นสิ่งที่นัทอยากจะฝากเอาไว้ก็คือว่าถ้าวันนี้เรารู้ตัวมันจะไวว่าแล้วเราจะแก้ยังไงไม่ได้คิดรายจ่ายเลยค่ะเยี่ยมมากค่ะเก่งมากค่ะทุกคนใครที่ไม่ได้คิดถึงรายจ่ายแล้วก็ตอบตามความรู้สึกเลยนะอันนี้ก็เก่งมากๆอันนี้คือแสดงว่าสำหรับใครที่ไม่ได้คิดว่าเรามีรายจ่ายอะไรเท่าไหร่เพื่อมาเปรียบเทียบอะนั่นหมายความว่าเราเป็นคนที่รู้สึกตัวได้ไวรู้สึกตัวได้ไวหมายความว่าเรารู้แล้วเรารู้ทันความคิดตัวเองว่าง่ายบางคนเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรเยอะฟังอะไรก็ตอบแบบนั้นคิดอะไรมาได้ยินอะไรมาก็เป็นแบบนั้นฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นจุดเชื่อมสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนดวงของตัวเองได้นะคะนั่นคือพื้นฐานเลยนะรู้ทันก่อนรู้ทันว่าเราคิดอะไรรู้ทันว่าเรารู้สึกอะไรอันเนี้ยคือสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานมากๆเลยค่ะจริงๆจะบอกว่าพวกเราอะมีศักยภาพกันมากเลยนะพวกเราอะเก่งกันมากเลยนะหาเงินกันเก่งมากๆจริงๆแล้วพวกเราหาเงินกันเก่งมากนะคะเพียงแต่แค่ว่าปัจจุบันอะเงินมันเฟ้อ เงินมันเฟ้อทุกคนของมันแพงแล้วก็หลายๆอย่างมันโอเวอร์ราคามันโอเวอร์มากๆฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะรู้สึกว่าทุกอย่างอะมันดูแล้วมันไม่พอมันเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจที่ปัญหาปัจจุบันมันเป็นเรื่องของระบบเงินเฟ้อซึ่งมันเป็นเงินเฟ้อเรามองไม่เห็นหรอกแต่มันเป็นเงินเฟ้อจริงๆทุกอย่างมันมีต้นทุนแฝงทั้งหมดแล้วสิ่งที่พวกเราอยู่ในยุคปัจจุบันก็คือเป็นยุคที่หลอกให้เรารู้สึกของมันต้องมีกลัวจะซื้อแล้วมันแพงกว่าตอนที่เขาเซลล์ตอนที่เขาแบบ8 เดือน 8 7 เดือน 7หุยมันถูกไงเดี๋ยวเราซื้อช้าแล้วเดี๋ยวมันจะแพงกว่านี้เราซื้อตอนนี้มันถูกเพราะเรากลัวเราก็จะอยู่ถูกกระตุ้นอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลามันก็เลยทำให้ในหลายๆอย่างค่ะถ้าเรารู้ตัวแล้วถ้าไม่ซื้อเดือนนี้นั่นหมายความว่าเราก็ไม่ต้องจ่ายไหมอะเดี๋ยวมันก็12 เดือน 12นะเดี๋ยวมันก็11 เดือน 11นะถ้าเราไม่กลัวจำเป็นไหมสำคัญไหมมันก็จะค่อยๆทำให้เราอะเมื่อเรารู้ตัวได้ไวว่าเราคิดอะไรมันก็จะสามารถที่จะฝืนได้คิดว่าเยอะค่ะเพราะไม่ได้ทำงานแต่รับมาบริหารไม่รอดโถแต่ละคนน่ะจะมีเรื่องราวชีวิตที่พวกเราก็ต้องค่อยๆแบบขยับกันไปนะแต่นัทอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่ในจุดไหนกันแล้วแต่ของสภาวะที่เราเจอนะนัทกล้ายืนยันว่าปีนี้เป็นปีที่ไม่ง่ายในทุกๆเศรษฐกิจในทุกๆสังคมในทุกๆอาชีพไม่ง่ายค่ะเดี๋ยวเรื่องของภาษีนำเข้าก็จะสูงขึ้นนะก็จะมีผลกับหลายๆธุรกิจมากขึ้นด้วยโปรดีๆเขามีทุกเดือนแหละเนาะใช่แล้วโปรดีๆเขามีทุกเดือนนะคะสำคัญคือวันนี้ถ้าเราควบคุมใช้คำว่ารู้ทันความคิดตัวเองได้เราจะรู้ทันเงินในกระเป๋าเรามากขึ้นอันนี้มันเป็นแบบอะไรที่มันสอดคล้องกันมากโดยที่ทุกคนไม่ต้องเชื่อนะลองไปสังเกตดูเอาวิธีของนัทไปใช้ก็ได้ค่ะเมื่อกี้ที่นัทถามอะคือนัทถามแค่เนี้ยพวกเราคิดอะไรกันต่อถ้าเราคิดต่อนั่นหมายความว่าเราอะ
มีความกังวลแล้วเราไม่ได้โฟกัสปัจจุบันอันนี้บางทีฟังแล้วอาจจะงงนะแต่ลองแบบนี้ดูว่าเราได้ยินอะไรมาคิดแค่นี้อนาคตยังมาไม่ถึงยังไม่ต้องคิดได้ไหมอยู่กับปัจจุบันก่อนก็ได้นะมันมีเวลาตั้ง24 ชั่วโมงมันมีเวลาอีก20 ชั่วโมงมันมีเวลาอีก18 ชั่วโมงทุกนาทีมีคุณค่าเราอาจจะเจอคำตอบเราอาจจะเจอโอกาสในช่วงเวลาที่แบบ1 นาทีสุดท้ายชั่วโมงสุดท้ายก็ได้นะฉะนั้นน่ะรู้ตัวเองให้ทันว่าคิดอะไรอยู่รู้สึกอะไรแล้วลงมือทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดดวงมันจะค่อยๆเปลี่ยนค่ะดวงมันเปลี่ยนได้แต่ว่ากำลังใจมันสำคัญมากๆฉะนั้นสิ่งที่นัดพูดไปทั้งหมดนะแค่ให้พวกเราได้ลองถามตัวเองว่าเราอยู่ในจุดไหนที่เรารู้ตัวรู้ทันความคิดตัวเองหรือเปล่าใครมีคำถามอะไรในระหว่างนี้ถามนัดมาได้นะคะคำว่าดวงเปลี่ยนคนมันมีเรื่องนี้ที่นัดอยากจะแชร์นะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากก็ไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้สักเท่าไหร่เพราะว่ามันก็จะยิ่งมีกระแสอยู่ในช่วงนี้นะว่าไอสิ่งที่มันมองไม่เห็นมันไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้เห็นด้วยตามันอาจจะมีอยู่ก็ได้และอะไรที่เราเห็นด้วยตามันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้โลกใบนี้มันมีอะไรอีกเยอะมากค่ะสิ่งที่น่าเจอมาแล้วมันน่ากลัวมากคือดวงเปลี่ยนคนคืออะไรรู้ไหมดวงไม่ได้แย่ดวงไม่ได้ไม่ดีจริงๆดวงเขาปีนี้ต้องดีนะแต่ทำไมสิ่งที่มันจะได้ทำไมมันกลับไม่ได้ทำไมเขามาเพราะความทุกข์ทั้งที่จริงๆแล้วดวงเขาดีในปีนี้มันมีแบบนี้นะแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์สูงไหมเปอร์เซ็นต์ไม่สูงคือคนที่น่าเจอเคสแบบนี้พอสมควรนะในยุคปัจจุบันดูดวงบ่อยหมอดูให้ทำอะไรก็ทำไม่ใช่แค่หมอดูนะหลายอย่างใช้คำว่าหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหมอดูก็ดีให้ทำพิธีอะไรก็ทำหรือจะทำอะไรวิชาอะไรอย่างเงี้ยบางเคสมีขนาดแบบกับว่าให้เลี้ยงผีเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยซึ่งนัดก็แบบจริงๆดวงไม่ได้แย่เลยนะแต่ทำไมเขาถึงมีปัญหาเราก็ต้องหาให้เจอว่าเพราะอะไรเคสบางเคสเนี่ยน่าเจอแบบเนี้ยก็ไม่น้อยนะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เขาให้เราบูชาไอ้สิ่งที่เขาให้เราทำไอ้สิ่งที่เขาให้เราทำอะไรต่อมีอะไรเวลาที่เราไปเวลาที่เราไปดูดวงเวลาที่เราไปเจอกับบุคคลก็ไม่อยากจะพูดถึงร่างทรงเพราะร่างทรงดีๆก็มีแต่ถ้าไปเจอร่างทรงที่ไม่ใช่ร่างทรงจริงๆเอาเป็นทรงจริงๆก็ได้แต่ไม่ใช่พรหมเทวดามันก็จะได้ของแถมกลับมาซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือดอกเบี้ยคนที่ต้องการทางลัดที่อยากจะรวยเร็วประสบความสำเร็จไวหรืออยากจะได้อะไรไวๆอยากจะได้อะไรเร็วๆอยากจะได้อะไรที่มันเกินจากสิ่งที่มันเป็นวาระของเราเขาเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นทบดอกพอถึงเวลาเนี่ยดวงมันพอมันถึงเวลาถ้าคนเนี้ยเขาแบบทุกข์มีความเครียดมีความกังวลแล้วก็รู้สึกว่าแบบพลังงานเขาก็จะยิ่งลบใช่ไหมพอเขายิ่งลบปุ๊บสิ่งเหล่านี้เขาก็จะกระหน่ำซ้ำเติมทวงดอกเบี้ยคืออะไรมันไม่มีอะไรหรอกค่ะนะพูดไปนะก็มันก็เป็นเรื่องของวาระกำลังบุญดวงของคนเวลาที่ดีอะค่ะเวลาที่ถึงจุดที่ค่อยๆดีหรือดีขึ้นมากๆเราจะไม่รู้สึกหรอกว่าดวงเราดีเราไม่รู้สึกเลยว่าดวงเราดีเวลาที่ดวงเราดีเราจะไม่รู้สึกว่าดวงเราดีเพราะเราแบบทำอะไรมันก็มีความราบรื่นคล่องมีความสุขอะไรแบบเนี้ยแต่เวลาที่ดวงเราไม่ดีเราก็จะโทษว่าดวงมันไม่ดีจริงๆแล้วช่วงนั้นไม่ใช่ดวงไม่ดีมันเป็นช่วงที่เราไม่ควรลงทุนมันเป็นช่วงที่เราอะไม่ควรทำอะไรใหม่ๆเราอาจจะต้องแบบระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินจะต้องประหยัดหน่อยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้เราก็จะได้วางเขาเรียกว่าอะไรรับมือไปได้ทันแต่สิ่งเหล่านี้แหละที่พอถึงเวลาปุ๊บเขาจะทวงจากอะไรเขาก็จะทวงจากวาระบุญของเราช่วงที่ดวงดีเราไม่รู้สึก
เพราะว่าวาระบุญของเรามันเยอะเขาก็จะได้รับบุญกุศลต่างๆหรืออะไรที่แล้วแต่มันไม่รู้สึกแต่เมื่อไหร่ที่ดวงเราตกดวงเราไม่ดีสิ่งเหล่านี้เขาก็จะมาทวงเพราะอะไรเพราะเราไม่มีกำลังให้เขาเหมือนเราไม่มีเงินให้เจ้าหนี้อ่ะแต่เรามองไม่เห็นนะอันนี้ดูเหมือนจะได้ทำไมมันไม่ได้วะทำไมอันนี้ดูแบบปกติก็รักกันดีทำไมอยู่ดีต้องทะเลาะกันเพราะเงินมันน้อยไงคุยกันไม่รู้เรื่องก็ทะเลาะกันมันก็เป็นแบบนี้ค่ะแล้วเจอเคสแบบนี้พอสมควรนะในยุคปัจจุบันที่มันน่ากลัวก็คือไม่น้อยนะที่จะเจอเคสแบบนี้ไม่น้อยจริงๆนะเราต้องมานั่งตามแก้กันมันแก้ไม่ได้นะคะมันแก้ไม่ได้นะใครทำคนนั้นต้องแก้หมอคนไหนทำก็ต้องหมอคนนั้นแก้แต่เขาไม่แก้ให้หรอกเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็อยากให้เรากลับไปหาเขาเพื่อที่เขาจะได้เงินเหมือนเดิมแต่ถ้าหากว่าจะแก้จริงๆสุดท้ายก็บารมีพระพุทธเจ้าค่ะอันเนี้ยช่วยได้แต่ใช้เวลาสิ่งที่นัทอยากจะฝากเอาไว้ก็คือว่ามันไม่มีทางลัดนะถ้าอยากขึ้นทางด่วนยังต้องจ่ายเงินเลยฉะนั้นทางลัดอ่ะก็ต้องแลกนะแล้วเวลาพวกนี้เขาเอาเนี่ยเขาเอาหนักนะคะใครฟังแล้วแบบมันดูเวอร์ก็คิดว่าเป็นนิทานแล้วกันเนาะจริงเราต้องเลี้ยงเขาก่อนนะนับไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะมันเป็นเรื่องที่นัทก็ไม่ได้อยากที่จะไปยุ่งหรืออะไรแต่ว่าอันเนี้ยก็ต้องพูดเพราะว่าดวงเปลี่ยนคนดวงมันไม่ได้มีอะไรเลยแต่เราอะไปทำให้มันมีเพราะเรากลัวกลายเป็นว่าสุดท้ายกระหน่ำซัมเมอร์เซลตอนดีก็ดีแต่ตอนที่มันไม่ดีตอนที่มันเริ่มตกอะมันเริ่มกระหน่ำเข้ามามันก็เลยทำให้สิ่งต่างๆมันเราก็เลยมองว่าแบบโหทำไมเคาะซ้ำกรรมซัดเคาะไม่ได้ซ้ำกรรมไม่ได้ซัดเรานั่นแหละเป็นผู้เปิดทางให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมาหาเราเองเพราะเราอะใจอ่อนเกินไปเรากลัวแล้วเราเชื่ออะไรง่ายๆฉะนั้นนัดฝากไว้เลยนะคะว่าของฟรีบนโลกนี้ไม่มีทุกอย่างต้องแลกคนที่เขารวยได้ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้วันที่เขาเหนื่อยวันที่เขาแบบล้มอ่ะมีใครเห็นเขาไหมล่ะไม่มีวันที่เขาไม่เหลือเงินน่ะเขาพูดอะไรอ่ะเราฟังเขาไหมล่ะสงครามส่งด่วนไงเห็นไหมตอนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมีใครมองไหมไม่มีเลยนะแต่พอประสบความสำเร็จแล้วอ่ะพอมีมากขึ้นเป็นยูนิคอร์นเป็นไงเหมือนกันค่ะฉะนั้นเวลาใครล้มอย่าไปข้ามตัวเราถ้าวันนี้เราแบบเราล้มก็อย่าโทษตัวเองนะอย่าไปด้อยค่าตัวเองทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ล้มเราจะไม่รู้รสชาติของคำว่าไม่มีมันเป็นอย่างไรถ้าเราไม่ล้มเราจะไม่เคยรู้เลยว่าการที่เราอ่ะมีอ่ะมันมีคุณค่าแค่ไหนเราจะได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีในปัจจุบันถ้าหากว่าเราเห็นคุณค่าที่เรามีในปัจจุบันได้มันจะทำให้เวลาที่เรามีอ่ะเราจะไม่หลงนัดเห็นนัดเจอคนเยอะค่ะหลากหลายอาชีพหลากหลายฐานะแต่เชื่อนัดไหมบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกแต่สิ่งที่มันแน่นอนคือเราต้องเจ็บป่วยเราต้องพัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราต้องตายอันนี้มันเป็นเรื่องปกติฉะนั้นน่ะเงินน่ะมันเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตแต่อยากให้พวกเราลองถามตัวเองว่าวันนี้เงินเป็นทุกอย่างของชีวิตเราหรือเปล่าเปิดมาเจอพอดีกำลังเศร้าไม่รู้จะเศร้าหนักกว่าเดิมหรือเปล่าใครมีคำถามนัดมาได้นะคะอย่าให้นัดคุยคนเดียวนะสิ่งที่วันนี้ที่นัดรับรู้พลังงานของทุกคนได้มันเป็นเรื่องของความเครียดเป็นเรื่องของความที่เงินมันไม่พอแล้วกำลังใจเราก็น้อยฉะนั้นค่อยๆเห็นคุณค่าในวันนี้นะใครจะพูดอะไรใครจะเหยียบย่ำเราใครจะซ้ำเติมเราใครมันจะอะไรกับเราโดยเฉพาะคนที่เรารักโดยเฉพาะคนในครอบครัวเราโดยเฉพาะเพื่อนเราใครก็ได้ที่เขาอยู่แล้วเขาทำร้ายจิตใจเราถ้าเขาไม่ใช่คนสำคัญของเราถ้าเราไม่ได้รักเขาอะสิ่งต่างๆที่เขาพูดกับเรามามันจะไม่สะเทือนมาถึงใจเราเลยแต่บังเอิญว่าเขามีอิทธิพลกับชีวิตของเรามันเลยทำให้เรารู้สึกฉะนั้นวันนี้ใครจะดูถูกเราก็ได้แต่เราอย่าดูถูกตัวเองนะ
คนที่ฟังนัดหมอใจเป็นคนที่เปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองได้เป็นคนที่เปลี่ยนดวงได้คนที่ฟังนัดหมอใจเป็นคนที่พัฒนาได้และไม่ได้พูดให้รู้สึกดีไม่ใช่นะแต่นัดอธิษฐานไว้แบบนั้นจะพูดอีกครั้งนัดก็พูดเหมือนเดิมแบบเนี้ยนัดพูดแบบเนี้ยมา4 ปีแต่นัดอยากจะบอกอย่างหนึ่งให้พวกเราได้ตระหนักเอาไว้ว่าคนเราอ่ะมันมีความพอของแต่ละคนไม่เท่ากันความพอในที่เนี้ยมันคือความพอดีของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่บังเอิญว่าเราอยู่บนโลกของวัตถุนิยมปัจจุบันเราอยู่ในโลกของวัตถุนิยมคนให้คุณค่าผ่านเงินคนให้คุณค่าผ่านสิ่งของที่เราใช้คนวัดกันที่ฐานะหน้าตาทางสังคมมันจึงทำให้เกิดความไม่พอในการใช้ชีวิตฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้ว่าดวงชะตาของเราอะชีวิตของเราอะมันทำได้แค่ไหนแล้วถ้าเรายอมรับมันได้แม่งโคตรมีความสุขวันนี้นัดได้ฟังคลิปหนึ่งเขาพูดดีมากเลยนัดจำไม่ได้นะว่าท่านชื่ออะไรท่านเป็นคุณหมอท่านหนึ่งเขาบอกว่าเชื่อไหมว่าในปัจจุบันน่ะพวกเราอะหาเงินขยันหาเงินมาขยันหาเงินต้องหาเงินมาเพื่อรักษาตัวเองขยันหาเงินมาเพื่อใครมีลูกต้องส่งลูกเรียนในโรงเรียนที่คิดว่าดีต่อให้แพงแค่ไหนจะพยายามทำให้ดีที่สุดเราเนี่ยหาเงินมาเพื่อที่เราจะซื้อบ้านซื้อรถดูแลครอบครัวแล้วคิดว่ามันจะต้องดีแต่เราลืมคิดไปว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราหาเงินมาเพื่อเราจะต้องจ่ายทั้งหมดเลยนะเราลืมฟังไปเราลืมฟังตัวเองไปว่าเราหาเงินมาเนี่ยเราต้องหามาเพื่อจ่ายทั้งหมดเลยนะแต่เวลาที่เราได้เงินมาเราจะคิดว่ามันไม่พอมันเลยทำให้มันบีบคั้นในหัวใจเวลาได้เงินมาเราก็จ่ายเวลาเราได้เงินมาเราก็จ่ายมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่พอสารตั้งต้นของเราตั้งแต่แรกค่ะเราลืมไปว่าสารตั้งต้นของเราตั้งแต่แรกคือเราหาเงินมาเพื่อใช้จ่ายแต่พอเราได้เงินมาปุ๊บเราอยากจะมีเก็บอะเราอยากจะมีให้มันมีเท่านี้ในสิ่งที่เราตั้งใจอะแต่มันไม่ได้แต่เราลืมไปค่ะว่าเราหาเงินมาเพื่อจ่ายทุกคนพอมองเห็นภาพไหมลองถามตัวเองว่าวันนี้เราหาเงินมาเพื่อตอบนั้นหน่อยนะตอบนั้นหน่อยนะเราหาเงินมาเพื่ออะไรตอบนั้นมาหน่อยไม่ผิดนะไม่ผิดเลยนะคะทุกคำตอบถูกหมดทุกข้อแต่อยากให้พวกเราตอบเพื่ออะไรเพื่อคุยกับตัวเองก่อนคุยกับตัวเองในการพิมพ์มาเนี่ยพิมพ์มาบอกนัดเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุยกับนัดนะแต่เรากำลังคุยกับตัวเราผ่านระบบประสาทผ่านระบบของการรับรู้สายตารับรู้ประสาทมันจะทำงานประมวลผลมันจะคิดแล้วก็มือมันคือการสัมผัส3อย่างค่ะความรู้สึก head heart hand มันจะคุยกันนั่นน่ะมันจะทำให้เรารู้สึกตัวพี่มาบอกนั่นหน่อยเราหาเงินมาเพื่อซื้อ iPhone ค่ะ iPhone กำลังจะออกมาแล้วค่ะไม่ผิดมันมีนะเพื่อผ่อนรถค่ะเพื่อซื้อรถเพื่อซื้อบ้านค่ะเพื่อมาดูแลแม่เห็นไหมเอามาดูแลครอบครัวเราหาเงินมาเพื่อหาเงินมาใช้หนี้เยี่ยมมากเพื่อความสบายใจหาเงินใช้หนี้ค่ะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเก่งมากค่ะเพื่อความสุขความสบายใจเพื่อครอบครัวให้มีความสุขเก่งมากค่ะใช้จ่ายค่ะแต่จ่ายมากไปน่ารักมากหาเงินมาเพื่อบำรุงความสุขที่ต้องใช้เงินค่ะเยี่ยมมากค่ะเพื่อกินอร่อยกับเลี้ยงแมวค่ะเยี่ยมมากค่ะเห็นไหมเพื่อลูกค่ะเก่งมากค่ะไม่ผิดเลยทุกคนอย่าให้พิมพ์มานะคะเรากำลังคุยกับตัวเองนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าวันนี้ทุกคนที่เข้ามาฟังนะอย่างน้อยๆเราเปลี่ยนดวงเราได้นะคือเราเปลี่ยนการกระทำเชื่อนะเถอะพิสูจน์ไม่ได้ให้เชื่อในสิ่งที่พูดให้พิสูจน์ให้เราตอบคำถามคุยกับตัวเองแล้วลองคิดตามคิดต่างจากนัดก็ได้ไม่ผิดเลยนะคะพิมพ์มาได้นะ
หาเงินเพื่อสนองกิเลสตัวเองเปย์ตัวเองและครอบครัวเก่งมากค่ะเพื่อเก็บไว้คุณลินบอกว่าเพื่อเก็บไว้แล้วคุณลินได้เก็บไหมหาเงินมาแล้วได้เก็บไหมแล้วมีความสุขไหมเราหาเงินมาแล้วเราเก็บอย่างเดียวไหมเราต้องใช้ไหมในความเป็นจริงคือเราใช้ชีวิตเราต้องจ่ายเงินเนาะใช่ไหมฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พวกเราหาเงินมาได้แล้วเราจะรู้สึกว่าโหยแม่งโคตรเหนื่อยจังเลยอะทำไมมันบีบคั้นขนาดนั้นเพราะเราหาเงินเพื่อใช้จ่ายเราลืมไปฉะนั้นถ้าเรายอมรับตรงนี้ได้ยอมรับก่อนเราหาเงินมาเพื่ออะไรแล้วเรายอมรับก่อนแล้วเวลาที่มันมีเงินเข้ามาแล้วเราจ่ายออกไปโอ้ขอบคุณนะที่เรามีจ่ายต่อให้แม่งยังจ่ายไม่ครบยังจ่ายไม่หมดทุกอันไม่เป็นไรแต่วันนี้เรามีจ่ายค่าเนี้ยเราจ่ายโอ้เราได้ซื้ออันนี้ต่อให้เงินเราจะเหลือน้อยมากก็ตามต่อให้มันจะไม่พอจนถึงสิ้นเดือนอะแต่วันนี้เราได้จ่ายอันเนี้ยโอ้ขอบคุณนะที่เราอะมีเงินก้อนนี้เข้ามาให้เราจ่ายเก่งมากแล้วก็ตัดชุบเอาเวลาไปทำงานเอาเวลาไปทำงานลงมือทำแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดแบบนี้ล่ะโอ้ยทำยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนจะต้องจ่ายค่านี่แหละแต่ตอนเนี้ยวันที่13ยังมีเวลาอีกเท่าไหร่17วันเราลืมไปหรือเปล่าว่าเรามีเวลาอีก17วันทำให้มันดีที่สุดในทุกๆวันได้ไหมสิ้นเดือนเป็นเรื่องของมันสิ้นเดือนเป็นเรื่องของวันที่สิ้นเดือน30เรื่องของวันที่30ดูปฏิทินวันนี้วันที่13เฮ้ยยังมีเวลา17วันอะไรที่มันทำให้เราได้เงินมากขึ้นทำมันได้ไหมถ้าเราคิดสั้นๆแบบนี้ดูบ้างอะไรไม่เคยทำลองอะไรที่ไม่เคยเรียนรู้ซะและกล้าพูดค่ะว่าในยุคนี้ทำเหมือนเดิมอยู่ไม่ได้เมื่อกี้นัดอยากตอบมากเลยค่ะที่ปักให้นัดแต่นัดมัวแต่พูดอยู่เดี๋ยวนัดขอไปตอบหน่อยได้ไหมนัดไม่แน่ใจว่าถ้ารู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งดีมากเลยอยากหาเงินแต่ไม่มีเวลาไปหาเงินเลี้ยงลูกเองเศร้าจังอยากหาเงินเพื่อเลี้ยงลูกทั้ง3คนค่ะทำ affiliate เลยค่ะนัดแต่สนับสนุนทุกคนที่พวกเราเข้ามาดูนัดหมอใจกันนะพวกเรามีหน้าร้านนะอย่าคิดว่านี่คือ TikTok เป็นช่องส่วนตัวของฉันลองเปลี่ยนใหม่นี่คือร้านของฉันลองคิดแบบนี้ได้ไหมลองคิดแบบนี้ได้ไหมคะนี่คือหน้าร้านของฉันลองคิดแบบนี้ดูเดี๋ยวนะพูดต่อเวลาจิตรู้สึกหนักควรแก้ยังไงดีคะคุณเหน่งใช่ไหมคะนัดอ่านชื่อถูกไหมถ้านัดอ่านชื่อผิดบอกนัดหน่อยนะถ้าจิตรู้สึกหนักควรแก้ยังไงเมื่อกี้คำถามนี้มันมาสักพักแล้วนะนัดถามกลับได้ไหมคะว่าตอนนี้คุณเหน่งรู้สึกหนักหรือรู้สึกเบาตอนนี้นะเอาตอนนี้นะไม่เอาก่อนหน้านี้นะตอนนี้รู้สึกหนักหรือรู้สึกเบาเอาตอนนี้นะรู้สึกหนักหรือรู้สึกเบาตอนนี้เบาค่ะเก่งมากค่ะมีใครที่นัดฟังนะตอนแรกๆเรารู้สึกหนักบ้างแล้วตอนนี้รู้สึกเบาขึ้นบ้างมีใครเป็นแบบนี้บ้างให้พิมพ์คำว่าเบาให้หน่อยตอนที่ฟังนัดแรกๆเรารู้สึกหนักมันเครียดมันหนักมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้รู้สึกเบามีใครเป็นแบบนี้ให้พิมพ์เบาถ้าใครยังรู้สึกหนักให้พิมพ์คำว่าหนักค่ะพิมพ์บอกนั้นหน่อยพิมพ์บอกนั้นหน่อยนะพิมพ์บอกนั้นหน่อยใครฟังให้พิมพ์นะใครพิมพ์ใครได้นะจริงๆมันเป็นเรื่องของเรามันไม่ใช่เรื่องของนัดแต่นัดเป็นเพียงแค่คนที่ทำหน้าที่นัดหมอใจให้ทุกคนใครหนักพิมพ์หนักเลยนะคะน่าจะได้รู้ใครหนักพิมพ์หนักแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแล้วก็เราไม่ต้องเชื่อคนอื่นนะเราไม่ต้องเชื่อใครเราฟังแค่ความรู้สึกตัวเองแล้วทุกครั้งที่ถามอะไรความรู้สึกแรกคืออะไรให้ตอบความรู้สึกนั้นโอเคไหมหนูเพิ่งมาโอเคได้จุกรูเพิ่งเข้ามาใช่ไหมใครเพิ่งเข้ามาลองฟังไปก่อนนะแล้วก็ฟังนัดถามอะไรตอบมาในสิ่งที่เรารู้สึกเลยในสิ่งที่เรารู้สึกเอาความรู้สึกแรก
ทำไมเราถึงเบาสำหรับคนที่ตอบว่าเบาตอนแรกหนักแล้วตอนนี้เบาเพราะอะไร เพราะนัดชวนทุกคนลองเรียนรู้การที่คุยกับตัวเองแบบเมื่อกี้ที่เราถามคำถามทุกคนนั่นแหละพอเราถามคำถามกับตัวเราโดยไม่มีคำว่าผิดหรือถูกลองคุยกับตัวเองแบบสั้นๆไม่ต้องคิดอะไรมากถามอะไรตอบแบบนั้นแล้วคุยกับความรู้สึกของเราจริงๆที่ไม่ได้คุยกับสมองนะไม่ได้คุยกับความกังวลคุยกับความรู้สึกของเรามันจะมีอยู่2 ส่วนนะคะมันจะมีอยู่2 ส่วนด้วยกันส่วนแรกมันเป็นเรื่องนี้สิ่งที่พวกเราเป็นกันนะแล้วเนี่ยคือพื้นฐานของนัดหมอใจสิ่งที่นัดทำคือนัดกำลังทำให้พวกเราอะอันนี้คือหัวใจโหสีฟ้าเลยเอาไหมอันนี้คือหัวใจของเราความรู้สึกของเราอันนี้คือหัวใจชึบอันนี้คือความรู้สึกและตรงนี้ค่ะสีอะไรดีสีม่วงทุกคนจะดูออกไหมอ่ะทุกคนจะดูออกไหมเห็นไหมมันใกล้เคียงกันมากเลยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้มันคือรอยหยักในสมองบางคนอยากมากอยากน้อยก็แล้วแต่การคิดพิจารณาของพวกเรานะคะอยากมากอยากน้อยก็แล้วแต่เห็นไหมคล้ายกันไหมอันนี้คือสมองนะถ้าใครแบบอุ๊ยอันนี้มันคืออะไรวะสมองอันนี้คือสมองมันคือส่วนที่สมองระบบประสาทค่ะส่วนอันนี้คือความรู้สึกเราจะแยกแบบนี้นะอันนี้คือความรู้สึกแล้วก็อีกอันนึงคือตรงนี้คือจิตค่ะอีกอันนึงค่ะแล้วไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นอันนี้หรือเปล่าถ้าใช้สีนี้จุดตรงนี้เห็นไหมน่าใช้สีนี้ดีกว่าสีอันนี้ดีกว่าทุกคนเห็นอันนี้ไหมอันนี้คือจุดกลายเป็นสีน้ำตาลเลยอะจุดอันนี้คือจิตของเราค่ะถ้าคนอาจจะงงว่าแล้วจิตของเราคืออะไรจิตของเราคือจิตของเราจิตของเราที่มันเป็นอันเนี้ยแล้วจิตของเราคืออันเนี้ยคือของเราและอันนี้คือสารตั้งต้นของทั้งหมดจิตของเราคือของเราไม่ว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติจิตของเราคือของเราแต่บังเอิญว่าทุกคนลองดูภาพนี้นะอันเนี้ยนะไอ้2 อันนี้นะมันบวกกันแล้วมันกลายเป็นอันนี้นี่มันบวกกันแล้วกลายเป็นอันนี้กลายเป็นเราแบบนี้ความรู้สึกอยู่ในหัวใจเหตุผลสมองของเราอันนี้คือเหตุผลบังเอิญว่าไอ้เหตุผลเนี้ยมีระบบประสาทอันนี้คือระบบประสาทนะทุกคนและไอ้ความรู้สึกเนี้ยนะมันก็จะไปกระตุ้นระบบประสาทให้ทำงานทุกคนงงไหมความรู้สึกเนี้ยมันจะไปกระตุ้นระบบประสาทให้ทำงานและไอ้ระบบประสาทพอมันทำงานปุ๊บมันกลัวมันก็จะสั่งให้เราอะคิดพูดทำในสิ่งที่ทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเรารู้สึกปลอดภัยกลับมาที่ตรงนี้กลับมาที่ไอ้มนุษย์เนี่ยแต่จิตของเราอยู่ข้างล่างจิตของเราอยู่ข้างล่างคราวนี้จิตของเรามันมาได้ยังไงใช่ไหมจิตของเรามันคือตัวนี้ค่ะทุกคนจิตของเราอ่ะมันเข้ามาอยู่ในนี้เราก็เลยกลายเป็นคนแต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นหมาสมมุติว่านี่คือหมาทุกคนสมมุติว่านี่คือหมาห้งสมมุตินี่คือหมาแล้วเรารักหมามากเลยเรารักแล้วบังเอิญเราแบบจิตเราไปผูกกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะเกลียดมากเลยแล้วตีหมาจนตายแล้วสุดท้ายจิตสุดท้ายก่อนตายรู้สึกถึงการกระทำนั้นว่าโอ้ไม่น่าทำเลยแล้วก็กลายเป็นว่าระลึกได้ว่าโอ้เนี่ยเราเคยตีหมาตายนะเกิดการจิตสุดท้ายเขาก็กลายมาเป็นหมาคิดอะไรไปแบบนั้นจิตเขาก็ไปอยู่ในร่างของหมาแต่จิตเขาไม่ได้ไปไหนจิตเขาก็ยังอยู่ตรงจิตของเขาเนี่ยแหละจิตเขาก็คือจะบอกว่าคนมันเป็นเพียงแค่ภาชนะเท่านั้น
อันนี้เริ่มลึกเกินไปหรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเข้าใจเรื่องนี้ได้จะเข้าใจทั้งหมดคนก็ดีหมาก็ดีแมวก็ดีมดก็ดีก็มีดวงจิตและไอ้ดวงจิตเนี้ยมันไม่ได้หายไปไหนมันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่เงี้ยแหละค่ะเป็นภพเป็นล้านชาติอะไรก็ว่ากันไปอสงไขยอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็สะสมการกระทำทั้งหมดที่ฟังดีๆนะจิตตัวเนี้ยเป็นจิตตัวแค่นี้เองแต่มันรับรู้ได้แต่สิ่งที่มันสะสมคือสะสมไอ้เนี่ยไอ้ภาชนะเนี่ยไอ้ที่เราเกิดเป็นมนุษย์ไอ้ที่เราเกิดเป็นหมาไอ้ที่เราเกิดเป็นมนุษย์หลายๆชาติเนี่ยใช้ความรู้สึกใช้สมองในการคิดพิจารณาแล้วก็สุดท้ายก็ส่งมาไปที่การกระทำอันเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลทุกๆการกระทำคนที่ได้รับคือจิตตัวเนี้ยมันจะรับรู้แล้วผลจากการกระทำทั้งหมดมันจะผูกเข้ามาในจิตตัวนี้เกิดเป็นเรื่องราวไม่ว่าจะไปเกิดชาติภพไหนมันก็จะตามติดไปด้วยเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมพอเข้าใจเรื่องนี้ไหมพอเข้าใจไหมพอเก็ตไหมสิ่งที่เรารู้สึกเมื่อกี้สิ่งที่เรากลัวในระบบประสาทส่งผลทำให้เราเครียดทำให้ใจเราหนักเพราะเรากลัวที่เรากำลังคุยกันเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของอีภาชนะเนี่ยตอนนี้เราเป็นมนุษย์เนาะเราเป็นคนภาชนะเราคือคนอีภาชนะเนี่ยมันรับอยู่นะแต่ถ้าเมื่อไหร่อีร่างกายเนี้ยมันตายนะทุกการกระทำไอ้ที่ร่างกายเนี้ยมันทำจิตดวงเนี้ยเขาอะรับรู้ทั้งหมดนะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ได้ทั้งหมดทั้งมวลไอ้ที่เรารู้สึกทั้งหมดทั้งมวลไอ้ที่เรากังวลแม่งไม่มีอะไรเลยนะมันมีสิตรงที่มันทำให้เราอะไม่สบายร่างกายเนี้ยมันเครียดมันกังวลเนี่ยแล้วเราจะอยู่ยังไงอะอยู่ได้ค่ะถ้าเรารู้ตัวที่ทุกคนเบากันน่ะเพราะทุกคนรู้ตัวว่าเราอะรู้สึกอะไรที่ทุกคนเบากันน่ะเพราะทุกคนรู้ตัวว่าเราคิดอะไรอยู่บังเอิญว่าเวลาเราใช้ชีวิตจริงๆอะพวกเราอะไม่รู้ตัวพวกเราก็จะโฟกัสแค่ว่าพวกเราก็จะโฟกัสกันแค่ว่าเนี่ยฉันน่ะทุกข์นะฉันน่ะกังวลนะเนี่ยฉันไม่พอนะมันก็จะโฟกัสแค่นี้โฟกัสแค่ตัวเรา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 กับปัญหาที่มันเกิดแต่จริงๆแล้วเรากำลังถูกหลอกจากระบบประสาทเรากำลังถูกหลอกจากกลไกในร่างกายว่าถ้ามีปัญหาเราจะต้องแก้ระบบประสาทตัวนี้นะทุกคนไอ้สมองตัวนี้นะสำคัญมากนะมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเขารู้สึกไม่ปลอดภัยฉะนั้นไอ้ที่พวกเราปวดหัวเป็นไมเกรนไอ้ที่พวกเราเครียดไอ้ที่เราหนักในหัวใจเพราะร่างกายเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงหนักเอาออกก่อนไม่เห็นคอมเมนต์เลย ยากไปไหมคะทุกคนยากไปไหมแล้วถ้าจิตสุดท้ายเราหิวน้ำแล้วครับเราจะไปไหน เป็นคำถามที่ดีมากเลยอะขอบคุณมากเลยนะคะคำถามเนี้ยถ้าจิตสุดท้ายเราหิวน้ำแล้วเราจะไปไหนเกิดมาในชีวิตนี้นะยังไม่เคยมีใครถามคำถามนี้ยังไม่เคยเจอใครถามคำถามนี้เลยนะไปวัดก็ไม่เคยมีใครถามคำถามนี้ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากๆเพราะส่วนใหญ่อะคนที่เขาจิตสุดท้ายมันไม่หิวน้ำไงนัดพูดในฐานะที่นัดเคยตายมาก่อนเนาะแล้วก็มีโอกาสได้ฟื้นกลับขึ้นมาอย่าใช้คำว่าตายใช้คำว่าหยุดหายใจไป3 นาทีจิตสุดท้ายที่นัดเคยสัมผัสนะนัดคำถามนี้นะพูดตรงๆเกินปัญญาของนัดเหมือนกันถ้านัดตอบแล้วมันไม่ถูกเดี๋ยวจะชวนกันลงนรกไปแทน อันนี้ดีมากเลยนะเดี๋ยวนัดจะไปถามครูบาอาจารย์นัดนะถ้าจิตสุดท้ายหิวน้ำแล้วจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยอันนี้ดีจริงดีจริงแต่ถ้านัดตอบนะถ้านัดตอบในมุมของนัดจากประสบการณ์ที่นัดเคยเส้นเลือดในสมองแตก
แล้วแล้วนัดหยุดหายใจไป3 นาที คือจิตสุดท้ายของคนเนี่ยมันทรมานอยู่นะเวลาที่ร่างกายมันแปรปรวนเวลาที่ร่างกายมันแปรปรวนนะคะคือมันไม่หิวน้ำจากประสบการณ์นะนัดก็เลยตอบไม่ได้หรอกว่าถ้าจิตสุดท้ายเราอยากกินน้ำแล้วเราจะไปเป็นอะไรอันนี้นัดตอบไม่ได้เพราะจากประสบการณ์ที่นัดเคยประสบมาจิตสุดท้ายของคนมันไม่หิวน้ำมันมีแต่คำว่าทรมานเวลาธาตุไฟมันแตกเลือดธาตุไฟแตกคือเลือดมันจะออกจากทวารตา2 ข้างหู2 ข้างแล้วก็นัดพูดไม่ได้เนาะที่เป็นทวารใช่ไหมพูดไม่ได้เนาะคือตรงไหนที่มันมีรูออกมานั่นเลือดก็จะออกตรงนั้นความทุกข์ทรมานจากร่างกายที่มันไม่สัมพันธ์กันแล้วมันทำให้หัวใจหยุดเต้นมันทรมานมากนะมันทรมานจริงๆนะทุกคนมันเหมือนคนมันจะระเบิดมันเหมือนตัวเรามันจะระเบิดมันเป็นแบบนั้นเลยฉะนั้นนั้นไม่เคยหิวน้ำนั้นเลยตอบอันนี้ไม่ได้แต่สิ่งที่รับรู้ได้ก็คือจิตของเรามันจะเหมือนแฟลชแบ็กกลับไปว่าเฮ้ยมันกำลังจะตายแล้วว่ะมันเป็นแบบเนี้ยความรู้สึกที่มันเกิดแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนไม่มีสติก็จะรู้สึกกลัวแล้วก็รู้สึกทุรนทุรายจะคิดอะไรไม่ออกแต่ถ้าหากว่าเป็นดวงจิตที่มีการฝึกคนสมัยโบราณเนาะใครพ่อแม่เลี้ยงใครปู่ย่าตายายเลี้ยงจะบอกให้ท่องพุทโธพุทโธอะไรเงี้ยนัดเองเนี่ยปู่นัดย่านัดจะสอนให้นัดท่องพุทโธพุทโธก่อนนอนทุกคืนอันนี้ส่งตรงที่ผู้หลักผู้ใหญ่สอนแบบนั้นจิตสุดท้ายที่มันทรมานมากๆพอเรากำลังจะตายนะสิ่งที่นัดทำนั่นคือขอขมาพ่อแม่ขอขมาครูบาอาจารย์ขอขมาในจิตใจของเราถ้าเราตายขอให้เราแบบแล้วนัดก็พยายามภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆฉะนั้นถ้าจิตสุดท้ายเราอยากกินน้ำเนี่ยแล้วเราจะไปเป็นอะไรนัดตอบคำถามนี้ไม่ได้มันเกินปัญญานัดจริงๆแต่นัดตอบจากประสบการณ์ที่นัดเคยเจอด้วยตัวเองนะมันไม่หิวน้ำมันอยากหายใจไม่รู้ว่าได้คำตอบหรือเปล่า ไม่รู้ว่าได้คำตอบหรือเปล่าเราจำจิตสุดท้ายได้เหรอคะจิตสุดท้ายคำว่าจุติเนี่ยคำว่าจุติเนี่ยทุกคนเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมจุติไม่ได้แปลว่าเกิดนะทุกคนจุติแปลว่าตายนะจิตของเราจะจำได้ค่ะจิตของเราเนี่ยจะจำได้จิตสุดท้ายเนี่ยจะจำได้จิตสุดท้ายจะเป็นอารมณ์สุดท้ายของดวงจิตของเราที่แปรสภาพจากเราอยู่จากภาชนะเนี้ยแต่จิตของเราเนี่ยจะบอกว่าคนที่เขามีอภิญญาสมาบัติเขาฝึกร่างกายแต่เขาไม่ได้ฝึกกายเพื่อให้กายเขาเก่งไม่ใช่เขาฝึกร่างกายแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ฝึกกายเขาฝึกที่จิตตรงที่นัดจิ้มให้ทุกคนดูนั่นแหละอภิญญาสมาบัติสิ่งต่างๆเกิดจากจิตไม่ได้เกิดจากร่างกายไม่ได้เกิดจากสมองสิ่งที่นัดคุยกับทุกคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกซึ้งอยู่นะแล้วสิ่งที่นัดทำก็เป็นสิ่งที่ยากมากนัดหมอใจเนี่ยโหราศาสตร์พัฒนาจิตเนี่ยสิ่งที่นัดทำไม่ง่ายนะคะไม่ง่ายจริงๆนะแต่ทุกคนทำได้เพราะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วไม่งมงายด้วยมันพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ด้วยประสาทวิทยาพิสูจน์ได้ด้วยจิตวิทยาพิสูจน์ได้ด้วยพุทธศาสนามันพิสูจน์ได้จริงๆเพราะไอ้ตัวจิตเนี่ยแหละที่ต่างประเทศเขาก็เอาไปตั้งสมมติฐานแล้วก็มีการทำวิจัยต่างๆจิตของคนเราเนี่ยมันจะจดจำถ้าพูดเรื่องผีขึ้นมาอยากรู้ไหมว่าทำไมผีถึงดุไม่ดุแตกต่างกันทำไมผีตัวนี้อาฆาตทำไมผีคนนี้ถึงแบบว่าอาฆาตแตกต่างกันอันนั้นแหละเรียกว่าจิตสุดท้ายหรืออารมณ์สุดท้ายถ้าจิตสุดท้ายของเขาเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาทุกข์ทรมานแล้วเขาแบบ
ยังไม่อยากที่จะไปอะแล้วจิตสุดท้ายเขาห่วงอะไรเขาเครียดแค้นอะไรหรือเขารู้สึกอะไรอะสภาวะการเปลี่ยนภพภูมิของเขาก็จะมีผลอันนี้เรื่องละเอียดมากนะคะแม่จะให้ไปในพูดแต่สิ่งที่มันเป็นแบบมองไม่เห็นก็พูดได้นะไม่ได้พูดไม่ได้แต่ว่าไม่ได้อยากให้คนติดแต่ถ้าคำถามไหนดีมากๆก็จะตอบให้เลยค่ะเคยวิญญาณออกจากร่างแล้วเห็นร่างตัวเองนอนอยู่อันนี้เรียกจิตหรือวิญญาณคะจริงๆอะถ้าตามหลักพุทธศาสนาวิญญาณไม่ใช่ตัวที่เราออกนะตัวที่เราออกนะคือจิตไม่ใช่วิญญาณค่ะขันธ์ห้าเนี่ยมันจะมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ตัวที่เราออกนะตัวที่ออกก็คือจิตอย่างที่นัดให้วาดให้ทุกคนดูไปค่ะว่าจิตเราอะจริงๆแล้วจิตเรามันไม่จิตเราเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนมันเป็นจุดนิดเดียวจริงๆนิดมากค่ะเล็กมากแต่จะมีความสว่างที่ไม่เท่ากันบางคนเนี่ยสีก็ไม่เหมือนกันมันอยู่ที่สภาวะอารมณ์ของเราคำว่าจิตเนี่ยมันคือจิตมันแปลเป็นอะไรไม่ได้เลยค่ะมันนึกถึงลูกไฟก็ได้นึกถึงอันนี้ก็ได้ทุกคนนึกถึงลูกไฟอะนึกถึงลูกไฟสักลูกหนึ่งนะแล้วข้างในมันจะมีแบบมีแกนสีเข้มๆอยู่แล้วข้างนอกมันจะเป็นแบบแล้วข้างนอกมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะเป็นเหมือนรัศมีออกมาซึ่งไอ้ลูกไฟจริงๆมันไม่ใช่ไฟหรอกมันเป็นแบบเป็นแสงแบบนี้แหละสีก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาวะอารมณ์ของเจ้าของจิตนั้นยิ่งใสมากจิตยิ่งบริสุทธิ์มากอารมณ์ยิ่งมีความบริสุทธิ์ในที่นี้คือไม่รักไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่เกลียดอยู่บนความเมตตาอยู่บนความเบาๆสบายๆคำว่าเบาๆสบายๆสำหรับนัทมันเป็นเรื่องของการที่เราไม่ยึดในอะไรแล้วก็ไม่กังวลแล้วก็คำว่าปล่อยวางอะเรายังปล่อยไม่ได้หรอกถ้าเรายังไม่เข้าใจฉะนั้นนัทถึงอธิบายเรื่องนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงน่าชอบมากเลยอะน่าชอบมากเลยคำถามเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าหิวน้ำจะไปเกิดเป็นอะไรน่าชอบมากเลยคำถามเนี้ยจริงๆน่าชอบมากน่าจะเป็นปลาไหมไม่ค่ะ ไม่ใช่ปลาแน่นอนแต่อันนี้คำถามนี้ดีมากดีจริงๆดีจริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆจริงใครมีคำถามอะไรส่งเข้ามาถามได้นะคะห้องเนี้ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกๆคำถามอ่ะมันมีคุณค่ามากๆจริงๆทุกๆคำถามมันมีคุณค่าทุกๆคำถามมันจะบอกสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราคิดมันจะบอกตัวตนภายในจิตใจของเราทุกการตั้งคำถามทำให้ชีวิตเปลี่ยนพี่กระต่ายมาเหรอดีใจจังเลยค่ะคือจะบอกว่าสำหรับคนในห้องเรานะถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันจะมีโอกาสอยู่2 อย่างใหญ่ๆที่นัทอยากให้พวกเราอะได้มองดูก่อนนะ1ถ้าเป็นเรื่องของการเงินอยากให้พวกเราอะมองว่าวันนี้เรากำลังได้โอกาสที่เรากำลังเรียนรู้ว่าทุกๆอย่างบนโลกใบนี้มันมีคุณค่าแม้กระทั่งเงินเพียงบาทเดียวถ้าเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เล็กน้อยได้เชื่อนะเถอะเราจะเป็นคนที่รวยได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเห็นคุณค่าแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีเงินนะแล้วเราไม่เห็นคุณค่ามันนะเราจะไม่สามารถรักษาเงินหรือเราไม่สามารถต่อยอดเงินนั้นให้อยู่กับเราได้อย่างที่เราต้องการเพราะเราไม่ได้เห็นคุณค่ามันเรามีเท่าไหร่เราก็จะใช้หมดเรามีเท่าไหร่เราก็จะแบบตามใจตัวเองแต่ถ้าเราเห็นคุณค่าเราจะรู้จักรักษาเราจะรู้จักต่อยอดฉะนั้นวันนี้ถ้าวันนี้ตัวเรารู้สึกว่าการเงินเรามีปัญหาอย่าคิดว่านี่คือปัญหาให้มองว่าเนี่ยคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้การเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีแม้เพียงเล็กน้อยแต่มันมีคุณค่ามากๆกับอย่างที่2ถ้าหากว่าใครที่ไม่สบายมีการเจ็บป่วยหรือพ่อแม่เราคนที่เรารักมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคเรื้อรังรุนแรงใดๆก็แล้วแต่รวมไปถึงถ้าเรากำลังป่วยอยู่ก็ตามนี่คือโอกาสที่เรากำลังเรียนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราอะมีลมหายใจที่จำกัดนะเฮ้ยเราตายได้นะ
มันจะทำให้เราเริ่มเห็นคุณค่าในการมีชีวิตอยู่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าการมีร่างกายที่แข็งแรงโคตรมีความสำคัญบังเอิญว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตในปัจจุบันเราจะไม่เห็นคุณค่าของร่างกายจากสถิติคนมาหานัดเพื่อดูดวงนะจะไม่ถามเรื่องสุขภาพถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ป่วยแล้วรักษาต้องผ่าตัดต้องอะไรที่มันเป็นโรคร้ายแรงแล้วอะแล้วมีผลกับการใช้ชีวิตถึงจะถามพวกเราลืมไปว่าร่างกายของคนเราอะมันเสื่อมได้นะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนเราก็ต้องรอคนบริจาคที่มันแมทกันแล้วเราก็ต้องเปลืองเงินมากๆเราลืมไปว่าร่างกายเราอะมีคุณค่ามากๆฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราป่วยให้เรานี่คือโอกาสแล้วนะโอกาสที่เราจะได้เห็นคุณค่าในชีวิตของเราเห็นคุณค่าในลมหายใจของเรามี4คำถามแล้วค่ะปักได้เลยนะคะตอนนี้ข้อความมันเด้งๆอะค่ะนัดอ่านไม่ทันเฮ้นัดไม่แน่ใจปักมาได้เลยนะคะนัดอ่านไม่ทัน คุณแม่เสียชีวิตด้วยความเจ็บปวดทรมานมากค่ะก่อนเสียท่านอยู่ที่โรงพยาบาลยาวนานเป็นปีๆไม่ได้กลับบ้านคนโบราณจะสอนให้พวกเราอะท่องพุทโธ มีประโยชน์มากนะทุกคนฉะนั้นวันนี้ใครเป็นพ่อแม่คนเนี่ยสอนลูกแบบนี้นะจากประสบการณ์โดยตรงที่นัดเจอเรื่องนี้มาวินาทีสุดท้ายของลมหายใจท่านเจ็บปวดทรมานจิตของท่านจะไปไหนคะนัดตอบไม่ได้ค่ะเพราะถึงแม้ว่าร่างกายอ่ะจะมีความเจ็บปวดแต่จิตที่ฝึกมาหรือจิตที่รู้ตัวแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเราไม่สามารถที่จะดูทางร่างกายได้ค่ะเราอาจจะดูได้จากสิ่งที่ท่านเป็นแต่เราไม่สามารถดูเข้าไปในจิตใจและความรู้สึกของท่านได้ค่ะเพราะบางครั้งร่างกายที่มันทรมานมากๆแต่จิตของท่านไม่ได้ท่านอาจจะปล่อยวางก็ได้นะน่าจะตอบแบบหลักวิทยาศาสตร์น่าจะยังไม่ใช้เซนส์ใดๆทั้งสิ้นนะแต่นัดตอบให้ทุกคนเห็นภาพแบบนี้ก่อนว่าจิตสุดท้ายของคนน่ะมันไม่ได้วัดกันที่ว่าร่างกายที่แสดงออกมาเป็นอย่างไรเพราะกำลังใจของคนน่ะมันมีพลังมากถ้าหากว่าท่านยอมรับแล้วท่านปล่อยวางท่านคิดว่าร่างกายเนี้ยมันไม่ใช่ของท่านท่านเคยฝึกแบบไหนมาท่านทำแบบไหนมาจนชินท่านก็จะคิดแบบนั้นจะเป็นแบบนั้นถ้าหากว่าท่านฝึกในเรื่องของท่านสวดมนต์บ่อยๆหรือท่านทำอะไรในการฝึกของท่านมาบ่อยๆจิตของท่านจะกลับไปรวมตัวกันตรงนั้นมันคือความเคยชินที่เรียกว่าฌานแต่สุดท้ายแล้วว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนแบบนี้ค่ะท่านไม่ให้พยากรณ์ว่าคนเนี้ยตายแล้วไปไหนเพราะท่านไม่อยากให้คนเสียกำลังใจพระพุทธศาสนาไม่เคยสอนว่าทำดีแล้วได้ดีไม่ใช่พระพุทธศาสนาไม่เคยสอนว่าทำดีแล้วจะไปในทางที่ดีไม่ใช่แต่ท่านสอนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วท่านสอนแบบนี้จิตสุดท้ายของคนไม่มีใครตอบได้ค่ะจะตอบได้ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นมีอภิญญาสมาบัติสามารถตามดวงจิตได้ในขณะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูได้ว่าจิตไปเสวยในที่ใดก็คือไปจุติตายจากความเป็นคนเนี่ยแล้วจิตไปที่ใดถึงจะตอบได้และถ้ารู้ท่านก็ไม่อนุญาตให้เราพูดเพราะถ้าหากว่าบุคคลนี้ทำความดีมาตลอดทั้งชีวิตเลยแต่ถ้าจิตสุดท้ายเขาเกิดไปนึกถึงสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีเอาไว้
จิตก็จะเศร้าหมองหรือในระหว่างนั้นน่ะคิดอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันทุกข์ทรมานแล้วก็คิดถึงบุญกุศลไม่ได้คิดถึงในความดีไม่ได้มันทุกข์ทรมานมากๆจิตสุดท้ายก็ตกนรกก่อนค่ะแต่ข่าวดีก็คือในนรกทำไมจะต้องมีท่านพญายมราชมีใครสงสัยไหมข่าวดีก็คือในนรกมีท่านพญายมราชคอยดูแลนี่คือข่าวดีค่ะข่าวนี้ก็คือว่า3 วัน 7 วันที่เราสวดกันนั้นน่ะเป็นช่วงที่จะรอพิจารณาหน้าที่ของท่านพญายมราชคือช่วยให้คนไม่ตกนรกนะฉะนั้นเนี่ยทำดีได้ดีค่ะทำชั่วย่อมได้ชั่วถ้าถามนัดว่าคุณแม่ไปไหนนัดตอบไม่ได้เพราะนัดไม่ได้ไปอยู่ในสถานที่ตรงนั้นแล้วนัดก็ไม่ได้ตามดวงจิตของท่านแล้วนัดก็ไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นแต่นัดตอบได้ว่าไม่ว่าดวงจิตของคุณแม่จะไปอยู่ในสถานที่ใดสุดท้ายแล้วจะต้องไปพิจารณาคดีที่นรกก่อนแต่ไม่ได้ตกนรกนะคะมันจะมีแบบนี้นะจะมีขุมนรกแล้วก่อนที่จะไปถึงแดนนรกอะค่ะจะมีอยู่ตรงกลางระหว่างโลกมนุษย์อันนี้มันเป็นภพภูมินะจะมีอยู่ตรงกลางระหว่างโลกมนุษย์นะแล้วก็ตรงแดนนรกซึ่งตรงแดนนรกจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปค่ะดวงจิตที่ออกจากร่างไปแล้วนะก็จะมีท่านที่จะต้องทำหน้าที่มาตามดวงจิตเนี่ยแล้วก็จะไปรอพิจารณาพอถึงคิวพิจารณาใช่ไหมคะท่านพญายมราชก็จะถามว่าอ้าวคุณชื่อนี้นะอยู่ที่นี่นะตอนมีชีวิตอยู่นะทำความดีอะไรมาบ้างถ้าดวงจิตนั้นนึกความดีได้แล้วก็ตอบว่าทำความดีอะไรมาบ้างท่านก็จะบอกอ้าวไปรับผลความดีไปเป็นเทวดาไปเกิดเป็นมนุษย์อะไรก็ว่ากันไปไม่ต้องตกนรกแต่ถ้าเกิดว่าดวงจิตนั้นน่ะคิดไม่ได้เลยไม่รู้สึกเลยจำอะไรไม่ได้เลยจำได้แต่เรื่องที่ทำความชั่วนึกไม่ออกแต่จำเรื่องที่ทำความชั่วได้ท่านก็จะถ้าเกิดจำไม่ได้ท่านก็จะดูว่าถ้าจำเรื่องอะไรท่านก็จะมีบัญชีค่ะพวกเรามีบัญชีนะจ๊ะทุกคนมีบัญชีไม่ต้องไปเปิดที่ธนาคารพวกเรามีบัญชีของตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นบัญชีความดีและบัญชีความชั่วที่บันทึกเอาไว้แล้วมันบันทึกจากอะไรจิตของเราเนี่ยแหละค่ะจิตของเราเนี่ยมันเก็บรวบรวมทุกอย่างคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านก็จะดูถ้าเกิดว่าท่านถามถึง3 ครั้งแล้วตอบไม่ได้จำไม่ได้ในความดีที่ทำท่านก็จะไปดูบัญชีแล้วคราวนี้ท่านก็จะพิจารณาแล้วล่ะว่าความดีกับความชั่วอันไหนที่มีมากกว่ากันถ้ามีความชั่วมากกว่าก็ต้องลงนรกแล้วท่านก็จะดูค่ะว่าจะต้องไปอยู่ในขุมไหนเพราะว่านรกก็มีหลายขุมและใน1ขุมก็จะมีอีก16ขุมย่อยๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจไปว่าเราจะตกนรกไหมพวกเราตกมาหมดแล้วค่ะก่อนที่พวกเราจะเกิดมาเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยทุกภพทุกชาติแล้วนรกพวกเราก็ตกมาแล้วไม่ใช่ว่าไม่เคยตกนะแต่เพียงแต่แค่ว่าวันนี้มันผ่านมาหลายภพหลายชาติเราจำไม่ได้ฉะนั้นมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่ไม่อยากทำความชั่วเลยไม่รู้มีใครเป็นหรือเปล่าไม่อยากทำความชั่วเลยกลัวตกนรกไม่ได้ถูกกล่อมมานะพ่อแม่ไม่ได้หลอกมาหรอกแต่ดวงจิตมันจำได้มันก็เลยกลัวมันไม่ใช่ความกลัวจากความเชื่อนะคะบางทีจิตมันจำได้ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติของคนแต่บางคนก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเขาผ่านมานานมากแล้วก็ลืมไปละความรักโลภกดหลงมันกินใจมากจนมันแบบไม่เป็นไรก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตายก่อนหรือว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะถึงก่อนกันน่ะนรกเป็นหน้าตาไปยังไงก็ไม่รู้แต่วันนี้ฉันขอมีความสุขก่อนได้ไหมมันก็มีคนแบบนี้เหมือนกันมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่แค่ว่าสุดท้ายแล้วของแบบเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่จะรู้สึกที่มันไม่เท่ากันรับดูดวงส่วนตัวไหมคะปิดดูดวงส่วนตัวออนไลน์ถาวรค่ะไม่รับค่ะยกเว้นถ้าจะรับดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวถ้าเปิดจะแจ้งให้ทราบนะคะดูดวงส่วนตัวรับดูดวงส่วนตัวแบบเจอตัวเท่านั้นค่ะ
นัดดูออนไลน์มา4 ปีแล้วค่ะตอนนี้ปิดดูดวงส่วนตัวทางออนไลน์นะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวออนไลน์ก็เดี๋ยวอาจจะมีเป็นแบบบางสัปดาห์ที่น่าจะเปิดดูดวงส่วนตัวให้ออนไลน์แบบนี้ก็ดูทางนี้ไปแล้วกันเนาะการบวชช่วยได้ไหมคะช่วยเรื่องอะไรเอ่ยการบวชใครบวชอะไรบวชพระบวชอะไรการบวชช่วยได้ไหมบวชอะไรไม่ใช่กล้วยบวชชีถ้ากล้วยบวชชีนี่ก็อิ่มเลยอร่อยด้วยบวชอะไรบวชได้ขมมะบวชพระบวชอะไร มันต้องถามว่าบวชไปเพื่ออะไรคำถามบวชไปเพื่ออะไรแต่การบวชได้ดีไหมดีค่ะการบวชคือการทำอะไรการบวชคือการฝึกใจค่ะการบวชคือการฝึกฝนตัวเองค่อยๆขัดเกลากิเลสของตัวเองนี่คือการบวชแต่ถ้าบวชเพื่อตามประเพณีอันนั้นแล้วแต่ผู้ที่บวชค่ะว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยทำบ้านให้เป็นวัดนะคะบวชอะไรก็ได้ค่ะพวกเราเนี่ยบวชใจก็ได้นะคะทำบ้านให้เป็นวัดก็ได้นะถ้าในที่สุดเราก็ต้องเปลี่ยนภาชนะไปเราจะฝึกจิตให้มั่นคงสงบไร้กังวลแบบไหนนอกจากนั่งสมาธิไหมคะจิตไม่เคยสงบได้ด้วยความมั่นคงค่ะจิตเราไม่มั่นคงนะคะจิตของพวกเราไม่มั่นคงนะจิตเราเหมือนลิงค่ะมันจะรู้สึกอยู่ตลอดเวลา คือการที่เราจะเปลี่ยนชนะการที่เราจะเปลี่ยนภาชนะมันเป็นเรื่องของพวกเราเปลี่ยนภาชนะอยู่แล้วเนาะแต่เพียงแต่แค่ว่าการที่เราจะฝึกจิตของเราอะเราฝึกให้รู้ตัวเราไม่ได้ฝึกจิตให้มันมั่นคงไม่ได้เพราะจิตมันจิตมันถ้าภาษาศัพท์พระพุทธศาสนาก็คือเคลื่อนแต่ถ้าภาษาคนปกติจิตเหมือนลิงอะค่ะมันเนี่ยเชื่อไหมทุกคนที่นั่งฟังนัดอยู่เนี่ยบางคนก็จะแบบจะไปคิดเรื่องนั้นให้มันเนี่ยหรือบางคนก็แบบหิวข้าวจังเลยมันก็จะมีความคิดแบบนี้คือจิตของเรามันไม่มีทางสงบถ้าเราไม่ได้ฝึกมันเราไม่ได้ฝึกจิตเพื่อให้มันนิ่งเราฝึกเพื่อให้เรารู้ตัวว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรเราคิดอะไรการนั่งสมาธิเป็นเพียงแค่หนึ่งในกิริยาทั้ง4ค่ะจริงๆแล้วเราสามารถนอนทำสมาธิก็ได้ยืนทำสมาธิก็ได้เดินทำสมาธิก็ได้นั่งสมาธิก็ได้เราทำได้ทั้งหมดค่ะแม้กระทั่งตอนนี้ที่นัดคุยกับทุกคนอยู่เราก็สามารถทำสมาธิได้สมาธิคือการจดจ่อนี่คือสมาธินั่งเฉยๆนิ่งเลยนิ่งมากแต่สมองเนี่ยนะคิดถึงเรื่องที่ไม่ดีคิดว่าเดี๋ยวจะไปอันนี้จะไปอันนั้นไม่เรียกว่าสมาธิสมาธิไม่ได้อยู่ที่อากัปกิริยาแต่มันอยู่ที่ว่าเรารู้ตัวเราจดจ่ออยู่กับอะไรฉะนั้นการฝึกจิตของเราการฝึกจิตเนี่ยคือการรู้ตัวค่ะทุกคนนิ่งไม่นิ่งไม่ใช่เรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราหน้าที่ของเราคือเรารู้ตัวไหมนั่นแหละเคลียร์ไหมคะฟังไปด้วยเรียนรู้ใจเบาขึ้นมากเลยน้ำตาจะไหลพี่จี๊บหนูเหนื่อยมากเลยค่ะช่วงนี้หายใจค่ะใครเหนื่อยให้หายใจนะเฮ้ยนั่นไม่ได้กวนประสาทนะพูดจริงๆนะทุกคนจริงๆนี่ยังเหนื่อยเลยเนี่ย ถ้าเราเหนื่อยเราต้องหายใจนะคือพวกเราโดนบีบคั้นใช่ไหมพอมันโดนบีบคั้นปุ๊บเราทำงานใช่ไหมเนี่ยที่นัดพูดเนี่ยนัดยังเหนื่อยเลยนะหายใจไม่ทันเพราะมันพูดเยอะเรานัดใช้สมองเยอะประมวลเยอะใช้ความรู้สึกเยอะว่าทุกคนรู้สึกอะไรมันเหนื่อยเหมือนกันนะเราก็ต้องหายใจนะสภาวะที่เราเหนื่อยคือสภาวะที่บางครั้งบางทีบางคนน่ะมันไม่ได้เหนื่อยกายแต่มันเหนื่อยใจพอมันเหนื่อยใจปุ๊บมันหายใจไม่ทันแม้กระทั่งร่างกายที่ไม่ได้ทำอะไรแต่มันเหนื่อยใจรู้ไหมว่าหัวใจของเรามันก็จะเต้นผิดจังหวะเวลาที่เราโมโหเวลาที่เราเศร้าเวลาที่เรารู้สึกเสียใจภายในของเราจะร้อนเลือดของเราจะสูบฉีดมากขึ้นเลือดของเราก็จะร้อนมากขึ้นอารมณ์ที่มันสวิงขึ้นลงก็จะมีผลต่อความดันมันจึงทำให้ระบบการหายใจของเรามันลวนมันเลยทำให้เราหายใจสั้นฉะนั้นถ้าใครรู้สึกเหนื่อยตอนนี้ทำได้เลยเอามือแตะที่ปลายจมูกค่ะไม่ต้องนั่งสมาธิ
เอามือแตะที่ปลายจมูกหายใจเข้าลึกๆค่อยๆหายใจออกยาวๆโอ้พวกเรามีลมหายใจกันด้วยมีใครทำตามบ้างไหมถ้าใครทำตามเราจะรู้สึกได้ว่าเรามีลมหายใจที่พวกเราลืมไปว่าพวกเรามีลมหายใจนะมีใครคิดถึงลมหายใจของตัวเองบ้างลองทำตามดูนะทุกคนอย่าเชื่อนะดูนัดหมอใจห้ามเชื่อนะนัดบอกเสมออย่าเชื่อนะพิสูจน์นะแล้วลงมือทำนะคะหนูฟังธรรมะมาหลายช่องพี่เป็นช่องที่เข้าใจง่ายที่สุดค่ะคือขอบคุณมากค่ะต้องบอกว่าใช้คำว่าคนที่พูดธรรมะก็เป็นคนที่พยายามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพยายามทำเนาะอาจจะด้วยจริตที่ตรงกันมากกว่าค่ะเลยเข้าใจต้องขอบคุณนะคะแต่อย่าเชื่อนะลองทำตามดูนะคะถ้าเหนื่อยต้องหายใจนะถ้ามันรู้สึกว่ามันหายใจมันเหนื่อยมากเลยอะหายใจแบบนี้หายใจยาวๆทุกคนลองทำแบบนี้ดูนะลองทำตามดูก่อนนะแล้วใครทำแล้วรู้สึกแบบไหนนะมาบอกนัดหน่อยพี่มาบอกนัดหน่อยไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ตอนนี้นะลองหยุดแป๊บนึงแล้วก็ทำตามนัดนะหายใจเข้าทางจมูกก่อนนะยาวๆเอามือจับที่ท้องเอามือจับที่ตรงสะดือแล้วก็หายใจออกยาวๆโดยการที่ได้ยินเสียงลมหายใจได้ไหมแล้วอ้าปากลงมานิดนึงนะอ้าปากกันนิดนึงอ้าปากเราแต่ให้ลมออกทางจมูกนะหายใจเข้าพุงป่องให้ลึกที่สุดหายใจออกยาวๆโดยการที่ปล่อยลมหายใจออกมาให้แรงและยาวที่สุดทำแบบนี้3 ครั้งแล้วก็หายใจแบบปกติมีคนหน้ามืด มีคนหน้ามืด บางคนจะรู้สึกทำไมมันหน้ามืดทำไมวิงมีใครเป็นวิงบ้างไม่ขอชัดจังขอบคุณ ASMR ค่ะทุกคนจะได้ยินเสียงลมหายใจของนัดนะรู้สึกยังไงบ้างคะพี่มาบอกนัดหน่อยเหมือนถอนลมหายใจไหมคะรู้สึกไงบ้างพี่มาบอกนัดหน่อยวิธีนี้เรียกว่าการล้างลมหายใจมันเป็นการที่ล้างลมภายในเหมือนเป็นการปรับสมดุลในธาตุลมในร่างกายมันเป็นการบางครั้งบางทีเวลาที่ลมหายใจเราสั้นมันจะทำให้การไหลเวียนของเลือดมันมีปัญหาเลือดก็จะหนืดแล้วก็มันก็จะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอมันก็จะทำให้เราปวดหัวมากๆก็จะทำให้เราเป็นไมเกรนทุกอย่างเนี่ยมันสัมพันธ์กันไปหมดฉะนั้นในเรื่องของสภาวะจิตใจในเรื่องของสภาวะอารมณ์มันจะมีผลกับร่างกายเป็นยังไงบ้างลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะเป็นค่ะเมื่อเช้าทรมานมากปวดหัวลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะมันคือการล้างลมหายใจปรับสมดุลในระบบธาตุลมในร่างกายวิธีนี้นัดไม่ได้คิดเองเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะคะแล้วก็พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานเนี่ยท่านก็ใช้วิธีนี้และวิธีนี้ถ้าใครจะนั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิให้ล้างลมหายใจแบบนี้3 ครั้งแล้วถ้าหากว่าใครที่ไม่นั่งสมาธิก็ไม่เป็นอะไรนะถ้าเรารู้สึกเหนื่อยลองหลับตาแล้วเราล้างลมหายใจแบบนี้สัก3 คู่หายใจเข้าหายใจออกเป็น1 คู่นะทำแบบนี้3 คู่แล้วเราลองนั่งหลับตานะเพื่อปิดเราไม่มองแล้วมืออยู่ที่ตรงไหนก็ได้ในร่างกายอยู่กับตัวเองเนี่ยแล้วก็นั่งหลับตาแบบนี้สัก1 นาที2 นาทีจะไปนั่งใต้ต้นไม้ก็ได้จะนั่งตรงไหนก็ได้จะนั่งตรงไหนในบ้านที่เรารู้สึกว่าเป็นมุมที่สงบเป็นมุมที่เราชอบนั่งมากที่สุดก็ได้แล้วอยู่กับเนี่ยลมหายใจของเราแบบเนี้ยเพื่อให้เราได้พัก
บางคนแบบพี่หนูไม่ได้นั่งสมาธิค่ะหนูนั่งไม่เป็นหนูไม่ต้องกังวลค่ะหนูทำแค่นี้พอแล้ววิธีนี้สามารถทำได้ตลอดทั้งวันเวลาที่เราทำงานเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ลองให้เวลาตัวเองสัก 1-2 นาทีดูทำแค่นี้พอแค่นี้เลยให้เราได้ลองหายใจดูบ้างโอเคไหมเคลียร์ไหมอย่าเชื่อนะทุกคนอย่าเชื่อลองพิสูจน์ดูเมื่อกี้หลายคนโล่งใช่ไหมโอ้ดีใจจังเลยค่ะถ้าใครเหนื่อยไม่ว่าจะเหนื่อยกับเรื่องของอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายนะไม่มีใครรักษาให้เราได้นะถ้าเราไม่รักตัวเองวิธีที่นัดให้ไปนี่คือการรักตัวเองแล้วนะแบบง่ายๆเคลียร์ไหมค่อยๆนะค่อยๆเอาไปทีละนิดทีละหน่อยอะค่ะนัดเป็นเพียงสะพานเท่านั้นที่บอกวิธีให้กับพวกเรานัดใช้หลายศาสตร์ค่ะในการทำนัดหมอใจนัดใช้โหราศาสตร์ในการอ่านเรื่องราวแก้ไขปัญหาใช้หลายศาสตร์มากในการแก้ไขปัญหาแต่สิ่งหนึ่งก็คือสภาวะจิตของพวกเราเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นสารต้นตั้งต้นแล้วก็เป็นจุดแก้ฉะนั้นวันนี้ที่พวกเราเข้ามาฟังเนี่ยขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้ลองเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเชื่อนะเถอะว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยขอเพียงแค่เราเริ่มต้นแล้วค่อยๆเดินไปค่อยๆทำไปในแต่ละวันใครอยากได้เทคนิคอะไรอะลองเข้าไปฟังในคลิปที่นัททำก็ได้นะคะที่หน้าช่องนัทก็จะมีเทคนิคเอาไว้แต่หลังๆมานัทไม่ค่อยได้ตัดนะเพราะว่านัททำงานเยอะแล้วก็เวลานัทไม่พอลองมาฟังในไลฟ์แล้วก็เอาไปลองฝึกดูเอาไปฝืนดูทุกวันจันทร์เนี่ยน่าจะเตรียมเสบียงใจประจำสัปดาห์เอาไว้ให้กับทุกคนแต่ละวันเนี่ยคนที่เกิดแต่ละวันในสัปดาห์เนี้ยการเงินจะเป็นยังไงสุขภาพจะเป็นยังไงความสัมพันธ์เป็นอย่างไรเรื่องหลักๆคืออะไรนัดมีวิธีแก้ให้กับทุกคนก็เอาวิธีแก้นั้นอะไปลองปรับใช้ดูอย่าเชื่อถ้าทำตามนี้ได้ในแต่ละสัปดาห์นะวันพุธมาเติมกำลังใจค่ะส่วนวันศุกร์วันพุธมาเอา how to ไปแล้วกันเนาะส่วนวันศุกร์ก็มาศุกร์คืนเศร้ากันเจออะไรมาอยากจะมาระบายอยากจะให้นัดช่วยแก้ไขอะไรก็มาคุยกันแล้วก็ฟังเพลงกันไปอันนี้คือศุกร์คืนเศร้า3 วันต่อสัปดาห์มาเจอกันแบบนี้แหละ20:30โดยประมาณถึงเที่ยงคืนในแต่ละวันเราเจออะไรกันมามากเราสะสมอะไรกันมาเยอะฉะนั้นน่ะเราหาเวลารักตัวเองกันบ้างนะเรารู้เรื่องคนอื่นเยอะแล้วนะพูดเสมอเลยเรารู้เรื่องคนอื่นเยอะแล้วเราลองมาเรียนรู้เรื่องของเรากันดูบ้างไหมและหน้าที่ของนัทก็คือทำให้พวกเรารู้จักตัวเราเมื่อเรารู้จักตัวเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรเราจะรู้ว่าเราพอแค่ไหนเราจะรู้ว่าเราจะเดินอย่างไรให้เราไม่ล้มแล้วถ้าล้มเราจะลุกอย่างไรให้ได้เร็วอย่าไปกลัวนะคะคนที่ล้มคนที่มีหนี้ขอให้รู้เลยว่าเรามีศักยภาพเราอะเป็นหนี้ได้มากเท่าไหร่เราจะมีแรงที่เราอะจะสร้างเงินสร้างมูลค่าให้กับตัวเราได้มากไม่ต่ำกว่า5 เท่าจากมูลค่าหนี้ที่เรามีจริงๆลองพิสูจน์ดูสิเพราะหนี้ที่เรามีอะเชื่อนะเถอะว่าเราคืนได้แต่เราอะไม่ได้คืนแค่หนี้ถูกต้องไหมในระหว่างทางที่เราจะต้องจ่ายหนี้เรามีทั้งค่ากินค่าใช้ค่าดูแลครอบครัวดูแลพ่อดูแลแม่ค่าบ้านค่ารถแล้วเราจ่ายหนี้จริงๆทั้งหมดหรือเปล่าเราหาเงินมาได้100เราจ่ายหนี้100หรือเปล่าก็ไม่เราหาเงินมาได้ 1,000 เราไม่ได้จ่ายเงินเราก็ไม่ได้จ่ายหนี้ 1,000 ถูกต้องไหมนัดพูดไม่เกินจริงนะแต่พวกเราลืมคิดไปเราลืมคิดตรงนี้ไปฉะนั้นวันนี้มันอยู่ที่ว่าเราโฟกัสแล้วเรามองเห็นอะไรมีแรงอาฆาตพยาบาทคุณสตอรี่เอ๊ะไม่ใช่สิอ่านว่าอะไรอะสลอย ขอโทษค่ะถ้านั้นอ่านชื่อผิดเราจ่ายดอกมากกว่าโอเคมีแรงอาฆาตพยาบาทบุคคลคนหนึ่งที่ชอบกลั่นแกล้งพอฟังแล้วรู้สึกเริ่มปลงปล่อยวางให้เวรกรรมตามโมทนาสาธุนะคะโมทนาสาธุนะคะใครวางก่อนสบายก่อนค่ะนัทพูดในฐานะที่ตัวนัทเองก็โชคโชน การถูกใส่ร้ายป้ายสีใส่ความเนี่ยเป็นสิ่งที่นัทเกิดมาเพื่อให้ได้เรียนรู้ในเรื่องนี้
สุดท้ายแล้ว proof of work ค่ะจงพิสูจน์ตัวเราจากคุณค่าในสิ่งที่เรามีชีวิตอยู่ค่ะเราสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้ให้กับครอบครัวได้ให้กับสังคมได้คนอื่นจะมองเราอย่างไรไม่สำคัญคนอื่นจะทำร้ายเราอย่างไรไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเราอย่าทำร้ายตัวเราซ้ำเติมเราอย่าซ้ำเติมตัวเองอันนี้สำคัญที่สุดแม่พูดเสมอค่ะว่ามันเหมือนลูกปิงปองมีใครเรียนไอ้นี่ปะเทเบิลเทนนิสอะตอนช่วงม.1 ม.2อะมันต้องมีไม่รู้ว่ามีใครได้เรียนหรือเปล่าเราลองเอาลูกปิงปองอะโยนอัดเข้าฝากำแพงอะลองดูนะนัดให้ทุกคนเลือกว่าเราจะเป็นคนปาลูกปิงปองหรือว่าเราจะเป็นกำแพงนัดให้ทุกคนเลือกไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะให้ทุกคนเลือกระหว่างกำแพงเราจะเป็นกำแพงหรือว่าเราจะเป็นคนที่ปาลูกปิงปองเราเลือกเอานี่เขาตั้งรายการให้เราเหรอพุทธ how to สุขคืนเศร้า มีใครเลือกอะไรคะใครอยากเป็นกำแพงใครอยากเป็นคนปาบ้างเลือกได้นะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะทุกคนห้องนี้ไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าถูกค่ะมันมีแต่แค่ว่าเราเลือกสิ่งนี้เราจะได้สิ่งนี้เราเลือกสิ่งนี้เราก็จะได้สิ่งนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคนความคิดของทุกคนมีคุณค่ามากๆแล้วความคิดของตัวเรานั่นแหละที่มันจะสร้างคุณค่าในตัวเราไม่มีผิดไม่มีถูกนะตอบกันมานะตอบกันมาเป็นครูสอนปิงปองได้ไหม โถในโจทย์นี้เขามีให้เลือกแค่ว่าเป็นคนปาหรือเป็นกำแพงแม่มาเหนือเป็นครูสอนปิงปองหลายคนเลือกกำแพง โอ้ชอบไม่เลือกทั้งสองอย่างค่ะขอเป็นกำแพงให้เลือกถ้ามันต้องเลือกชีวิตคนเรามันต้องเลือกนะชีวิตคนเราไม่เลือกไม่ได้นะแต่วันนี้ให้เลือกแต่ว่ามันก็มีคนไม่เลือกไงเห็นไหมคุณ SS ของเราไม่เลือกไงไม่เลือกทั้งสองอย่างเจอพี่ยดาเข้าไปเป็นครูสอนปิงปองนักกว่าเดิมอีกมันมีคนประเภทนี้อยู่มันมีคนประเภทนี้อยู่เป็นคนปาโอเค เดี๋ยวนะทายนี่ใส่ให้อะปะจากคนปาและคนที่เป็นกำแพงเนี่ยมันจะมีคนที่เลือกเป็นกำแพงเพราะว่าเมื่อกี้ฟังแล้วเข้าใจก็เลยแบบโอเคฉันเป็นกำแพงก็ได้ถึงฉันจะเจ็บแต่สุดท้ายเจ็บที่เราเบาเสมอใช่ปะจบที่เราเบาที่สุดนะแต่คนที่เป็นคนที่ปาเนี่ยมันเป็นประเภทที่ว่าไม่ได้วะมันต้องโดนวะขอสักหน่อยเถอะวะแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งหนีเอา ปาเสร็จวิ่งหนีแม่งเลยเดี๋ยวปะมันจะมีประเภทที่บอกว่าปาเสร็จวิ่งหนีได้ไหมแล้วไอ้ลูกอันนั้นลูกปิงปองมันจะได้ไม่กระเด็นมาโดน เจ็บจนชินคืออย่างนี้ค่ะทุกคนไม่มีผิดและไม่มีถูกวันนี้เราจะเป็นคนปาก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรเมื่อเราปาไปเราก็จะรับรู้ในสิ่งที่เราปาไปว่าเราปาไปแรงแค่ไหนก็แค่นั้นส่วนคนที่เป็นกำแพงเราก็จะรับรู้ว่าสิ่งที่เราโดนนั้นแม่งเจ็บแค่ไหนแต่ไม่เป็นไรฉันรู้ว่าฉันทำอะไรฉันรู้ว่าฉันเป็นใครฉันจะไม่ทำร้ายเธอคืนนะแต่ถามว่าฉันรู้สึกไหมฉันรู้สึกแต่เชื่อไหมว่าอย่างที่บอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเพียงแต่แค่ว่ากฎแห่งกรรมจะให้เวลาเมื่อเหมาะสมแล้วเวลาเมื่อเหมาะสมคือเวลาไหนคะหมอเวลาที่วาระวิบากกรรมค่ะที่ดวงของเขาตกคนที่ดวงตกคือช่วงวาระบุญของเขาลดน้อยลงอันนี้มันจะเป็นช่วงไทมิ่งถ้าตามหลักดวงชะตานะมันจะเป็นช่วงไทมิ่งว่าช่วงนี้ทำอะไรต้องระมัดระวังอาจจะมีเรื่องเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เขาเจอเรื่องหนักๆเขาก็จะคิดแต่เรื่องลบๆนั่นแหละวาระกรรมจะมาสนองช่วงนั้นคนที่ป่วยก็จะป่วยเดี๋ยวก็มีเรื่องพอป่วยมาปุ๊บอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาไม่พอใช้เรื่องเงินเข้ามาพอใช้ก็จะทะเลาะกับคนในครอบครัวเพราะอะไรมันเป็นเหตุแบบนี้สัมพันธ์กันไปมาฉะนั้นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอคนที่เป็นกำแพงไม่ต้องไปทำคืนก็ได้แต่ผลน่ะ
คนที่ปามาเวลาที่มันสะท้อนกับเขาถ้าเขาหลบไม่ทันอ่ะเขาก็จะเจ็บตัวเองถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดเขารับได้เขาจะรู้ว่าแรงที่ปะทะมามันคืออะไรฉะนั้นถ้าเราอ่ะไม่สนใจสักอย่างถึงแม้จะเจ็บแต่เราไม่อาฆาตแล้วปล่อยให้มันเป็นเรื่องของพลังงานสะท้อนย้อนกลับไปจบนะคนโบราณเขาถึงได้มียันมหาสะท้อนไงโอ้ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะเป็นยันมหาสะท้อนมีใครเคยรู้จักมั้งยันมหาสะท้อนก็คือเป็นยันที่ใช้อาราธนาบารมีพระรัตนตรัยนี่แหละค่ะแล้วก็ชักยันโดยการที่ใช้อักขระเลขยันจากบทสวดแล้วก็ยันเนี้ยใครที่มีติดตัวไม่ต้องทำร้ายใครเลยค่ะใครที่คิดไม่ดีมาใครทำร้ายเรามาหรืออะไรจะสะท้อนย้อนกลับไปแต่มีข้อแม้ว่าคนที่มียันมหาสะท้อนเนี่ยจะต้องไม่โกรธไม่อาฆาตไม่คิดร้ายกับใครแล้วต้องมีเมตตาต่อคนเหล่านั้นยิ่งเรามีเมตตาแล้วสงสารในสิ่งที่เขาทำกับเรามากแค่ไหนผลจะสะท้อนย้อนกลับไปมากเท่านั้นแต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ได้มีตามตำราเนี่ยที่ทำแล้วแบบว่าถูกต้องตามตำราก็ไม่ได้มีมากนะคะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องของคนสมัยโบราณที่เป็นภูมิปัญญาปัจจุบันก็ยังมีค่ะปัจจุบันก็ยังมีเวลาถ้าใครเข้ามาฟังนะก็จะไปแบบหลายเรื่องหน่อยนะทุกคน เมื่อกี้ยังอยู่เรื่องของวิทยาศาสตร์อยู่เลยสักพักหนึ่งไปเรื่องประสาทวิทยาสักพักหนึ่งเราก็ไปพุทธศาสนาสักพักหนึ่งเราก็จะไปเรื่องจิตศาสตร์สักพักหนึ่งเราไปเรื่องของวัตถุมงคลไปเฉยเลยคือจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะใดๆก็แล้วแต่มุ่งเน้นอย่างเดียวคือทำให้คนน่ะปลอดภัยทั้งทางกายและปลอดภัยทั้งทางใจอยู่ที่ว่าจะใช้ความรู้องค์ความรู้ในแบบใดเท่านั้นเองฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้อย่าได้ดูถูกโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามอะไรที่เรารู้ทำให้จริงทำให้เป็นทำให้จริงทำให้คนเห็นว่าเรารู้เรื่องนี้จริงๆแล้วทำได้จริงๆแล้วเป็นตัวอย่างให้กับเขาได้นั่นแหละค่ะดีที่สุดเรานิ่งแต่เขายิ่งทำต้องบอกว่าไม่ใช่นิ่งธรรมดานะหมายความว่าอะไรมันไม่ใช่ว่าเขาทำร้ายเราแล้วเราจะไม่สู้ไม่ใช่นะเราสู้ตามวาระของเราที่เราสู้ได้ถ้าเรามีกฎมีระเบียบมีกฎหมายรองรับใช้กฎหมายในการสู้กับแต่หมายความว่าเรื่องของอาฆาตพยาบาทเราไม่ผูกวาระกรรมต่อกันเราไม่โกรธเขาแต่เราปกป้องตัวเองและสู้ในแบบที่เราไม่อาฆาตได้ไหมสู้ตามหลักกระบวนการตามยุติธรรมหรือสู้ตามหลักกฎของบริษัทกฎของที่ทำงานปกป้องตัวเองในแบบที่เราปกป้องตัวเองได้แต่ไม่ทำร้ายเขากลับไม่คิดร้ายต่อเขากลับทำได้ไหมไม่ได้หมายความว่าโหฉันจะเป็นกำแพงเธอจะทำฉันเท่าไหร่ก็ได้ฉันจะยอมรับทุกอย่างมันไม่ได้เด้อมันคนละแบบนะฉันก็สู้คนเหมือนกันแต่ว่าเราสู้ตามสิ่งที่เราเขาเรียกว่าอะไรตามอำนาจสิ่งที่เรามีเหมือนวันนี้ที่มันเกิดปัญหาชายแดนแล้วเราปกป้องตัวเองแล้วเราก็ไปโยนไข่คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันคือการปกป้องตัวเองแต่ถามว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบอาฆาตว่ามันต้องแบบนั้นนะมันต้องแบบนี้นะมันจะต้องแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่แต่เราทำเพื่อแค่ว่าปกป้องแผ่นดินมันคือเจตนาถ้าเจตนาเราไม่ได้อาฆาตเขาอันนี้มาถูกทางแต่ถ้าสมมติว่าเขาทำเราแล้วเราโมตันนิ่งเนี่ยเขาก็ทำเราเรื่อยๆแต่คนบางคนน่ะมันก็สู้ตามกำลังไม่ได้คนบางคนมันก็ต้องสู้ด้วยอย่างอื่นคนบางคนเราก็ต้องเก่งให้ได้มากกว่าเขาคนบางคนเราก็ต้องสู้ด้วยเกมอื่นคนบางคนเราสู้ตามเกมเขาก็ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าไปตามเกมเขาแม่เพลินเลยมีใครฟังแล้วหลับบ้างไหมคะเนี่ยแหละค่ะ
คือคนที่เปลี่ยนดวงคนที่จะเปลี่ยนดวงได้มีนะแต่ไม่ใช่ทุกคนเพราะสุดท้ายแล้วกำลังใจสำคัญที่สุดแล้วถ้าเรารู้แบบนี้แล้วมันก็จะทำให้เราค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนไปได้ค่ะเมื่อกี้ที่นัดวาดรูปให้ดูไม่รู้ว่ารู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างถ้าปกป้องตัวเองแล้วแอบสะใจนี่เดี๋ยวพระท่านไม่ลงโทษเดี๋ยวขอขมานะเจ้าค่ะคำว่าพระสำหรับนัดเนี่ยรวมไปถึงพระพุทธเจ้าพระปัจเจกับพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ด้วยนะฉะนั้นน่าจะไม่ค่อยใช้คำว่าพระแบบพร่ำเพรื่อสักเท่าไหร่เพราะว่ารวมไปถึงพระพุทธเจ้าด้วยจริงๆท่านไม่ลงโทษหรอกค่ะมันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมมากกว่ากำลังจะเคลิ้มหลับแล้วแหมวันนี้เราไม่ได้เปิดเพลงนะคะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ที่บ้านแดงด้วยนะคะจริงๆน่าชอบมากเลยคำถามเมื่อกี้ยังติดตาตึงใจนัดอยู่เลยแล้วถ้าหิวน้ำจะไปไหนน่าชอบจริงๆนะคำถามเนี้ยจะแวะมาฟังบ่อยๆนะคะไปนอนแล้วนะคะคืนนี้ปลดล็อกใจนอนหลับค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะพี่จิ๊บของเราแฮปปี้นะฝันดีนะคะมีใครไปนอนบ้างฝันดีนะคะทุกคนอุ้ย5 ทุ่มแล้วอะเราอยู่กันหนึ่งชั่วโมงนะคะใครมีคำถามถามมาได้นะคะในระหว่างนี้ฝากเอาไว้นะในปัจจุบันอย่าคิดว่าไสยศาสตร์ไม่มีอย่าคิดว่าคุณไสยไม่มีอย่าคิดแบบนั้นนะนัดเจอเคสหลายๆเคสที่ไม่น่าจะถ้าต้องเจอก็หลายเคสนะซึ่งอย่างที่นัดบอกไป ระมัดระวังอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงเราไม่รู้ตัวหรอกค่ะแต่จะบอกว่าไม่มีอะไรบนโลกที่มันได้มาง่ายๆฉะนั้นอะไรที่คนบอกว่าทำมันนี่สิเราจะอย่างนี้ทำมันนี่สิเราจะอย่างนี้ทำไม่สิเราจะอย่างนี้แบบที่เราจะต้องแบบไปมีแบบเสียเงินทำมนุษย์อันนี้อันนั้นหรือจะต้องไปทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันไม่ได้แก้ด้วยพฤติกรรมของเราอะให้รู้ไว้เลยว่ามันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนแม้กระทั่งการที่เราเคารพแล้วเราใช้คำว่าอะไรดีอะแม้กระทั่งวัตถุมงคลบางองค์ผ้ายันบางผืนการสักยันก็ดีการที่เราจะมีพระคาถาในใจของเราก็ตามยังมีข้อบังคับเลยว่าจะต้องห้ามข้อห้ามใดๆฉะนั้นบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาโดยที่ไม่มีการแลกอยู่ที่ว่าเราจะแลกการทำความดีหรือเราจะแลกมาจากการที่มันจะต้องแลกมากับชีวิตของเรามันแลกอะไรบอกนะเตือน2 รอบแล้วพี่ต้องเอะไหม น้องมาคิดถึงจังเลยน้องเจอมากับตัวแล้วครับตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนับถือทางใจก็พอแล้วครับโอ้โมทนาสาธุค่ะก็สุดท้ายแล้วพระพุทธเจ้าอะค่ะคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยอยู่ทุกอนูของอากาศแค่เราลึกนึกถึงท่านก็ถึงท่านแล้วอะอยู่ที่ว่าเราจะเคารพศรัทธาได้ขนาดนั้นหรือเปล่าบังเอิญว่าคนเราอะจะเคารพศรัทธาในสิ่งที่เราเห็นในสิ่งที่เราสัมผัสได้ถ้าใครเห็นใครสัมผัสได้ใครเคยเจอใครเคยผ่านอะไรมาแล้วแบบสิ่งเนี้ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความเคารพศรัทธาและเชื่อมากแต่หลายๆคนไม่เคยเจออะเราก็นึกไม่ออกหรอกเป็นเรื่องปกติค่ะให้เรานึกถึงความดีของพ่อแม่เราก็ได้ให้เรานึกถึงสิ่งที่ท่านเมตตาเราก็ได้บางครั้งบางทีบางคนกับพ่อแม่อาจจะไม่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรความสุขมากนักจากท่านบางคนอาจจะได้เรียนรู้ความทุกข์จากท่านมากกว่าก็ได้แต่อย่างน้อยๆอะถ้าเราไม่ได้รับความทุกข์นั้นน่ะเราจะไม่ได้เป็นเราในวันนี้นะให้เรานึกถึงความดีแบบนี้ก็ได้เอาไว้นะเบี้ยแก้พกติดตัวดีไหมคะดีค่ะแต่ต้องรู้ที่มาที่ไปนะว่ามาจากที่ไหนใครเป็นผ่านพิธีอะไรมาเบี้ยแก้ก็เป็นเรื่องของการแก้คุณไสยค่ะแต่อย่างที่บอกนะว่าสุดท้ายเราก็ต้องรู้นะว่าในเรื่องของวัตถุมงคลใดๆก็แล้วแต่ถ้านัดแนะนำให้บูชาจากวัดโดยตรงดีที่สุดถ้านัดแนะนำนะเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของ โอ้ยพูดไปได้เหรอมันก็จะมีเรื่องของธุรกิจการ
ทำวัตถุมงคลบางครั้งก็อาศัยชื่อเสียงของวัดอาศัยชื่อเสียงของครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติดีแล้วก็เอาเข้าพิธีแล้วก็เอาไปหากินต่อเงินก็ไม่ได้เอาเข้าวัดก็มีบางครั้งก็พูดไปก็มันก็จะมีคือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาเนาะฉะนั้นน่ะถ้าให้ปลอดภัยแล้วก็เกิดบุญเกิดกุศลที่สุดนะเงินก็เข้าวัดด้วยก็ไปบูชาที่วัดทำบุญกับวัดดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเจ็บนะทำไมเจ็บล่ะอยู่ๆทำไมเจ็บนะหลายๆคนอาจจะเสื่อมความศรัทธาลงไปนะคะครูบาอาจารย์นัดบอกเอาไว้ว่าประมาณ3 ปีค่ะเนี่ยนับจากเนี้ยไปประมาณ3 ปีก็จะมีเหตุอะไรอย่างเงี้ยที่ระสำระสายอยู่แล้วก็จะค่อยๆไปค่อยๆหลายๆอย่างก็จะค่อยๆผ่านไปอ๋อ เจ็บนะพ่อแม่คนเป็นลูกก็จะเจ็บเพราะพ่อแม่คนเป็นพ่อแม่ก็จะเจ็บเพราะลูกโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนั่นแหละค่ะมันเป็นเรื่องที่ถ้าเราไม่รักเราก็ไม่เจ็บนัดเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังไม่รู้อยากฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่จะเล่า นัดเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังค่ะหลายๆคนเวลาที่เราแบบในครอบครัวเนาะในครอบครัวเวลาที่เราคิดว่าเนี่ยพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาลูกอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เรารักอะมันครอบครัวเราอะเนี่ยอันเนี้ยเราให้เขาเราดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเนี่ยมันคือสายใยสายสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนั้นเล่าเรื่องนิทานเรื่องนี้ให้ฟังนะขอบคุณครูบาอาจารย์นะคะที่ท่านเมตตาเล่าให้ฟังไม่ใช่ความดีของเรานะคะพวกเราลองคิดภาพตามนะย้อนกลับไปในยุคที่ยังไม่มีความเจริญในแบบนี้มนุษย์ยังต้องไปหาของป่ามนุษย์ยังต้องทำปศุสัตว์มนุษย์ยังต้องมีการเข้าป่าหาฟืนแบกฟืนอะไรต่อมีอะไรยังไม่มีรถยังใช้ม้ายังจะต้องเดินเท้าต่างคนต่างหากินลองย้อนกลับไปนะเราอาจจะนึกภาพไม่ออกหรอกว่ามันลำบากแค่ไหนเราอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ให้เรามองย้อนกลับไปนึกถึงหนังจักรวงศ์ก็ได้นะหรือจะนึกย้อนกลับไปในสมัยแบบอยุธยาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะถ้าเราพอจะนึกภาพออกถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็นึกภาพอะไรนะที่เบลล่าเล่นน่ะนะจำชื่อไม่ได้ละรายการอะไรทวีภพไม่ใช่อันนั้นหนักกว่าไม่ใช่สิอะไรอะผมลิขิตไม่ใช่ชื่ออะไรวะโอ้พิยดาช่วยด้วยอ๋อบุเพ ผมลิขิตมาจากไหน คือทุกคนมองค่อยๆนึกภาพตามในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่เราจะต้องทำด้วยร่างกายเดินด้วย2 เท้าทุกอย่างต้องใช้มือ2 มืออาวุธที่มีมันก็จะเป็นอาวุธที่ไม่ได้ร้ายแรงถึงกับชีวิตมากนักใช่ไหมอาจจะเป็นมีดเป็นดาบเป็นอะไรก็ว่ากันไปทุกคนยังหากินในแบบที่อยู่กับธรรมชาติคราวนี้เนี่ยให้เราลองนึกภาพตามตัวเรา1 คนเดินหากินอยู่อย่างเนี้ยเหนื่อยก็พักตามร่มไม้พอพักเสร็จมีแรงก็เดินต่อเป็นแบบเนี้ยวนไปเวียนมาแล้วก็กลับบ้านเช้ามาก็ต้องเป็นแบบเนี้ยต่อไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละในระหว่างทางเดินไปเราก็ไปเจอเพื่อนร่วมทางอ้าวจะไปไหนกันอ๋อจะไปหาหน่อไม้อ้าวอยากกินพอดีเลยจะไปหาหน่อไม้เหมือนกันอ้าวไปด้วยกันไหมก็เดินกันไปคุยกันไปเจอต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งมันเหนื่อยมากเลยนั่งพักก็มีอยู่ในช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันอ้าวหันไปข้างๆอ้าวลุงมาจากไหนอ๋อจะไปหาหน่อไม้พอดีอ้าวหนูก็จะไปหาหน่อไม้เหมือนกัน
อ้าวลุงมาจากไหนนี่ก็คุยกันไปคุยกันมาอ้าวในขณะที่นั่งอยู่พักใต้ต้นไม้ก็เจอคุณพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งอ้าวป้าคนนี้มาจากไหนอ้อเนี่ยเพิ่งไปเก็บหน่อไม้มากำลังจะกลับบ้านละแต่ว่าเหนื่อยขอพักต้นไม้ตรงนี้หน่อยต่างคนก็ต่างมาพักที่ต้นไม้ต้นนี้มีเวลาอยู่ร่วมกันคุยกันแบ่งปันซึ่งกันและกันอ้าวไอ้หนูมีน้ำไหมป่ามีน้ำนะลูกอ้าวลุงหนูหิวข้าวเอาลุงมีข้าวนะลูกแบ่งกันก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันแต่สุดท้ายวันหนึ่งใต้ต้นไม้นั้นบางทีคุณลุงคนนั้นที่มาเจอกันในวันถัดมาอารมณ์ไม่ดีคุยด้วยก็ไม่คุยด้วยเกิดนึกคึ้มอะไรก็ไม่รู้พูดแล้วไม่ถูกใจคุยกันไปทะเลาะกันไม่ได้ดั่งใจขึ้นมาลุงก็ด่าอ้าวทำไมมาด่าเราเมื่อวานยังดีอยู่เลยวันนี้เราด่าละวันดีคืนดีคุณป้าที่เคยให้น้ำเราอ้าวไอ้หนูมีน้ำไหมป้าหิวน้ำมากเลยเนี่ยอุ้ยน้ำหนูก็หมดเหมือนกันป้าด่าไอ้หนูนี่ไม่มีจิตสำนึกเลยไงป้าเคยให้น้ำไอ้หนูนะทำไมแค่นี้ไม่รู้จักพกมาให้ป้าด้วยอ้าวทวงบุญคุณเฉยเลยวันดีคืนดีไปเก็บหน่อไม้เหมือนเดิมเจอกันใหม่อ้าวแต่วันนี้ป้ามีน้ำมาเองไอ้หนูป้ามีน้ำลูกแบ่งกันกินไหมอ้าวเจอคุณลุงอ้าววันนี้คุณลุงห่อข้าวมาอารมณ์ดีเฉยแต่ละวันก็แตกต่างกันไปแต่ในวันที่ทุกคนมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วถึงเวลาทุกคนก็จะต้องเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายของตัวเองทิ้งต้นไม้นั้นเอาไว้อยู่ที่เดิมนิทานเรื่องนี้อุปมาเหมือนต้นไม้นั้นน่ะมันก็คือที่เราเกิดมาในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็เป็นสายใยบางๆที่ใครเหนื่อยก็แล้วแต่ใครร้อนก็แล้วแต่ก็มานั่งกันอยู่ตรงนี้มาพักกันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ก็เหมือนกับคุณลุงคุณป้าอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เราในชาติปัจจุบันอาจจะเหมือนเพื่อนร่วมทางอาจจะเป็นพี่น้องเราอาจจะเป็นคนที่เรารักอาจจะเป็นสามีภรรยาเราเป็นลูกเราสุดท้ายทุกคนก็มีวาระมีเวลาเป็นของตัวเองที่จะต้องจากกันสุดท้ายก็ไม่ต่างกับที่ทุกคนจะต้องไปตามทางของตัวเองแล้วต้นไม้นั้นก็ยังยืนโดดเดี่ยวอยู่อุปมาเรื่องนี้เหมือนว่าต้นไม้ก็เหมือนชาติภพที่เราเกิดในปัจจุบันทุกคนล้วนมีเรื่องราวเป็นของตัวเองที่เกิดมาแต่บังเอิญว่าเรามีเรื่องราวที่คล้ายกันนั่นก็คือทุกคนต่างไปเก็บหน่อไม้ที่เดียวกันเขาเรียกว่าหาย แลมต่ำเขาเรียกว่ามนุษย์เรามีกรรมเป็นที่มาและมีกรรมเป็นที่ไปอันเนี้ยเขาเรียกว่ามนุษย์เนี้ยมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์หมายความว่าอะไรหมายความว่ามีกรรมที่ใกล้เคียงกันแล้วจึงได้เกิดมาเป็นเผ่าพงเป็นครอบครัวเดียวกันกรรมนั้นก็คือเนี่ยจะไปเก็บหน่อไม้คล้ายๆกันจะไปเก็บหน่อไม้ที่เดียวกันก็เลยเกิดมาที่เดียวกันเพื่อมาเรียนรู้กันและกันในเหตุปัจจัยที่จะต้องมาเจอกันเพื่อเรียนรู้เจ็บปวดบ้างมีความสุขบ้างทุกข์ใจบ้างแฮปปี้บ้างผิดหวังบ้างเศร้าบ้างแต่สุดท้ายเมื่อวันหนึ่งทุกคนก็ต้องจากต้นไม้นี้ไปทุกคนก็ต้องไปในทิศทางของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำมาฉะนั้นทุกอย่างมันก็เป็นเพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นฟังนิทานเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแต่อย่าลืมนะดวงจิตมันจำนะแล้วสุดท้ายเราก็เปลี่ยนภาชนะจำได้ไหมเหมือนเมื่อตอนต้นไลฟ์ฟังนิทานเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะมีใครแบบไม่เข้าใจบ้างไหม
มีใครไม่เข้าใจบ้างไหมนิทานเรื่องนี้ ฟังแล้วไม่เข้าใจ หรือว่าฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่มาบอกนัดหน่อย หรือว่าเขาพูดเรื่องอะไรวะสุดท้ายได้กินหน่อไม้ไหมนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจหรือเปล่านะพยายามให้ทุกคนไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่านะแต่ว่าพยายามเล่าให้เป็นแบบภาษามนุษย์ให้ได้มากที่สุดไม่เข้าใจครับสงสารต้นไม้ ง่วงเลยกล่อมเคิมดีหลายๆคนง่วงหลับไปเลยนะคะถ้าใครง่วงอยู่หลับไปเลยนะอันนี้มันเป็นมีแต่ความเจ็บติดตัวไปถูกต้องมีแต่ความเจ็บติดตัวไปถูกต้องค่ะเพราะว่าจิตเราจำไงเราก็เจ็บไงมันอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรอะถ้าเราจดจำอะไรเราก็จะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องนั้นสุดท้ายมันอยู่ที่ว่าเราอะจดจำอะไรแล้วเราจะได้ถ้าเราจดจำอะไรเราก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องนั้นแหละถูกต้องแล้วค่ะชอบจังเลยอะไม่เข้าใจก็บอกไม่เข้าใจอะดีจังคนเราได้พบกันเพราะบุญและกรรมที่ทำร่วมกันมาค่ะและคนเราก็ต้องจากกันค่ะแต่สุดท้ายแล้วว่าทุกคนเนี่ยพ่อของเราแม่ของเราก็มีวารากรรมของท่านก็เกิดมาเพื่อเรียนรู้เหมือนเราก็เกิดมาเพื่อเรียนรู้ไม่ต่างกันน่ะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่าพ่อแม่เราจะต้องเก่งที่สุดดีที่สุดท่านก็เพิ่งเคยเป็นแม่ท่านก็เพิ่งเคยเป็นพ่อท่านก็มีเหตุผลของท่านมีความเจ็บปวดของท่านถ้าจริงๆถ้านัดพูดให้มันลึกอะคนทุกคนมีความเจ็บปวดเป็นของตัวเองและคนทุกคนจะเลี้ยงลูกบนความเจ็บปวดของตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองเพื่อไม่ให้ลูกเจ็บปวดเหมือนที่ตัวเองเคยเจ็บปวดแต่บังเอิญว่านึกไม่ออกว่าจะต้องเลี้ยงยังไงก็เลยเลี้ยงตามสิ่งที่เคยเห็นเคยเป็นและเคยได้รับโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะระบบประสาทมันจำมาแบบนั้นอันนี้เป็นเรื่องของระบบประสาทเป็นเรื่องของสมองมีต้นไม้อื่นอีกไหมก็ต้นไม้อื่นก็เป็นของคนอื่นไงจริงๆจ้ะจริงๆจ้ะนัดกล้าพูดว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันค่ะพ่อแม่ทุกคนไม่สามารถรักลูกเท่ากันได้ค่ะไม่มีจากมุมของนักพยากรณ์ที่เราเห็นเรื่องราวต่างๆของผู้คนมาจากการอ่านดวงชะตาแต่มันมีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงรักไม่เท่ากันมันมีเหตุผลแล้วถ้าเรายอมรับได้จบแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังยอมรับไม่ได้เราก็จะเจ็บปวดอยู่แบบนี้ไปซ้ำๆเพราะเราไม่เข้าใจถ้าวันหนึ่งเรามีลูกเราจะรู้ว่าทำไมเราถึงรักลูกไม่เท่ากันคำถามค่ะถ้าใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวน่าถามจากใจเลยนะน่าถามจากใจเลยนะตอบแบบไม่โกหกตัวเองนะเรารักหมาแมวที่เราเลี้ยงเท่ากันไหมเรารักทุกตัวเท่ากันไหมลองตอบนัดหน่อยเอาแค่นี้เลยนะถ้าเราเลี้ยงสัตว์อะเรารักทุกตัวเท่ากันไหมบางคนเลี้ยงตัวเดียวอาจจะไม่รู้นะเรามีเพื่อนเรารักเพื่อนทุกคนเท่ากันไหมจริงค่ะทุกอย่างมีเหตุมีผลในตัวมันไม่เท่าเรารักเพื่อนทุกคนเท่ากันไหมไม่เท่าค่ะเรารักเพื่อนทุกคนไม่เท่ากันเรารักแม้กระทั่งสัตว์ที่เราเลี้ยงเราก็รักไม่เท่ากันเราอะอยากที่จะรักเท่ากันแต่ในความเป็นจริงมันรักเท่ากันไม่ได้มันจะมีความเอ็นดูที่แตกต่างกันไปเราจะใช้คำนี้เราจะเอ็นดูตัวนี้เราเอ็นดูสงสารนะแหมสงสารรักไม่เท่ากันมันมีเหตุผลมันมีเคสที่เป็นเคสพี่น้องเป็นนักเรียนนั่นเองอันนี้เป็นนักเรียนที่คอนซัลท์กันนะเป็นเคสพี่น้องที่คนอีกคนนึงก็จะรู้สึกว่าแม่ไม่รักเลยอีกคนนึงก็แบบว่าทำไมแม่ไม่เคยแบบพูดรุนแรงกับอีกคนนึงเลยมี
เคสเนี้ยเป็นเคสที่นัดคอนซัลท์ให้แล้วต้องแก้ปัญหาปัจจุบันเนี่ยปัญหาเนี้ยคือแม่ก็เหมือนเดิมอะแม่ก็เหมือนเดิมแต่ความรู้สึกของพี่น้องไม่เหมือนเดิมเพราะเขารู้แล้วว่าทำไมถึงไม่เท่ากันแล้วเขายอมรับได้มันจึงทำให้พี่น้องไม่ได้ทะเลาะกันเหมือนเดิมพี่น้องกลับยิ่งรักกันมากขึ้นแล้วก็ทุกคนก็สงสารคุณแม่เพราะให้ไปถอดรหัสเลยนะถ้าใครวันเนี้ยลองมองย้อนกลับไปเลยใครเป็นลูกใครเป็นลูกแล้วใครมีลูกนะเรามองย้อนกลับไปเลยเราจะเลี้ยงลูกในแบบที่เป็นความเจ็บปวดที่เราเคยได้รับฉะนั้นวันนี้ถ้าเราได้รับจากคนที่เป็นแม่เราลองไปสืบอดีตของคุณแม่เลยว่าคุณแม่น่ะเคสเนี้ยคุณแม่เองก็ไม่ได้เป็นลูกคนเดียวคุณแม่เองก็ได้รับการเลี้ยงดูที่ไม่เท่าเทียมกันมาก่อนคุณแม่เองก็ไม่ใช่ลูกที่เป็นลูกรักมาก่อนเป็นลูกชังมาก่อนถึงเวลาพอมีลูกนึกอะไรไม่ได้ค่ะระบบประสาทมันจดจำมาแบบนั้นนัดพูดกับทุกคนเสมอนะเวลาที่นัดไลฟ์หรือเวลาที่นัดคอนซัลท์นัดจะบอกกับทุกคนเสมอสาเหตุที่คนเราอะดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยมันบอกเรื่องราวชีวิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30% ถึง 35% นัดตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะดวงชะตาเนี่ย30 ถึง 35% อย่างที่สองเกิดจากพฤติกรรมที่เราถูกเลี้ยงดูมาและสุดท้ายเกิดจากสภาวะแวดล้อมที่เราเติบโตและเราเป็นในปัจจุบันมันจะหล่อล้อมให้เราอะคิดเป็นแล้วเห็นในแบบนั้นฉะนั้นในทุกการกระทำมันจะสะท้อนย้อนเรื่องราวในอดีตของเราประมาณ 30-35% เป็นอดีตชาติที่มันอยู่ในกำมลสันดานเราที่คำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นหรือว่าเลือดข้นกว่าน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้สอนแบบนี้แต่ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ทำไมมันมีเหตุผลนะมันเป็นจิตเดิมของเขาอะที่มันมีการสะสมความเกลียดชังมันสะสมความอาฆาตเกิดมาในชาติพบไหนก็แล้วแต่มันก็ยังมีจิตของความอาฆาตอยู่มันก็มีฉะนั้นน่ะเรื่องของจิตเป็นเรื่องที่ต้องฝึกให้เข้าใจเพื่อที่เราจะได้เข้าใจเรียนรู้เราต้องเรียนรู้ก่อนเรียนรู้เข้าใจแล้วเราจะยอมรับเราถึงจะปล่อยวางมันได้แต่ถ้าวันนี้เราไม่เข้าใจมันก็จะเป็นอยู่แบบเนี้ยแล้วจิตมันก็จะอาฆาตแล้วจิตมันก็จะคิดดีไม่ได้ฉะนั้นนิสัยของคนเราอ่ะมันจะมาจาก1กำมลสันดานเดิมหรือนิสัยเดิมในจิต2พฤติกรรมที่เราถูกเลี้ยงดูมาจากคนเป็นพ่อเป็นแม่สภาวะแวดล้อมสังคมที่เราเป็นที่เราเกิดและการเลี้ยงดูทั้งหมดเนี้ยมันจะหล่อหลอมทำให้เราเป็นเราในปัจจุบันฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราได้รับพ่อแม่เราแสดงกับเรามาอย่างไรอ่ะมันก็จะสะท้อนย้อนกลับไปว่าท่านก็ได้รับแบบนี้เหมือนกันในอดีตที่คุณแม่เราเป็นเด็กหรือท่านเคยถูกเลี้ยงดูมาอย่างไรฉะนั้นน่ะมันอยู่ที่ว่าเรารู้หรือเราไม่รู้มันอยู่ที่ว่าเราเห็นหรือเราไม่เห็นถ้าเรารู้และถ้าเราเห็นเราจะรู้สึกสงสารท่านนะแต่ถ้าวันนี้เราสงสารท่านไม่ได้ต้องเข้าใจก่อนสิ่งที่ยากที่สุดคือความทุกข์จากพ่อแม่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือความทุกข์จากลูกที่นัดพูดเนี่ยไม่ใช่ไม่เจ็บจากพ่อแม่นะคะอันนี้ก็ไม่น้อยนะแต่เข้าใจแต่กว่าจะเข้าใจนี่ก็ทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะจริงฉะนั้นนัดถึงได้บอกว่าถ้าเราเข้าใจได้อะเราก็จะวางได้เมื่อเราวางได้มันก็เบาแต่ถ้าวันนี้เรายังวางไม่ได้ก็คือวางไม่ได้ไม่เป็นไรจริงๆเมื่อวานเนี้ยวันแม่อยากจะพูดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกมากเลยแต่กลัวมากเลยกลัวเดี๋ยวจะเป็นไวรัลซะก่อน ในมุมของนักพยากรณ์นะในมุมของนัดหมอใจนัดเจอกับคนที่มีความทุกข์จากพ่อแม่เยอะมากแล้วก็คือบางทีก็จะมีพ่อแม่รังแกฉันก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะเราก็ต้องเรียนรู้กันไปอ่ะแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ที่เราจะรักจริง
ยิ่งตัวไหนอ่อนแอเจ็บป่วยยิ่งรักยิ่งสงสารใช่ไหมเด็กๆเจอมากับตัวแล้วตอนนี้เข้าใจและหนูปล่อยวางมองทุกอย่างเป็นความจริงถ้าไม่ปล่อยคนที่เจ็บคือเราใช่พูดเรื่องนี้ก็เซนซิทีฟนะหลายๆคนก็เซนซิทีฟแต่อยากจะบอกทุกคนว่าที่พวกเราเข้ามากันในห้องเนี่ยคือสุดท้ายแล้วอะทุกที่สุดก็คือคนที่เรารักเพราะถ้าเราไม่รักมันก็ไม่ทุกหรอกแล้วถ้าเกิดเราไม่ทุกข์กับคนที่เรารักเราก็จะไม่จำเมื่อเราไม่จำมันจะไม่มีแรงผลักดันในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะทุกความเจ็บปวดมันคือบาดแผลของนักสู้ โถทำไมวันนี้มันเครียดกันล่ะคะทำไมวันนี้พลังงานมันเครียดกันเหลือเกินดูซินัดจริงจังเกินไปหรือว่าเนี่ยนัดพูดไม่ผิดเลยนะพี่ยดาวันเนี้ย สวัสดีครับผมเพิ่งเข้ามาเจอใช่ไหมครับผมทำไมมันเครียดกันล่ะจ๊ะเครียดเฉยเลยวันเนี้ยดูสิคนเปลี่ยนดวงหรือดวงเปลี่ยนคนมีแต่เคสอะไรมีแต่คำถามหนักๆจบแบบสวย โถไม่อยากเครียดนะอยากให้แบบผ่อนคลายก่อนนอนเนาะน่าจะให้อะไรทุกคนก่อนนอนได้ดีนะโดยที่ทุกคนไม่เครียด แต่ละคนบอกไม่ทันแล้วค่ะเวลาแบบพอเราไปสะกิดพอหลายคนไปโดนสะกิดสิ่งที่มันเป็นแบบไม่อยากใช้คำว่าปมมันก็ไม่อยากใช้บาดแผลด้วยมันเป็นจุดสะเทือนใจแล้วกันจุดสะเทือนใจจุดอ่อนไหวในหัวใจของเรามันบางคนมันดิ่งมันดาวนะแต่ก็อยากจะบอกว่าปล่อยให้มันเจ็บไปให้สุดเรียนรู้ไปให้สุดวันหนึ่งพอมันเจ็บจนสุดแล้วมันจะหาวิธีแก้ไขมันแก้เขาไม่ได้เดี๋ยวเราจะแก้ด้วยตัวเราเองจุดเจ็บไม่เครียดค่ะโอเคถ้าคนที่หลุดแล้วพี่พูดมีเหตุผลมากคือสำหรับคนที่ยังไม่หลุดนะก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ความดีคือนักเข้าใจคนมันเจ็บถ้าวันนี้มันเจ็บแล้วมันยังทำอะไรไม่ได้เอาตัวเองออกมาซะถ้าเอาตัวเองออกมาไม่ได้ก็เอาใจตัวเองออกมาซะคือคิดแล้วมันทุกข์คิดแล้วมันเจ็บบางอย่างมันต้องฝึกมันต้องมองยังไงก็ได้ให้เราเข้าใจเขาให้ได้อันนี้คือการบ้านอันนี้คือโจทย์สำคัญมองยังไงก็ได้ให้เข้าใจเขาให้ได้ซึ่งมันต้องใช้เวลาแล้วมันต้องใช้พลังงานในหัวใจเยอะเหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วเราเป็นลูกเราก็ทำได้แค่เข้าใจมันอันเนี้ยเคสนี้ก็พูดถึงก็ไม่อยากจะพูดถึงทำเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ไม่พูดไม่ได้ต้องบอกว่าสมัยเนี้ยเราถูกหล่อหลอมด้วยความรุนแรงโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็เราอยู่ในสังคมที่ใครพูดไม่เพราะเท่ใครที่แบบพูดแรงเก่งใครที่ด่าคนอื่นได้เฉียบเราอยู่ในสังคมที่กลายเป็นสังคมของความรุนแรงโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยเคสที่เป็นนักเรียนที่ทำร้ายอาจารย์เราไม่รู้เหตุผลเบื้องลึกของเด็กคนนี้เราไม่รู้ว่าสิ่งความกดดันที่เขาเจอคืออะไรมันต้องมองหลายๆมุมแต่เท่าที่ฟังเท่าที่อ่านจากข่าวที่ผู้ปกครองขอให้โอกาสอะไรก็แล้วแต่เรารับรู้ได้อย่างหนึ่งเลยคือเด็กคนนี้ถูกกดดันเด็กคนนี้ไม่โทษใครนะแต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูและก็สังคมเนี่ยสมัยเนี้ยความรุนแรงมันเป็นเรื่องปกติโดยที่เราคิดว่ามันปกติแค่คำพูดรุนแรงที่เราสามารถเหยียดหยามคนอื่นได้นี่ก็ไม่ปกติแล้วนะแต่กลายเป็นว่าสังคมสมัยนี้คือพูดหยาบคายเป็นเรื่องที่เท่พูดว่าคนอื่นเป็นเรื่องที่โหเจ๋ง
เรากำลังอยู่ในสังคมที่มันมีความเสื่อมในแบบเนี้ยแล้วมันคุ้นชินฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันบ่งบอกอะไรได้มากๆนะอีกเคสหนึ่งที่น่าตกใจไม่รู้ว่ามีใครได้ฟังข่าวหรือเปล่าที่ประเทศมาเลเซียมีใครได้ฟังเรื่องนี้ไหมมีใครได้ฟังเรื่องนี้ไหมที่เป็นเรื่องของเด็กมัธยมเป็นประธานนักเรียนแล้วก็เป็นเด็กที่เรียนเก่งแต่ว่าสุดท้ายถูกรุ่นพี่อ่ะเอายัดเข้าไปในเครื่องซักผ้าแล้วก็ปั่น2 ชั่วโมงสุดท้ายเด็กคนนี้เส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าคนที่ทำเนี่ยเป็นลูกของคนใหญ่คนโตในประเทศจนกระทั่งมีการเรียกร้องออกสื่ออะไรก็ว่ากันไปนี่คือความรุนแรงที่ในสมัยนี้น่ากลัวมากนะใช่ไหมน่าสงสารสุดๆใช่ใช่ใช่ระมัดระวังคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะปิวซะก่อนนะจ๊ะ คำบางคำเราก็จะเลี่ยงไว้คืออันนี้มันบ่งบอกถึงอะไรมันบ่งบอกถึงสภาพการเลี้ยงดูมันบ่งบอกถึงคุณภาพของสังคมมันไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวหรอกค่ะเนี่ยดูในหลากหลายเรื่องราวทำไม Squid Game ถึงประสบความสำเร็จมากเพราะอะไรมันมีเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่นะเหตุผลนั้นมันก็มาจากอะไรทั้งที่ Squid Game มันเป็นเกมที่โหดนะเพราะอะไรเพราะคนเรามีความกดดันในชีวิตสูงคนในปัจจุบันมีความกดดันในชีวิตสูงอยากจะปลดปล่อยอยากที่จะทำอะไรที่มันแบบที่มันเป็นการระบายแต่มันไม่สามารถทำได้ในทุกๆเรื่องราวมันจะบ่งบอกถึงสภาวะสังคมที่เป็นฉะนั้นน่ะจงรู้ตัวให้ไวแล้วยับยั้งตัวเองให้ได้อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดการที่เรารู้ตัวรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ตัวเองเป็นพื้นฐานเป็นสิ่งที่เราต้องทำในอันดับแรกแล้วต่อไปเราถึงจะสามารถควบคุมได้ว่าเราจะให้อยู่ในเส้นทางไหนเอาตรงไหนเป็นเกณฑ์ในการใช้ชีวิตสะท้อนด้านมืดในจิตใจของมนุษย์ได้ใช่แล้วหูพี่ตะคนเปลี่ยนดวงเปลี่ยนคนนี่เครียดหลายคนฟังแล้วแบบพลังงานเครียดเราตั้งใจกันมากเลยเนาะแล้วยิ่งพูดถึงเรื่องของสภาวะของพ่อแม่แล้วก็ยิ่งจะเครียดกันใหญ่เลยเนาะนั่งไล่อ่านคอมเมนต์น่ะเมื่อกี้คำถามดีนะคะพอเป็นทีไรเปิดธรรมะฟังทุกทีเลยจิตใจจะได้สงบแต่ตอนนี้จิตใจนะไม่สงบมีเด็กน้อยมาตะกุยตลอดเวลาจิตใจนะก็เลยไม่สงบ จิตสงบไม่ได้เลยเด็กน้อยมาตะกุยอยู่ตลอดเวลามีอยู่2 ตัวค่ะอีกตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างๆเอาธรรมะข่มจิตไม่ให้ฟุ้งซ่านใช่ไหมก็ดีค่ะคืออย่างน้อยๆเราชาร์จแบตนะชาร์จแบตหายใจเข้าหายใจออกเมื่อกี้ที่นัดบอกไปมันเป็นการแล้วทำไมสั่นอย่างเงี้ยพี่วีทำไมเอาเงินสั่นอะโทรศัพท์เข้าทุกคนโทรศัพท์เข้าค่ะโทรศัพท์เข้ากดรับให้หน่อยได้ไหมแหมสั่นแงกเลยใครมีคำถามอะไรคะเดี๋ยวนัดจะลงไลฟ์ตอนเที่ยงคืนนะตอนนี้เราอยู่กี่คนออมเงินติดระบบสั่นคนเปลี่ยนดวงให้ถามได้คนละ1 คำถามดีกว่าถามได้คนละ1 คำถามแหมเดี๋ยวก็จะมากันเยอะ ถามแล้วนะตอบด้วยอะไรดีตอนนี้กี่โมงแล้วอะหนูลงก่อนได้ไหมคะตอนนี้กี่โมงละตอนนี้5 ทุ่มกับอีก34 นาที5 ทุ่มกับอีก34 นาทีวันนี้วันอะไรคะทุกคนใครมีคำถามอยากถามอะไรถามได้นะคะ
นัดให้คนละ1คำถามนัดจะอยู่กับทุกคนอีกประมาณ25นาทีวันนี้วันอะไรเอ่ยขอดูหน่อยแหมเขินกันเลยวันนี้วันอะไรวันนี้วันพุธใช่ไหมวันนี้วันพุธแล้วก็ตอนนี้5:35วันนี้วันพุธ5:35โอเควันนี้วันพุธวันนี้วันพุธใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้นะคะเดี๋ยวนัดเปิดให้ถามคำถามเดี๋ยวนัดจะตอบให้วันนี้วันพุธเดือนอะไรวะเดือน9ใครมีคำถามในระหว่างนี้เดี๋ยวนัดเปิดให้ถามคำถามนะคะอ่ะใครอยากถามมาถามมาเลยถ้าเราเป็นคนย้ำคิดย้ำทำควรแก้ยังไงดีคะย้ำคิดย้ำทำใช่ไหมย้ำคิดย้ำทำแบบไหนอะย้ำคิดย้ำทำแบบคิดหรือย้ำคิดย้ำทำแบบทำมันมี2แบบนะย้ำคิดย้ำทำแบบคิดหรือย้ำคิดย้ำทำแบบทำย้ำคิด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 คือคิดไปเรื่อยๆแต่ไม่ลงมือทำกับอีกประเภทหนึ่งก็คือทำแล้วก็ต้องทำอีกเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนโหยพุธเดือน9ปีมะเสงเป็นแบบทำใช่ไหมโอเคฉะนั้นสิ่งที่วิธีการแก้มันทำแล้วมันได้ดีไหมล่ะมันทำแล้วมันก็ทำได้ไม่ดีใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าเรารีบมันโลกฉะนั้นสิ่งวิธีการแก้ก็คือเวลาเราทำอะไรอะให้เราทำครั้งเดียวให้ดีที่สุดให้คิดแบบนี้ว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราคิดว่าเนี่ยเราจะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเราจะทำให้ดีที่สุดทำให้สวยที่สุดทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เป็นครั้งสุดท้ายลองทำแบบนี้ดูลองคิดแบบนี้ดู1เพราะอะไรเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดแต่ละวันเรามี24ชั่วโมงเรามีเวลาจำกัด2เรามีพลังงานจำกัดแล้วทุกครั้งที่เราทำไปอ่ะคำถามคือไอ้ที่เราทำอ่ะมันได้ดีไหมมันทำไม่ได้ไม่ดีเพราะมันทำแล้วมันรีบพอมันทำแล้วมันรีบเสร็จปุ๊บไม่ได้ดั่งใจก็กลับมาทำใหม่เพราะเราไม่พอใจเพราะว่ามันยังดีไม่พอฉะนั้นลองทำแบบนี้เราลองฝึกทำครั้งนี้ครั้งเดียวให้คิดว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ทำแล้วทำด้วยความรักทำให้ดีที่สุดในชีวิตลองฝึกแบบนี้ดูนะคะลองทำแบบนี้ดูนะลองทำแบบนี้ดูลองแบบนี้เอาสัก7วันแล้ววันพุธหน้ามาเล่าให้นัดฟังด้วยนะว่าทำแล้วเป็นยังไงไม่ต้องเชื่อนัดนะคะแล้วที่สำคัญถ้าเรามีแฟนถ้าเรามีคู่ชีวิตหรือถ้าเกิดว่าเรามีคนในครอบครัวเราทำแล้วอะเอาให้เขาดูนี่เธอเนี่ยฉันทำอันนี้นะเนี่ยฉันทำดีที่สุดเลยนะเท่าที่ฉันจะทำได้แต่ไม่ได้มาถามความคิดเห็นนะเอามาอวดเฉยๆแค่นั้นแค่นั้นพอไม่มีอะไรส่วนเขาจะวิจารณ์ยังไงเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราแต่ฉันทำดีที่สุดแล้วจงภูมิใจกับสิ่งที่เราทำด้วยเวลานอนหลับแล้วเหมือนใจกระตุกอย่างแรงแล้วตื่นเป็นเพราะอะไรใจกระตุกหรือตัวกระตุกลองไปสังเกตตัวเองดีๆมันจะมีสภาวะหนึ่งค่ะที่ร่างกายเรากระตุกเวลาที่เรากำลังจะหลับระบบประสาทมันทำงานแล้วมันกระตุกมีใครเคยเป็นบ้างไหมฉะนั้นอะเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแบบเราหลับไปอย่างเงี้ยเรื่องของระบบประสาทค่ะให้กินวิตามิน B
รวมนะคะ ช่วยเสริมได้กับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเวลาที่เราหลับแล้วใจมันไม่ได้กระตุกแต่มันอยู่ในภวังค์อันนี้มันก็เป็นเรื่องของความกังวลมันเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่เรามีความกังวลที่มันเกิดขึ้นในจิตใจที่เรามีเรื่องที่เรายังแก้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องของความเครียดนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจากความเครียดระบบประสาทก็เกิดจากความเครียดทำให้ร่างกายระบบประสาทมันมีอาการตึงมันมีอาการแบบเกร็งแล้วก็เรื่องของสภาวะจิตที่เรารู้สึกว่าใจเรากระตุกมันเกิดจากความวิตกกังวลไม่มีอะไรมันเกิดจากความเครียดค่ะเครียดนี้เมื่อวันเกิดใช่ไหมคะสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็แน่นอนว่าต้องเป็นปีที่ดีเพราะว่าเมื่อวันเกิดเนาะฉะนั้นจะมีเวลาเหลืออยู่ในช่วง3 เดือนทองคำนะคะที่ได้เข้ามาฟังนัด ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนดวงชะตาค่ะอะไรที่ไม่ดีมันจะดีขึ้นอะไรที่ดีขึ้นจะยิ่งดีขึ้นถ้าไปทำตามนี้ก็คือหน้า1 เดือนหลัง1 เดือนของเดือนเกิดเรามีเวลาอยู่นะเมื่อวาน12 สิงหาก็จะมีเวลาจนถึง12 กันยาอันเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่ให้คิดดีทำดีพูดดีเจออะไรก็แล้วแต่คิดในทางที่ดีจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ทำในสิ่งที่ดีอะไรไม่ดีอย่าทำคิดให้เป็นพลังงานบวกเข้าไว้คิดในเรื่องที่มันดีเข้าไว้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วทำในสิ่งที่มันดีแล้วมันจะช่วยทำให้ทั้งปีเราดีขึ้นได้นะคะประมาณนี้มันไม่ใช่จิตใต้สำนึกค่ะมันเป็นเรื่องของระบบประสาทมันเป็นเรื่องของความวิตกกังวลอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของระบบประสาทในร่างกายเลยมันเป็นเส้นประสาทในร่างกายแล้วก็มันเป็นเรื่องของความวิตกกังวลมันเลยทำให้มันมีผลกับเรื่องของประสาทกินวิตามิน B รวมนะคะแล้วก็ให้ผ่อนคลายความเครียดโดยการที่ให้หาอะไรทำก่อนนอนน่ะอย่าดูโซเชียลก่อนนอนอย่าใช้สมองอ่านหนังสือก่อนนอนได้นะคะให้มันตามันล้าๆแต่ว่าอย่าอ่านโดยที่ใช้เป็นแบบแท็บเล็ตหรืออะไรแบบเนี้ยเคสเมื่อกี้บอกว่าไม่มีแฟนก็ให้คนที่เรารักอะค่ะดูแต่ไม่ต้องให้เขาแบบวิจารณ์ ใช้ได้กับทุกคนเลยค่ะมันเป็นวิธีแก้ของนัดนะมันเป็นวิธีการบูทแบบว่ามันเป็นกฎ3 เดือนทองคำอ่ะจริงๆมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเอาไว้เป็นคนแบบเป็นความดีงามของคนโบราณเป็นการแก้ดวงที่ดีมากๆมันไม่ใช่การแก้ดวงแต่มันเป็นเรื่องของการแบบทำความดีแล้วมันดีจริงๆนะแต่นัดเอามาผสมผสานกับโหราศาสตร์เพราะว่านัดใช้วิธีนี้แล้วก็แนะนำคนไปแล้วก็ให้ลองพิสูจน์ดูก็หลายคนก็ดีขึ้นคือดวงแต่ละปีเนี่ยเราจะดูได้เลยค่ะช่วงที่ดวงเรามันจะดีไม่ดีเนี่ยเราจะดูจากวันเกิดเนี่ยแหละแล้วอะไรที่เราจะรู้ได้เลยว่าปีนี้มันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับเราในทางที่ดีหรือไม่ดีดวงนี่จะเป็นปีนี้จะเป็นปีที่ดีของเราหรือจะเป็นปีที่ดวงเราตกเราดูจากนี่เลยหน้า1 เดือนแล้วก็เดือนเกิดของเราแล้วก็หลังเดือนเกิดของเราอย่างเคสเมื่อกี้13 สิงหาก็จะเป็นสิงหากันยาก่อนสิงหาจะเป็นเดือนอะไรกันยาไม่ใช่สิก่อนสิงหาคืออะไรคะทุกคนกรกฎาคม13 กรกฎาคม13 สิงหา13 กันยา3 เดือนเนี้ยให้ดูไว้เลยค่ะถ้า3 เดือนนี้มันมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นมีความคล่องตัวยิ่งถ้าดวงดีมากมันจะยิ่งเห็นชัดมากว่าจะได้อะไรใหญ่ๆจะเจออะไรกับเรื่องที่มันดีๆแล้วก็จะมีโอกาสเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงนี้ตลอดทั้งชีวิตจะเป็นแบบนี้แหละแล้วก็อันนั้นน่ะก็จะเป็นปีที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าในปีนั้นน่ะเราต้องระมัดระวังมันอาจจะมีเรื่องที่แบบโดนรถชนบ้างโดนชนบ้างอะไรบ้างหรือเราเสียทรัพย์เสียอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปมีความป่วยบ้างอะไรบ้างในช่วง3 เดือนเนี้ยนั่นหมายความว่าในปีเนี้ยดวงของเราเนี่ยต้องระมัดระวังนะมันนี่ไม่ต้องไปดูดวงนะดูดวงตัวเองได้เลยดูดวงตัวเองได้แล้วก็ให้เราระมัดระวังแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไอ้3 เดือนนี้แหละมันจะเป็น3 เดือนที่เราสามารถพลิกดวงของเราได้ให้มันดีขึ้นโดยการที่ไม่ว่าเราจะเจอกับเรื่องอะไรรักษาศีลแล้วก็ทำความดีให้คิดในทางที่ดี
ไม่รู้นะว่าจะทำได้ไหมแต่นัทก็ขอยืนยันว่าการรักษาศีลเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็รักษาศีล5ได้ครบไม่ครบอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคือพยายามทำให้ได้ก่อนนอนรักษาศีล5ให้ได้ก็ดีแล้วก็พยายามฝืนฝึกแล้วก็ทำให้ได้นะคะรักษาศีลแล้วก็ทำบุญทำทานทำให้ใจเราอยู่ในพลังงานที่ดีคิดแต่เรื่องดีๆมีความเมตตาต่อคนแล้วก็ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วคิดไปในทางบวกให้ได้ฝืนให้ได้ฝึกให้ได้นั่นแหละแล้วมันจะทำให้ไม่ว่าดวงเราจะเป็นยังไงมันจะดีขึ้นอันนี้เรียกว่า3เดือนทองคำนัดตั้งชื่อให้เอง3เดือนทองคำเรานับแบบนั้นละค่ะอันนี้ก็จะเป็น14กันยาก็จะเป็น14สิงหา14กันยาแล้วก็14ตุลาจะไปจบที่3เดือนลองเอาไปพิสูจน์ดูนะคะลองเอาไปพิสูจน์ดูใช้ได้กับทุกเดือนค่ะใครมีคำถามถามมาได้นะคะเหลืออีก14นาทีค่ะพี่บุ๋มเข้ามาพี่บุ๋มนัดไม่ได้คุยกับใครเลยอะเมื่อวานนี้วันแม่ใช่ไหมเป็นวันที่นัดได้เปิดไลน์นัดไม่ได้เปิดไลน์มานานมากแต่นัดจะเข้าไลน์ที่เป็น Official นัดหมอใจอะเพื่อไปไม่ใช่อะไรวะ OA เนาะเพื่อไปแบบให้ไปทุกคนระลึกถึงความตายแต่ว่าอันอื่นไม่ได้เข้าเลยอะแล้วนัดก็แบบไปตอบโทรหาคนที่โทรมาแล้วนัดก็ไม่ได้รับในรอบ1 สัปดาห์บางคนนี่คือแบบ2 สัปดาห์เลยถามคำถามมาได้นะคะอีก14นาทีจะถามดวงชะตาก็ได้นะคะเดี๋ยวนัดเปิดให้เดี๋ยวนัดดูดวงให้คนละ1 คำตอบจุดแดงขึ้นกี่หมื่นไม่เยอะค่ะประมาณเกือบหมื่น เกือบหมื่นยินดีค่ะยินดีมากๆเอาไปลองใช้ดูกันนะคะส่วนตัวนะไม่ค่อยคุยกับใครค่ะคือด้วยความที่ว่างานที่เราทำเราทำงานบนการแก้ปัญหาชีวิตให้กับคนเนาะมันเลยทำให้แบบนัดไม่ค่อยคุยกับคนขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญนะใครมีคำถามจะถามมาได้นะคะนัดให้เวลา13นาทีสุดท้ายจะถามดวงก็ได้นะแม่ดีใจจังเลยไม่มีใครถามเวลาที่นัดพยากรณ์คนไม่ค่อยถามกลัวไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรถ้าคนที่เคยดูดวงกันนะใครเคยดูดวงนะก็ดีใจด้วยนะคะที่เป็นแบบดูออนไลน์ส่วนตัวนะปีนี้คุยกับคนเยอะขึ้นแล้วนะใช่แล้วต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆแต่ลังเลว่าตัดสินใจถูกต้องหรือยังคะอยากได้คำตอบแนวไหนอยากได้คำตอบที่ถูกใจหรือว่าอยากได้คำตอบที่ ที่ทำให้ดีอยากได้คำตอบแบบไหนเคสนี้ในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยตัดสินใจจากอะไรเนี่ยคือพอแบบเวลาจะพยากรณ์นัดไม่ดีอย่างหนึ่งคือเวลานัดพยากรณ์แล้วนัดจะพยากรณ์แบบแก้ปัญหาเนี่ยไม่ดีอย่างนี้แหละพอมันพยากรณ์แก้ปัญหามันก็จะพูดลึกพอมันพูดลึกปุ๊บมันก็จะไม่ดีตรงที่ว่าคนที่ถามมามีตัวตนไงเดี๋ยวจะไปพูดในเรื่องจิตใจของคนเนี่ยก็จะพยายามยั้งตัวเองนะการตัดสินใจในเรื่องนี้เราตัดสินใจบนสิ่งที่เรียกว่าเป็นคำพูดของคนที่เรารักคนที่เราเคารพมีผลต่อการตัดสินใจพอมันมีผลต่อการตัดสินใจปุ๊บมันก็เลยทำให้เราไม่มั่นใจเพราะมันไม่ได้เป็นการตัดสินใจด้วยตัวเราเพียงคนเดียวอิทธิพลของคนเนี่ยนัดไม่แน่ใจนะว่านัดพูดได้ขนาดนั้นไหมนะมันมีเรื่องของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายค่ะหัวหน้าที่เป็นผู้ชายรวมไปถึงคุณพ่อ
สองคนนี้มีอิทธิพลในการตัดสินใจในครั้งนี้มากๆฉะนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเมื่อกี้นะกำลังจะดูให้ว่ามันเป็นเรื่องของงานแล้วก็มันเป็นเรื่องของเงินที่เกี่ยวข้องกับงานของเราด้วยฉะนั้นสิ่งที่นัทอยากจะฝากเอาไว้มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะการตัดสินใจครั้งเนี้ยงานหนักหน่อยนะเหนื่อยหน่อยนะสำเร็จไหมสำเร็จด้วยตัวเราเองค่ะก็โอเคสำหรับนัทก็มองว่าไปได้แต่ว่าก็เหนื่อยหน่อยนะหนักหน่อยนะแต่สำเร็จแต่กว่าสำเร็จอะมันเหนื่อยนะแต่ทำได้แต่มันจะทำได้ด้วยตัวเราเองมันสำเร็จได้ด้วยตัวเราเองฉะนั้นถ้าเราตัดสินใจแบบนี้แล้วอะก็จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ลุยอย่างเดียวไม่เสียหายแต่เหนื่อยหน่อยไม่เสียหายแต่เหนื่อยหน่อยพี่วีอาจจะต้องปักให้พี่นัทนะคะเพราะว่าพี่นัทไม่รู้ว่าอันไหนคำถามไหนก่อนหลังเที่ยงคืนปุ๊บเลิกดูเลยนะจะได้ทำงานไหมคะอยากไปทำงานอยากเป็น working woman เมื่อไหร่อ่ะใช้คำว่าเมื่อไหร่อันนี้ดูให้1 เดือนนะอันนี้คือระยะเวลา1 เดือนนับจากนี้คำถามคือตั้งใจจะทำจริงๆหรือเปล่าอยากไปทำงานก็ต้องได้ไปสิจริงๆอ่ะอันนี้คือ1 เดือนนะฉะนั้นถ้าถามภายใน1 เดือนมันอยู่ที่ตัวเราค่ะอยู่ที่ตัวเราไปได้ไปเลยไหมแต่ต้องฝืนหน่อยนะต้องลุยหน่อยนะต้องสู้หน่อยนะลำบากหน่อยนะฝืนหน่อยนะทะเลาะกันก่อนไปได้นะคือกว่าจะไปมันก็ต้องเด็ดขาดอะเราต้องเด็ดขาดก่อนอะหนูอยากถามเรื่องเพื่อนคนหนึ่งว่าตอนนี้เขาคิดกับเรายังไงโทรไปถามค่ะโทรไปถามเขาอย่าถามนัดเลยถ้านัดตอบอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างอย่างที่นัดบอกไปว่านัดเป็นนักพยากรณ์ที่เน้นแก้ปัญหาแต่นัดเข้าใจนะเข้าใจอารมณ์นี้นะว่าแบบก็เราอยากรู้ว่าเขารู้สึกกับเรายังไงอะถ้าความสัมพันธ์มันดีอะไม่มาถามแล้วแบบนี้หรอกถูกไหมแต่เราอยากให้เขาคิดกับเราในทางที่ดีอะขอดูหน่อยอย่าเชื่อในคำตอบนัดนะอย่างที่นัดบอกไปว่านัดเน้นในการแก้ปัญหาแต่ถ้าสมมุติว่าจะถามว่าเขารู้สึกกับเราอย่างไงก็มันก็ไม่ได้ดีอะค่ะมันเป็นเรื่องที่เสียความรู้สึกกันไปแล้วอะฉะนั้นอะมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะเยียวยาซึ่งกันและกันแล้วก็การสื่อสารก็เป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นถ้าหากมีอะไรที่มันไม่ได้โอเคอะก็ให้เวลาหน่อยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันน่าจะไม่พูดลงลึกแต่นัดคือนัดค้นพบแบบนี้ทุกคนถ้าใครที่ไม่เคยฟังนัดอะเราเข้ามาฟังนัดใหม่ๆใช่ไหมคนที่ฟังนัดนานๆอะเขาจะไม่ถามคำถามนัดเพราะว่านัดพูดลึกนัดก็เลยแบบอ๋อโอเคนะต้องเปลี่ยนใหม่ถ้าพยากรณ์ส่วนตัวในออนไลน์แบบเห็นอย่างเงี้ยเยอะๆอะนัดจะไม่พูดลึก เพราะนัดพูดลึกมากนัดพูดลึกไปถึงว่ามันคือเรื่องอะไรภายในจิตใจของเราอะนัดจะพยายามไม่พูดลึกนะทุกคนแต่ว่าจะให้คำตอบไปเนาะปัญหาต่อจากนี้จะผ่านไปได้ดีไหมครับดีครับผมเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่นัทบอกอะเนี่ยอันนี้เป็นคำถามตั้งคำถามดีมากเลยนะคะคุณน่าอ่านชื่อว่าอะไรอะอารัตช็อปชื่ออะไรคะปัญหาต่อไปนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีไหมครับอันนี้เป็นคำถามเชิงบวกทุกคนนี่คือการตั้งคำถาม
การตั้งคำถามจะมีผลต่อคำตอบจริงๆนะถ้าเขาถามว่าปัญหาเนี้ยผมจะผ่านไปได้ไหมครับกับคำถามที่ถามว่าปัญหาเนี้ยจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมครับนี่ไม่เหมือนกันแล้วนะอันนั้นอะผ่านได้ไม่ได้ไม่รู้แต่อันเนี้ยผ่านได้แน่นอนอันนี้ไม่ได้กวนประสาทนะเพราะว่าเขาตั้งใจว่ามันจะต้องผ่านไปได้แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมเขาแค่ขาดกำลังใจแล้วก็ตอบว่าผ่านไปได้ด้วยดีด้วยกำลังของตัวเองเรื่องการเงินนั่นแหละเรื่องงานการหมุนเงินในเรื่องของการหมุนเงินในเรื่องของธุรกิจยังไงเขาก็ต้องลุยด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองแต่ก็มันเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาเป็นเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนลุยค่ะทำไปค่ะแอคชั่นเยอะๆลงมือทำให้มากแล้วก็สื่อสารให้มากๆคุณอารัตคุณอารัต คุณอารัต ไปตั้งชื่อให้เขาใหม่ โถครับผมน้องข้าวไปนอนฝันดีนะครับผมไปตั้งชื่อใหม่ขอโทษนะคะคุณอารุตตั้งชื่อให้คุณอารัต อยากหมดหนี้อีกนานไหมคะอยากสบายแล้วอยากหมดหนี้อีกนานไหมคะแสดงว่ายังไม่หมด อีกนานไหมอยากสบายแล้วคุณอิ๋วเป็นกำลังใจให้ค่ะนี่ก็เคสนี้ก็เหมือนกันค่ะสิ่งที่สำคัญคือการขาดการวางแผนค่ะฉะนั้นรบกวนช่วยทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีกว่านี้ค่ะทำบัญชีรายรับรายจ่ายศึกษาเรื่องดอกเบี้ยค่ะสิ่งที่อันไหนเราจ่ายไปแล้วเนี่ยอันไหนแบบลดต้นลดดอกได้อยากปลดหนี้ต้องไปหาความรู้เรื่องการปลดหนี้ค่ะแล้วจะสามารถหมดหนี้ได้ไวกว่านี้อันนี้คือขาดความรู้ค่ะในการปลดหนี้แล้วก็ขาดเรื่องของการวางแผนในระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวเอาตรงนี้ไปปรับนะแล้วจะทำให้หมดหนี้ได้ไวขึ้นเคลียร์ไหมmanageการเงินให้ดีนะคะอย่าตามใจตัวเองเยอะแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการเป็นอยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราต้องหาด้วยตัวเราเนาะเราต้องแบกรับในหลายๆเรื่องมันก็เลยทำให้อะไรมันก็เราฉะนั้นอะไรไม่ไหวก็ต้องบอกนะว่าไม่ไหวยินดีมากๆค่ะคุณอารุตเนี่ยน่าจะไปจำชื่อคุณอารัตไม่ได้นะ ยินดีมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะอยากเปลี่ยนงานจะได้งานที่หวังในเร็วๆนี้ไหมคะภายใน1 เดือนนี้นะคะนัดดูให้1 เดือนนะในเรื่องของงานที่หวังเหรอยังไม่ได้ใน1 เดือนนี้นะที่หวังใช้คำว่าที่หวังนะที่หวังเนี่ยยังไม่ได้เพราะถามว่าจะได้รับงานที่หวังภายในเร็วๆนี้ไหมนัดดูให้นี่ภายใน1 เดือนนะคะอาจจะยังไม่ได้นะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงแต่ว่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าเสียใจไปแล้วก็ให้เต็มที่อะไรทำได้ทำไปก่อนอะไรทำได้ทำไปก่อนแล้วก็สมัครงานไปหลายๆที่อะไรที่มันได้เงินทำก่อนก็ได้ไม่ต้องรองานที่หวังแต่ให้ทำในงานที่เราทำแล้วมันได้เงินนะคะทุกเรื่องแม่โดนใส่ไฟเรื่องมรดกแต่ครอบครัวเราพังเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาค่ะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่มันขอดูหน่อยต้องใช้เวลานะเป็นกำลังใจให้นะคะอยากให้เราเรียนรู้แล้วก็อย่าใช้อารมณ์นัดรู้ว่ามันยากนะแต่นัดเป็นกำลังใจให้แล้วเราต้องมีสติให้มากๆต้องมีสติให้คุณแม่เราเป็นที่พึ่งให้กับแม่เราให้ได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคิดว่าเนี่ยคือชาเลนจ์ของชีวิตแล้วก็ให้คิดว่าเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่จะทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตดีขึ้นฉะนั้นวันนี้ทำตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพื่อที่ว่าเราอ่ะจะได้แบบเป็นกำลังใจให้กับแม่เราได้ให้เขาไม่ต้องลำบากใจเพราะเราอันนี้คือสิ่งที่เราช่วยท่านได้ไม่ต้องให้ท่านต้องกังวลเพราะเรา อันนี้คือสิ่งที่เราทำได้แล้วก็อย่างหนึ่งที่น่าอยากจะฝากเอาไว้นะคะอะไรที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะมันก็ไม่ใช่ของเราแต่ถ้าอะไรที่มันจะเป็นของเรามันจะได้มาอย่างง่ายดายนัดพูดไปอ่ะอาจจะไม่ได้ถูกใจนะแต่ถ้าทำใจเรื่องนี้ได้มันจะเบาเองแต่มันต้องใช้เวลานัดเข้าใจนัดเองก็เป็นคนหนึ่งที่โดนทำร้ายเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเหมือนกันแน่น่าจะมีทุกเรื่องไม่ได้นะถ้าใครฟังนัดมาบ่อยๆน่าจะมีทุกเรื่องไม่ได้นะตัวนัดเองนะก็โดนเกี่ยวข้องกับที่ดินที่อยู่อาศัยมรดกไม่อยากใช้คำว่าโกงแต่ใช้คำว่าไม่อยากใช้คำนั้นด้วยแต่เอาเป็นว่านัดเข้าใจนะนัดเข้าใจมากๆด้วยเราทำอะไรไม่ได้อะแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำตัวเองให้ดีแล้วจงสร้างด้วยตัวของเราแล้วถ้ามันจะเป็นของเรามันจะเป็นของเราในสักวันหนึ่งแต่ถ้ามันไม่ใช่ของเรามันก็จะไม่ใช่ของเราสุดท้ายแล้วอะสร้างเองค่ะดีที่สุดแต่เป็นกำลังใจให้นะคะจริงๆปีนี้จะได้ขั้นพิเศษเงินเดือนไหมคะเพราะตั้งใจทำขั้นแน่ตั้งใจทำขั้นปีนี้เลยเหรอตั้งใจทำขั้นมันก็ได้นะแต่คือมันเหนื่อยอะเราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะได้แต่ทำไปเราตั้งใจทำอะมันได้อยู่ละแต่อย่าไปคาดหวังเยอะใช้คำนี้นะอย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องได้มากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เท่าที่ได้ด้วยตามสภาวะเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะมันก็อาจจะไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังสักเท่าไหร่นะคะคำถามสุดท้ายค่ะของคุณสลอยให้คุณจูนคำถามสุดท้ายคือด้วยสภาวะเศรษฐกิจด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยทำไปเลยทำไปเถอะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่แต่เพียงแต่แค่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนาะมันก็อาจจะไม่ได้มากเหมือนที่เราคาดหวังเท่านั้นเองนะแต่ว่าแต่ว่าอย่างน้อยๆทำไปเถอะนะจริงๆเชื่อนัดมันไม่ได้หายไปไหนหลังสิงหามีโอกาสจะเปลี่ยนงานไหมคะนี่วันที่เท่าไหร่อะวันนี้วันที่13วันนี้วันที่13เนาะแล้วก็นัดดูให้1เดือนอันนี้คือ1เดือนนะก็จะเป็น13สิงหา13กันยาโอกาสเปลี่ยนงานมันมีโอกาสเปลี่ยนงานนะมันมีโอกาสเปลี่ยนงานแต่ว่าอาจจะไม่ใช่งานที่เราชอบถ้าเราไม่เลือกงานมันได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกมันอยู่ที่เราจริงๆเคสเนี้ยอยู่ที่ตัวเองเลยอยากจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนได้คุณจูนเนี่ยอยู่ที่ตัวเองเลยแต่นั้นมองว่าเหนื่อยใจนั้นมองว่าเหนื่อยใจแล้วก็นัดให้50-50เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวคุณจูนนะจริงๆวันศุกร์มากี่ทุ่มครับวันศุกร์พี่ได้มีคอนซัลท์ไหมพี่วีไม่แน่ใจ2 ทุ่มครึ่งประมาณไม่เกิน3 ทุ่มค่ะเพราะว่าถ้าประมาณ2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณไม่เกิน3 ทุ่มนะคะศุกร์คืนเศร้านะคะใครมีเรื่องเศร้าๆจะมาเล่าก็มาเล่าได้หรือไม่ก็มานั่งฟังเพลงกันแล้วก็พยากรณ์จากเพลงนะคะ โอเคครับจบแล้วนะเที่ยงคืน4 นาทีแล้วนะเดี๋ยวแวะมาฟังขอบคุณมากนะคะยินดีมากๆค่ะคุณอรุษคำถามสุดท้ายแล้วนะคะอยากทราบว่าธุรกิจที่ทำอยู่ในปัจจุบันจะกลับมาดีขึ้นไหมคะช่วงนี้ชะลอตัวค่ะคื
คือมันต้องเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องค่ะ การสื่อสารการขายต้องขายออนไลน์ด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อมันต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการสื่อสารใหม่ทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำถามว่ามันเป็นอะไรที่มันชะลอตัวมันต้องใช้เวลาค่ะ เราก็ต้องถ้าอันนี้คือถ้านัดใช้คำว่าทำให้มันดีขึ้นนะอันนี้คือแก้ให้นะเราก็มีปัญหาเรื่องของการเงินอ่ะการเงินอันนี้ก็ต้องmanage จัดการเงินให้ดีต้องหมุนเงินให้เป็นระบบนะคะสุดท้ายอันนี้ฝากเอาไว้ว่าถ้ามันจะกลับมาทำให้ดีขึ้นต้องทำตามวิธีนี้แล้วมันก็ต้องใช้เวลามันมีปัญหาเรื่องของการ manage จัดการcash flow ในธุรกิจแล้วก็วันนี้ถ้าจะปรับถ้าจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่มันต้องลงมือต้องทำอย่างจริงจังต้องให้เวลาเราก็ต้องลุยกับมันค่อนข้างต้องทำด้วยตัวเองค่อนข้างเยอะเรื่องของการสื่อสารการตลาดเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะเคสนี้ลองปรับตรงนี้ดูนะเย่เที่ยงคืนแล้วทุกคนวันนี้เราก็ให้แนวทางในเรื่องของการที่เราจะเป็นคนเปลี่ยนดวงนะหรือว่าดวงจะเปลี่ยนคนก็ให้แนวทางกันไปก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าได้นะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงวันศุกร์นะวันศุกร์จะเป็นศุกร์คืนเศร้าของเรานะคะคืนความเศร้าให้กับนัด คืนความเศร้าไปไม่ต้องให้นัดหรอกไม่ต้องให้นัดคืนความเศร้าไปเราจะทิ้งความเศร้ากันไปนะคะแล้วก็มาฟังเพลงกันพยากรณ์จากเพลงถ้าใครอยากจะให้พยากรณ์จากเพลงนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะทุกๆข้อความแล้วก็ทุกๆคำถามทุกๆคำถามมีประโยชน์มากๆหลายๆคนที่ไม่เคยฟังนัดแล้วเข้ามาฟังขอบคุณมากจริงๆนะคะที่เปิดใจแล้วก็ให้ตัวเองได้ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะก็ถ้าหากมีคำพูดใดถ้าพูดให้ไม่สบายใจแล้วก็สะเทือนใจในบางเรื่องก็ต้องขอขมาไว้ด้วยนะคะจริงๆวันนี้อยากจะพูดอันที่มันเบาๆแต่กลายเป็นว่ามันดูหนักๆไปเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่ามันหนักเกินไปหรือเปล่าแต่ก็อยากให้ทุกคนได้มีอะไรที่มันดีๆกลับไปนะคะการที่เราจะเป็นคนที่เปลี่ยนดวงได้อะมันก็ต้องใช้กำลังใจสูงกว่าคนปกติฉะนั้นสิ่งที่นัทพูดไปมันอาจจะหนักบ้างเบาบ้างแต่ว่าอย่าเชื่อนะลองพิสูจน์ดูนะคะฝันดีนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่วันศุกร์นะมาฟังเพลงกันแล้วก็อยากฟังเพลงอะไรก็มาขอกันได้อยากจะให้พยากรณ์จากเพลงก็ได้เหมือนกันใครมีเรื่องที่อยากจะระบายอยากจะปรึกษาก็ส่งเรื่องราวกันมาได้ถ้าไม่อยากให้คนอื่นรู้ก็ส่งเรื่องราวกันมาก่อนก็ได้นะคะไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วมันจะมีอีเมลเนาะก็ส่งเรื่องราวตรงนั้นมาได้แล้วก็เดี๋ยวน่าจะมาตอบคำถามแล้วมาแก้ให้พร้อมกับเปลี่ยนชื่อของเราให้เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร นะโอเคไหมก็ส่งเรื่องราวมาก่อนก็ได้นะคะไม่รู้ว่าจะช่วยได้กี่เคสแต่ถ้าสมมุติว่าอยากที่จะคุยสดๆข้างหน้าก็มาคุยกันสดๆข้างหน้าได้นะคะวันศุกร์กับศุกร์คืนเศร้านะคะเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหรอคะยินดีค่ะหลายๆคนเพิ่งเข้ามาครั้งแรกบ๊ายบายนะคะทุกคนฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณแอดมินทุกคนนะคะจริงๆที่ช่วยกันนะคะหลายๆคนก็จริงๆก็อยากให้ดูแบบสบายๆนะคะอย่าคิดว่าเป็นหน้าที่นะเอาให้มีความสุขปล่อยไหลบ้าง ฝันดีนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ใครที่อยู่ใน Discord นั้นหมอใจเราเจอกัน 6:30 นนะคะภาวนาพระคาถากันล้าน108จบกันนะSee you again โอ้หลายคนใหม่เหรอโอ้ขอบคุณมากๆค่ะฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณพี่แมวพี่ยดาพี่ตะนะคะขอบคุณพี่วีขอบคุณทุกๆคนขอบคุณอีกหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันศุกร์กับศุกร์คืนเศร้านะคะใครอยากส่งเรื่องราวก็ส่งเรื่องราวกันมาก่อนก็ได้นะคะที่อีเมลข้างหน้าช่องนะคะ